หังสัมมาสัมพุทธังอาคาวันตังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิยามหังสวากาตังอาคาวตาธัมมังสรณังคโตอิมินาสการเรนะปังธัมมังอภิปูชยามิยามหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคโตอิมินาสการเรนะอังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิวะคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันธรรมยังบุตสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะกะรังโรมาเสตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะอันนมยังบุตตาภิตุติงกโรมาเสโสตัสสะภะโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชะนะสัมปันโนสุขโตโลกเวทุอนุตตโรปุริสัตธัมมาสารติอเดวมนุสสานังพุทโธวายุอิมวังโลกังสันเทวะกังสัมมารากังสัพพะมะกังสัสสะพระมานิงปัจจังสะเทวมนุสสังสยังอภิญญาตวะภเวเดสิโยธัมมังเดสิสิอธิกัลยานัมกัลยานัมปริโยสนะกัลยานังสัตตัสสะปยัญชนะวาระปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปะกาสิสิตามหังวันตังอภิปูชยามิตามหังปะกะวันตังรัสสานามามิอันธรรมยังนัมมาภิติงกโรมาเสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิโอปานายิโกปัจจตังเวริตาโพวินโยหิตัมมหังอาภิปูชยามิตัมมหังธัมมังสิรสานะมามิอันธรรมยังสังฆาภิติงโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุปาราอิสัพวะโตสาวกสังโฆอาหุรโยปะหุรโยราคิรโยอัญชริมอนุตตรังปุญญังหิตังโลกัสสะธัมมังสังฆังอภิปูชยามิธัมมังสังฆัง
ยังรัตนัตยปนามะคาทายโยเจวะสังเวคาปริกิตนาปรัญจปนามะเสอรุณามหันนาโวโยจันดาสุตัปรายานะโรจโนโรกัสสะปะโพปังกิเลสะกะตะโกวันดามิพุทธังอะเรนะตังธัมโมปันติโพเวยาตัสสะสัตตุโนปังกัมมัตตะเบตะปินนากุโลกุตโรโยจะดาดาดาริปโนอัมหังอะหัมมาดะเรนะตังสังโฆสุเขตาภยติเขตสัญญิโตสันโตสุขัตตานุโพธาปุโลลาภะหิโนอริโยสุเมธาสุวันดามิอามาดะเรนะตังจิวะเมกันตาภิปูชนายกังวัตถุตยังตาภิสังฆตังปุญญังมายายามามาสัพพุปัตตวามาอุตเวภาวะสิทธิยาอิตตะตะกะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาโมจเตสิโตนิยานิโกปัสสะมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธิกามิภเวทิโตมายันตังสุตวะเอวัญชนะมัจจติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณัมปิทุกขาโสกะนิเดวะทุกขาโทมานัสสุปายาสัพพิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคปโยโคทุกโขยัมปิจังนาลาภันติตัมปิทุกขังสังคิตินังนาคันดาดุขาสยาดิตังรูปุปัฏฐานาคันโดเวทานุปัฏฐานสัญญูปัฏฐานาคันโดสังขารูปัฏฐานาคันโดวิญญาณุปัฏฐานาคันโดอริญญาญาดารามโนสุภคะวะเอวังภาหุรังสาวะเกวิเนติเอวังนัสสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนิภาหุลารูปังอนิจจังเวทนาอนิจจสัญญาอนิจจสังขาราญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราญาณังอนัตตาสัพเพสังขารานิจจสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยามมังอาจารามรานิสุเกหิเอเวหิโรเกหิโรวาราเสหิอุปายาเสหิทุกโขตินามเลตาอเปวานามิมัสสะเกวารัสสะโดกะกันดัสสะอิริยาปัญญาเยตติจิราภรินิพุตตัมปิตังภะคะวันตังอะระหันตังสัมมาสัมพุทธัสสะอะคะระสัมมาอริยปัมปจิตตาตัสสะมิงภะคะวะติพรหมจริยัมจรามาภิกขุนามสัจจิวะสัมมาปันนาตังโนพรหมจริยามิมัสสะวรัสสะทุกขคันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยตติจิระปรินิพพุตตัมปิภวันตังอุติสะอะระหันตังสัมมาสัมพุทธังอะคารัสสะมานาคาริยัมปัมปจิตตาตัสสะมิงภะคะวะติมัจจริยัญจระมะภาษาสิวะสัมมาปันนาตังโน
ขขันธัสสะอันตะกิริยายะสังวัตตุติอันธรรมยังตังกนิกาปัจเวกนาปรัมรามาเสปโยนิโสจิวารังปฏิเสวามิเอวาสิตัสสะปฏิกาตายาอุณหัสสะกายานัสสะมะกะสวัตตะปะสิริสัมปะสานัมปันติกาตายายาวะเทวะริโกปินนัมปฏิจาตนัตตัมปฏิสังกโยวินทาปัตตัมปฏิเสวามิเนวัตวายนะมัทายนะมันดานายนะวิภูสนายาเอวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาเวหิสุปารติยาพระมาจาริยานุกาอิติปุรานันจเวดานัมปฏิหังกามินาวันจานังนาอุปเอสามิยัตราจเมปเวสติอันนาวาชตาจะภาอิหาโรจติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนามวามิยาวะเรวะสิตัสสะปฏิกาตายาอุนัสสะปฏิกาตายาปฏิกาตายายาวะเทวะอุโตปาริสยาวิโนทนามนารามาตัมปฏิสังขโยนิโสกิลานาปัจจยาเปสัชชะริขารังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังไวยาปฏิกานังนังนามปฏิกาตายาอภัยปัจจปารมาตายาเตภาหุงสังอัสสมาปินิมิตตัสสะริเมการังอุทิตะโครัสสเสนะมารังดานาดิธัมมาวิดินาจิตตวะโหดินโดดันติตัสสะเตจยมังการานิมาลาติเลกามะภิโยชิตัสสะปารติโกรัมปนามมังคัมมัตตยะขังกันติสุตันตเวทินาจินนวะโหนินโดตันติตัสสะตุติจยมังการานินาราคิริงกาจาวรังอติมัตตะปุตังดาวะจักขมัสสเนวะสุดารุนันตังเมตตัมโพเสกเวทินาจินนวะโหนินโดตันติตัสสะเตจยมังการานิโอกิตะกะกะมะติหัตตสุตารุนันตังโยชนะปะตังโกลิมาลวันตังอิติปิสังฆตามโนจินตวาตันติสัสสะภะวะตุเตจยมังการานิกัตวานากันดาบุตตารังอิวะกัปปินิยาจินจยะทวะจานังสนากายามันเจสันเดนะโสมาเวดินาจินนวะโมนินโดตันเตสัสสะเตจยมังการานิอิจุจัจจังวิหายามติสัจจะเกตุวิโรปิตามนังวะโมนินโดตันเตสัสสะเดนาเวตินาจินนวะโมนินโดตันเตสัสสะวะตุเตจยังมังการานิสารติมาตัตติเนกาเวเวตานิจุปัตตวะเดโมขันสุขังอาติกามายานาโรสะปัญโยมหาการุณิโกนาโทสัพพะปานินัมโพเรตวะปารามิสัมภะปัตตุสัมโพเรโมตตมังเอเตนะตุติจยมังกาลัญจยันโตโพธิญาโมเลสักยานังนันติวันตันโนเอวังหิจโยหิจยสุจยมังกะเรอปาราชิตตัมปัลลังเกสีเสปะตะวิโปกะเลเก
กิสัพพะพุทธานังอาคัมปันตุปะโมระเตสุนักตังสุมังคลังสุภวัตังสุอุทิตังสุขันโนโตจะสุยิตังพระมจาริสุปัฏฐกินังกัญญกัมมังวาจากัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังเทปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกัตวนาลาวันตันเออินเดเมตัญจสัมภโลกัสสมิมานาสัมภวันเยหะปริมานัมโตจติริยัญจาสัมปันตังอเวรังสัมปันตันติตัญจารันติสินโนวะโนวายวัตสาวิกาตเมโตเอตัสสติงาติตยาพระมเมตังเวหารังอินตมาอุทิตินจานุปกรรมสีลวานาสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนาหิจาตุกัมปัสสยังปุณณเดติติระนิยังเมตตาสุตังวิรูปะเกเมเมตตาเมตตาเอราปะเตเมสัมปัญญาปุเตเมเมตตาเมตตาอาโคตัมมะเกหิจาปาดะเกเมเมตตาเมตตาติปาดะเกเมจาตุเอเมเมตตาเมตตาบาอุปาเตเมมามาปาดะโกหินสิมามาหินสิติปาดะโกมามาจตุโตหินสิมามาหินสิบาอุปาโตสัพเพสัตตาปานาสัพเพพุทธาจะเกวะลาสัพเพปัตตารานิปัสสันตุมากินจิปะปะมะกัมมะอัปปะมโนปะมโนธัมโมอัปปะมโนสังโฆอนาวันตานิสิริสัมปันเนอะหิวิจิกาสัตตาปันติอุณนานาภิสารภูโมชิกากัตตเมกัตตเมปริตาปฏิกามันตุพุทธานิสุหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังมาสัมพุทธนาอุเทตยัญจะภุมาเอกราชาวันโนปัตตะวิภาวะโสตังตังนามาสาเมหาริสาวันนังปัตตะวิภาวะสันตยัจจกุตตาเรโมติวาสังเยพระมนาเวตังภูสัพพะธเมเตเมนะโมเตจามามตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังสุวาริตังกัตวะโมโรจารติอินาเปตยัญจังคุมาเอกราชาหริสาวันโนปัตตวิภาพัสโสตังตาสามีหริสาวันนังปัตตวิภาพัสสันตยัจจพุทธาวิหาริอุระติเยพระมนาภูวะปะดะเมเตเมนะโมเตจามังวารายันโตนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิยาโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสฤทธังกัตวะโมโรวะสัมมะกัปปยิติอัตถิอิมัสสมิงกายเยเกสาโลมานะขาดันตาตะโจมังสังหารุอัตติอัตติเมชังวะกังหัตยังยะกนังกิโลมะกังปิหากังปัปวะสังตังอันตากุนังอุตริยังการิสัมปิตังสิมังบุโพโลหิตังเสโตเมโตอัสสุสักเกโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัตตะเกลุงกันติทวัติงสังกลาอายังอัตตะภาโวอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุจิสุขังอิมังกัมมัตตานังปุณปโวติอาจิรังวัตยังกายโยอาเตเสชติสุทโธอาเปตะวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงกะดังเวทาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุรูปขันโธนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธจักขันธาอาชัตตาภาหิตาสังขาราอนิจจาทุกขาอนัตตาวิปินามะธัมมาอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน
ตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโขนามารูปังอนิจจังขยาตินานิจจังวัตตะวานังนามารูปังทุกขังขยาตินาสุขังวัตตะนิพพานังมารูปังอนัตตาอาสารกเตนะสารังวัตตานิพพานังมารูปังอนิจจังนามารูปังทุกขังนามารูปังอนัตตานิจจังวัตตะปานังสุขังวัตตานิพพานังสารังวัตตานิพพานังนิพพานังลัมมังสุขังสุโขพุทธานาโอบาโดสุขังสัตตัมมะเตสันนาสุขังสังคัสสะมะขิสัมมะกานังตะโพสุโอภัตติโยสิตุระเนตัสสะมิเกตะปะติจายิโนวิชาจารณะสัมปันโนสุสิตุเทวมนุสเสวัตปฏิอติโจรติมาปฏิจันติมาสันนตุปฏิโยปฏิจายตาปฏิพระมโนอัตตะสัพพะมะหุรันตบุตโตธัมมติติชัสสะอินตชาตาเทวชาตาพระมชาตามหาพระมชาตาอิสิชาตาทิตาตามุนีชาตามหามุนีชาตาปิสาชาตามหาปุริชาชาตาจักรวัติชาตามหาจักรวัฏชาตาพุทธชาตาปัจเจกพุทธชาตาอรหันตชาตาสัพพสิทธิวิชาชาตาสัพพะโลกาจาริยานังชาตาสัพพะโลกาทิฏฐิยานังชาตาอิตินะจะวัจเจนะตุยหังสุวัติโหตุตุยหังสวาหายะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะสยติธรรมโอโรสวาหายะลัทธิมัสสามิวะหังเสนติพิงสานังยัมมิเจวานุยุนชันตุตินติวามาตันติโตสุขังสุปฏิสุโตจัมปะปังกินจิปัสสะเดเอวะมาติอุโนเปตังปาริตังตัมมนัมมะ
อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยนามาเสอาลาวาสินีทุเปกาเลโพธิกาเลตาหิงตาธัมมาภาวันโตโพธิตาสุถิงการุณตุหารามันดาเลเทราจามาจานาวังคามสารามิกาดานาปฏิอุปัสสกะขมานิกรรมาจาอิสลาสัพพนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะรามปิจาอันดาสัมภาวะสังเสตชาตาตาโอปปาติกานิยานิกังปฏิจจติสัพเพปิตุปัสสะการุณตุสังกัญญังพระตุจิรังธรรมราราชปุปราสังโฆตุสมะปุวะอัตตายจาหิตายจามขันตุสัตตโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุติงสัพพะปุณายมาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาเวปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาตารังภเวสันตุกาเลเทโวปตุวุติงภวายาสัตตานังสัมเมตานิทุเมตานิมาตาปิตารังนิจังละขันติพุทธกังอิวังธัมเมนะราชาโนปัจจาระกันตุปัฏฐารุกยาบาลมาลาภาสันตุติวารมาทนังสัพพารมายาตินิพพานังปรมังสุขังแก้วหัวใสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอชะนิยังมหาเจติยังสัตตานังพุทธศาสเนพระสมโมทานังโลกโมลิติเวสุตังอิตัมปิสิรัสสะโทอิโตนะมามิหังอิมินามะมะกาเลนะสุขิโตนิพพโยติถูกมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขกันทุกท่านทุกคนทุกคนด้วยเถิดลุกย่างตัวนี้ใหญ่ต้องมีคนที่เขาไม่หล่นนะเอ้ยฮ้อนเช้านี่ฮ้อนเต็มฮ้อนแตะฮ้อนแตะท่านลุงมันฮ้อนแตะเนอะยังไงเนี่ยนะอันนี้ฮ้อนขนาดนะลุงนันฮ้อนขนาดเนอะป้องกันอาณาเขตป้องกันอาณาเขตไปกดน้ำไป
ดน้ำภารกิจเจ้านี้พาไปวัดสว่างเทิงได้ทำวัดเย็นดำวะทำก่อนจำปีค่ะวัดถาดจำปีให้ได้ก่อนเนี่ยย้ายดิถ้าเปิดไว้ตอนกลางคืนดีกว่าตอนหลังเปิดกลางคืนเขาถ่าหนึ่งแห้งดีเพราะนั้นเอาเปิดน้ำประปามาเปิดท่อมันหวานแห้งถ้ารถจะสูบน้ำสูบน้ำคลองนะนี่วัดโลกมรีจำเช้าลงมาวิหารที่ทำวัดเมื่อกี้เจดีย์แผ่นดินไหวเจดีย์ไม่เป็นไรฐานมั่นคงแต่ยอดแข็งแรงช่วงนี้ก็อากาศร้อนกลางวันเช้าก็ร้อนอบอ้าวนิดหน่อยแต่กลางวันจะร้อนมากแล้วก็มีร้อนเด็กกรดน้ำด้วยกันนะไม่มีที่กรดน้ำมาเสร็จแล้วเอาน้ำลงดินให้ถึงเมืองพญานาคเมืองบาดาลโดยอิมินาปุญญกรรมนะโดยเดชะบุญกุศลทั้งหลายที่พระเจ้าได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติปัจจุบันชาติและอดีตชาติทุกภพทุกชาติอย่างยิ่งอันเป็นบุญสัมมาปฏิบัติบุญมากเป็นองค์8บุญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาบุญเรียนถูก3มึงเรียนถูก10บุญในคำว่าปรมีบารมี30ชาติบุญได้บัญชาสมบทพุทธศาสนาในชาตินี้และชาติที่แล้วในทุกภพทุกชาติอย่างยิ่งบัญชาสมบทพุทธศาสนาก็เป็นผลธรรมะเป็นเดชะพระปัจจัยมาเข้าสู่ทางสงฆ์ข้าพเจ้าได้พุทธปฏิบัติธรรมและได้เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไปและขอให้แผ่บุญมาหาเพื่อนทุกคนที่อยู่ในห้องนี้จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าแม้จะท่านทั้งหลายจะอุทิศหาผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้บังเกิดเกล้าก็ตามผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามขอให้สำเร็จตามความประสงค์ทุกประการขอที่สมุทรทรงโสมหาเทวดาทั้งหลายรักษาข้าพเจ้าท่านครูข้าพเจ้าข้าเกิดไม่เกิดที่สงข้าพเจ้ามาเกิดก็แล้วทรงโสมในที่สมุทรทรงโสมไปถึงผู้บังเกิดเกล้าพ่อแม่ข้าพเจ้าชื่อเองนะญาติของท่านที่ล่วงลับไปแล้วญาติของข้าพเจ้าล่วงลับไปสัพพันธ์เราปูชาพันธ์เราไม่รู้สิ่งอย่างหลวงปู่ชุมมรดกชุมน้องชายกุศลทองล่วงลับไปแล้วโยมบิดาโยมมารดาโยมพ่อโยมแม่เขาสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเถิดสูงยิ่งขึ้นไปแทบใกล้ต้นพระทัยพญาอินทราให้ได้ไปไหว้ไปบูชาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีให้เพื่อปฏิบัติธรรมกับพระศรียะเมตไตรอุสงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปให้ที่หาญาติที่หลายที่มีชีวิตอยู่นะญาติท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ก็ตามเลยนามเองปัจจัยสัจจะชีวิตของสัจจะชีวิตพิจัดสัจจะมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยโชคดีเข้าถึงธรรมสิ่งนี้ไปการที่สมณะอดีตเจ้าวาดพระสุสงฆ์สมเด็จสังฆราชโลกมือรับส่งสนการเป็นสมเด็จพระสังฆราชล้านนาประทับพัดโลกมรีพระองค์สังฆราชได้รับส่งสนให้ปกปักรักษาข้าพเจ้าด้วยเถิดการที่สมณะส่งสนไปถึงเจ้ากรรมเวรข้าพเจ้าทุกภพชาติผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามตุเจ้าพระเนรก็ตามเป็นเจ้าคุณก็ตามเป็นเจ้าคุณก็ตามอันเป็นเจ้ากรรมเวรคนเจ้าคุณก็ตามขอรับส่งสนขอหมดกรรมเวรข้าพเจ้าด้วยเถิดขอหมดกรรมเวรข้าพเจ้าด้วยเถิดบนทุสนตุเจ้าพระเนรสามเณรก็ตามชาวบ้านผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามขอหมดบุญข้าพเจ้าด้วยเถิดขอหมดกรรมหมดเวรด้วย
ไม่ได้เป็นกรรมเวรข้าเจ้าแม้ข้าเจ้าเป็นเจ้ากรรมเวรใครข้าเจ้าขอยกโทษและอภัยทานให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นเลิกแล้วต่อการอย่างกรรมเวรทั้งหลายที่สมุทรโซนหาเทวดาวลงเรียกว่าปู่ข่าวเฮียนราชยาสียเพียขายภูมิพันธ์เฮสุวรรณโพธิผู้ชงนันตนาคราชรักนมสวนสวนพระราชที่สมุทรโซนหาภูมิรักไข่หลวงปู่โตหลวงปู่ดูหลวงปู่ทองหลวงปู่บุญหลวงปู่เสกหลวงปู่ขอสู่สวรรค์แดนนิพพานสุทธาวาสโดยเถิดที่สมุทรโซนหาเทวดาทั้งหลายลูกเทวดากาสาเทพปตาเทวดาพญานางจำรดโลกมีแม่เทียนทองมารีมาลามาเทพมาทองและสงสนเทวดาจตุมหาราชิกาอินดาวติงสายามาเทวดาตุสิตาเทวดานิมานารตีเทวดาวรนิมิตาเสสติเทวดาและพระพรหมทั้งหลายและอารูปพรหมทั้งหลายในวัฏฏะสัญญาขอมีส่วนในบุญข้าพเจ้าด้วยเถิดเราที่สมุทรสาครสร้างโลกนี้ยามไรหาเราจะรู้ว่าเราจะนำมันเกี่ยวมันจะตามที่เราทำที่เราเสียจะโตมาเราจะเกิดมาเราจะได้มาตลอดสนครูบาอาจารย์ผู้มีการรับคุณข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มันทำมายุคปุริรุนทำบริชาชื่นหรือว่าภาษีแก่ในสังคมสุรวิมุตในสมัยตามคนที่เราเขาจะเราจะจำวันในที่เราจะมีเจตนาเราส่งส่วนการรวมบุญเรื่องตลอดทั้งสิ้นมาจากที่เราครูบาอาจารย์เพชรอินเดียวิทยาโทยาเอกเราส่งส่วนที่ศึกษาอยู่และบุญสอนท้ายแผ่ไปหาทุกคนแล้วแผ่เป็นพิเศษไปขอร่ำรวยบริโภคดีสุดที่ถวายเป็นรัศล้นเกล้าและการที่9พระองค์ท่านเสด็จสูงสวรรค์คาไหลสูงยิ่งขึ้นไปถวายเป็นรัศล้นเกล้าและการที่10พระราชินีพระพันธีหลวงพระคริฑาธิราชพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ขอพระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทุกองค์พระองค์เป็นยิ่งขวัญปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านานและเป็นพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นพระเกษมสำราญพระสุขภาพพระรามัยสมุทรเจริญด้วยเถิดขอที่สมุทรเถิดสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาของพระองค์พระของพระองค์ท่านทรงหายสุภาพประชวรด้วยเถิดขอถวายพระราชสมเด็จทุกพระองค์ในระวงจักรีและขอเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราชมาที่ราชสมาคมทุกรูปพระสังฆาธิการทุกระดับชั้นและสิ่งทรงสามเณรตัวราชจักรนอกราชจักรมีแต่ความสุขความเจริญขอเป็นบุญไปถึงนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศผู้ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติกระทรวงทุกวงกรมกองแพทย์หมอพยาบาลครูบาอาจารย์ทั้งหลายตำรวจทหารตชด.และผู้ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติข้าราชการทั้งหลายข้าราชบริพารทั้งหลายและคณะองค์คมนตรีประธานองค์คมนตรีคณะสสประธานสสคณะสสคณะสวประธานคณะสวผู้นำฝ่ายการตลอดจนถึงนิติบัญญัติบริหารตุลาการทั้งหมดทั้งปวงผู้ทำประโยชน์ทุกจิตอาสาทุกท่านมีความสุขความเจริญขอสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้มีแต่ความสุขความเจริญขอมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้มีแต่ความสุขใหญ่ๆคงเห็นคนร้ายใหญ่ก่อภัยสงครามท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญเงินทองร่ำรวยโชคดีอายุวันโอสุขังพระลึงเสร็จแล้วทำวัดเช้านะกรวดน้ำภารกิจเช้านี้เดี๋ยวทำวัดเย็นอีกเมื่อวานไม่ได้ทำวัดเย็นเพราะไปกิจนิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์วัดสว่างเทิงไม่ริมสวดมนต์ตันนะสวดยาวมากไม่ได้ทำวัดเย็นเมื่อวานถ้าไม่ไปไหนก็ทำวัดเย็นสวัสดีทุกท่านทุกคนจากคุณนะคุยกันได้นะทีละหายไปไหนหมดไม่ขึ้นแล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไปห้องเราคือทางผ่านไพรวันต่างใบมะลังสาธุกับนมัสการหลวงพ่อพระครูครับสาธุนมัสการหลวงพ่อพระครูไปบนบรรลุมาดีครับยินดีบ่าครับหลวงพ่อครับโอ้ดีแล้วโน้ตเรื่องอะไรเดียวเนี้ยเจ้าแมวร้องอะไรร้องทำไมฮะร้องไห้ลูกเป็นยังไงสนุกไหมมีความสุขไหมเ
จะแมวแมวเป็นสัตว์แสนรู้ไปเล่นกันสวัสดีท่านให้ทุกท่านทุกคนเอาละอากาศก็อบอ้าวนิดหน่อยก็ยังไม่สว่างดีใบไม้ก็ร่วงช่วงนี้อึ๊บให้ได้นั่งละสวัสดีทุกคนนะให้จะขึ้นมาคุยอะไรเมื่อวานนี้ตรวจเช็คเบาหวาน150ครับหลวงพ่อ152ครับลืมไปแล้ววันนี้ยังไม่เช็คไม่ได้143หรืออะไรนะแล้วมันข้างซ้ายนะพอมาตรวจข้างขวาอีกทีหนึ่งได้99มันแปลกนี่แสดงว่าเครื่องไม่มาตรฐานที่ต้องหาเครื่องดีๆเป็นเพราะเครื่องหรือยังไงแล้วตรวจ3 ครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งนะตรวจอีกครั้งไหนได้120แมวจะกินอะไรไม่ได้มันทอดหมูทอดแมวไม่ได้กินมันลมไม่ถนัดแมวเราเป็นคนให้มาดุให้เราอีกสวัสดีทุกคนเดี๋ยวขอจัดนี่ก่อนเปลี่ยนขาตั้งมีใครจะขึ้นมาไหมโอเคทำอะไรนี่มันติดเป็นอะไรต้องหูที่ไหนทำไมโอเคพอไล่มีใครขึ้นมาไหมครับพัดลมไม่เอาที่เก็บเคี้ยวแล้วเมื่อวานแบตหมดพูดไปแบตหมดอาจารย์มังกรขึ้นมาแล้วนี่ใช่มันพกไม่ขึ้นนะ10 ค่ำขึ้น11 ค่ำเดือน 6ว่าไงไม่ขึ้นนะ
สตางค์ไม่ขึ้นนะทองธรรมะเรื่องอะไรดีพิมพ์ขึ้นมาด้วยคันดีไม่ขึ้นพิมพ์เรื่องอะไรดีธรรมะเรื่องอะไรดีเนาะนี่อะไรดีธรรมะก็มีหลายเรื่องอะไรดีอ่ะเสียบนี่ครับเมื่อวานไม่ได้เสียบไฟดับยุ่งเลยจ้างซอเจษฎายุทธนาหางดงจ้างซอยุทธนาว่างเข้ามาหาหน่อยนะนาหางดงอยากจะจัดประกวดจ้างซอเยาวชนอยากจะฝึกหัดเพื่อจะได้มีทายาทจ้างซอแล้วก็ยังไม่มีคนจัดการเช่นการรับสมัครและการเป็นกรรมการให้เด็กมาแสดงออกทั้งผู้หญิงผู้ชาย1 คู่การซอก็คือการขับขานลำนำโดยมีทำนองโดยปฏิภาณไหวพริบจ้างซอยุทธนาหางดงถ้ากำลังชมอยู่เบอร์ติดต่อเบอร์ได้นะเบอร์ติดต่อหลังไมค์ครับฝากเบอร์ไว้ก็ได้หรือว่าโทรมาติดต่อหรือได้เข้ามาในเมืองเดี๋ยวนี้จะต้องรีบๆแล้วในช่วงสงกรานต์นี้จะปีใหม่เมืองเนี้ยประกวดจ้างซอเยาวชนคนมีอายุใครจะมาช่วยแจมช่วยสอบมาโชว์ฝีไม้ลายมือก็ได้มีอายุแต่ว่าเด็กๆนะอยากจะประกวดจะจัดรางวัลให้ถ้ายังไงก็ติดต่อมาด้วยนะหรือถ้าเข้ามาในเมืองหรือมีเพื่อนมีฝูงที่เกี่ยวข้องกับการประกวดจ้างซอเนี่ยให้มาติดต่อตมาด้วยนะจ้างซอหางดงยุทธนาอย่าเอาแต่หาเงินอย่างเดียวนะจะให้ทำประโยชน์ให้ลูกหลานแล้วก็ให้ประเทศชาติสังคม1 2 3 4โอ้2 3 4 118ข้างนี้โอเคโอ้จุกคิดไปไหนวะเนี่ยนี่ทำไมขึ้นมาฟังรายงานผลหน่อยคิดขึ้นยังพ่อหนุ่มน้อยรูปหน้ามนหนุ่มน้อยหน้ามนคนหลายใจไม่ใช่คนใจดีหน้ามนคนใจดีวันนี้วัดด้านขวาได้118จากเมื่อวานได้90เอาแน่ไม่ได้ละได้118พอดีไหมเปิดไม้ดิเราไม่เปิด เราไม่เปิดเสียง ทำไมไม่พูดเลยเพราะว่าพูดแต่เช้าสาธุขอให้สุขภาพแข็งแรงได้118วันนี้แล้วด้านซ้ายได้วัดเท่าไหร่ได้วัดไม่ได้วัดจะไปวัดมันเลยพอแล้วนะต้องผ่านไปประมาณสักอาทิตย์นึงเนี่ยค่อยไปสลับซ้ายด้วยเดี๋ยวระบบหมดมันจะได้รู้เวทนาไงไม่ต้องระบบเวทนารู้พรุนหมดแล้วไรแฮนด้านขวาเรฟแฮนไรแฮน
เยี่ยมเลย เมื่อวานนั่งกว่าได้99บอกว่าถึงต้อง32เหรอขึ้นมา9ไม่เป็นไรหรอกเดินเขาออกกำลังกายเนี่ยนะใช่ไหมแต่ว่าจะการตรงที่ฮอตบิณฑบาตอยู่เปล่าคุณพรครับคุณโยมวันนี้เขาออกดินครับมีเรื่องอะไรที่จะสนทนากันมีเรื่องอะไรถามเลยถามคนนักเลงมีเรื่องถามคนใกล้ๆดิเดี๋ยวปิดโลกให้คนใกล้ๆเขาสาธยายหน่อยนี้ให้อยากรู้เรื่องอะไรไม่อยากรู้เรื่องอะไรเลยอยากฟังก่อนนะ อยากฟังก่อนเหมือนกันก็จะฟังอะไรต้องก็ถามอยู่เนี่ยทำไมคนอยากฟังเรื่องอะไรนี้กำลังคิดอยู่อยากฟังเรื่องอะไรดีเนาะยังไม่รู้จะฟังเรื่องอะไรเลยฟังมาทุกวันอยู่ใครเนาะคิดอยู่ใคร7 นาที7 minutes ปุ๊บ7 minutes ปุ๊บboy egg water then put egg 7 or 10 minutes take outไปไหนแล้วคนจุกิดไม่มีใครขึ้นมายาก่อนอาหารก็จะหมดแล้วเหลืออีก1 เม็ดหมอนัดวันที่สงสัยกินพลาดไปหมอนัดที่4แล้วทำไงเนี่ยต้องซื้อครูบาแม่บ้านคิดได้แล้วเดี๋ยวจะถามว่าครูบาสอนเดี๋ยววนกลับเดี๋ยวสุดซอยเจอหมาเนี่ยครับนมัสการค่ะพระอาจารย์เมื่อวานนี้แวบอะค่ะได้ยินแวบเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสติอะค่ะที่บอกว่ามี3 แบบในเรื่องของการนั่งวิปัสสนานู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยค่ะพอดีไม่ค่อยได้ฟังเมื่อวานนี้ติดภารกิจนิดนึงทีนี้พอดีเนี่ยทุกเช้าอะค่ะ2 คนเนี่ยเดินด้วยกันแต่ว่าการเจริญสติอาจจะไม่เหมือนกันก็คือของสามีเนี่ยเขาจะกำหนดที่เท้าเขาจะดูว่าเท้าไหนก้าวเท้าไหนย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวดิฉันเองเนี่ยมองภายนอกแล้วพยายามไม่คิดฟุ้งอย่างเช่นเดินผ่านรถเนี่ยให้รู้ว่านี่คือรถแล้วก็จบอยู่แค่นั้นไม่ให้ฟุ้งหรือไม่ให้คิดอะไรแค่เห็นนะคะให้มีความรู้สึกแค่เห็นแล้วถ้ามันฟุ้งอย่างเช่นแบบเฮ้ยแมววิ่งมาโอ้ยแมวตัวนี้น่ากลัวจังก็พยายามดึงอารมณ์นั้นกลับมาอยู่ตรงที่ว่าเห็นแค่เห็นแล้วก็ไม่ให้มีความรู้สึกอะไรเลยทีนี้ทั้ง2 แบบเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีสติได้หรือไม่คะก็ได้ดิมีสติอยู่กับตัวแล้วเรียกว่าการกำหนดจิตในปัจจุบันอารมณ์เนี่ยปัจจุบันเป็นปัจจุบันอารมณ์แต่เราอย่าไปปรุงแต่งนะกำหนดจิตรู้กำหนดจิตรู้ในปัจจุบันปกติในวิถีชีวิตนั่นสิค่ะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เขาจะให้ทำโน่นทำนี่ให้พุทโธให้อะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ดิฉันทำเนี่ยมันจะเกิดผลเช่นเดียวกันกับคนที่บริกรรมหรือเปล่าอะค่ะ
ได้ดีมากเลยสิ่งสำคัญก็คือมีสติหรือเปล่าคีย์เวิร์ดสำคัญก็คือสติคุณจะวิ่งก็ได้แต่มีสติหรือเปล่าจะกำหนดในการเดินว่ายกหนอหรือก้าวถ้าถี่ก็ต้องยกย่างเหยียบยกย่างยกย่างเหยียบยกหนอย่างหนอลงหนอถูกหนอเหยียบหนออันนั้นกำหนดละเอียดแต่ถ้าเราเดินไวก็แค่ให้รู้ว่ายกย่างเหยียบยกย่างเหยียบยกย่างเหยียบหรือซ้ายขวาให้กำหนดไปตลอดอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันเดินไวมันกำหนดไม่ทันแต่ที่เขาเดินช้าเนี่ยนั่นจิตเขาละเอียดนะเขาจะต้องยกโซนหนอยกหนอคือระดับ5ระดับ6อะยกโซนเขาก็รู้ยกเท้าขึ้นมาก็รู้แล้วก็ย่างหนอก็รู้ลงก็รู้ถูกพื้นก็รู้ถูกหนอกดหนอเนี่ยลงหนอเลยเนี่ยใครสับสนแล้วแต่ว่าให้รู้ทุกสเต็ปถ้าเราเดินมากแล้วก็เดินนานๆจิตมันละเอียดแล้วมันจะเห็นทุกสเต็ปเลยว่าแต่ถ้าเราเดินในใหม่นี่มันก็จะเห็นแค่ยกก็ย่างเหยียบแต่จริงๆแล้วมันยกโซนเยอะโซนขึ้นมาก่อนแล้วก็ยกเท้าขึ้นมาแล้วก็ย่างเลยแต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ละเอียดจริงๆก็อยากยกส้นหนอแล้วก็ยกส้นหนอแล้วก็ยกหนออยากย่างหนออยากยกหนอแล้วก็อยากย่างหนอย่างหนออยากลงหนอลงหนอให้รู้นั่นแหละคือมีจิตอยู่ทุกอิริยาบถนั่นก็คือเห็นรูปเห็นนามปรากฏชัดในการยกเท้าก็ยกอาการยกเท้าที่ยกเนี่ยเป็นรูปจิตไปรับรู้เป็นนามเนี่ยแต่เขาไม่ว่าพูดรูปมานามเฉยแต่ให้รู้ทุกอิริยาบถจิตไปอยู่ตรงนั้นตลอดและเป็นปัจจุบันลมแล้วก็ไม่มีมุสาด้วยมันเป็นปัจจุบันล้วนๆนะเป็นปัจจุบันล้วนๆอันเนี้ยก็สาธุเจ้าค่ะเดี๋ยวละเอียดกับไม่ละเอียดนะละเอียดกับไม่ละเอียดอันนี้ละเอียดละเอียดอันนั้นคือเดินจงกรมไหมที่เห็นพระชีเห็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเดินเห็นเนี่ยมันก็เสี่ยงการปรุงแต่งนะไปเห็นสุนัขเห็นอะไรมันถ้าจิตเราถ้าจิตถ้าใช้การเห็นนะต้องมีสติตลอดด้วยเห็นเห็นอะไรก็อะไรที่มันชัดเจนก็เห็นได้เห็นรู้รู้เห็นก็ไปเรื่อยนะเห็นจอนั้นรู้ไม่ปรุงแต่งอย่างเช่นผ่านรถคันหนึ่งนะคะก็บอกว่าเห็นรถคันหนึ่งแล้วก็พอเดินผ่านก็บอกผ่านไปแล้วบางทีเดินผ่านบ้านใครเนี่ยค่ะไฟเปิดก็เราบอกว่าไฟเปิดแล้วนะพอเราเดินพ้นไปไฟดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าไปปรุงแต่งถ้าเห็นรถคันนี้สวยเห็นรถนี้มันสวยของใครยี่ห้ออะไรนี่อันนี้ปรุงแต่งแล้วถ้าไม่ปรุงแต่งก็เห็นก็คือเห็นสักแต่ว่าเห็นเอาคำว่าสักแต่ว่าเห็นนะใช่ค่ะใช่สักแต่ว่าเห็นจริงๆค่ะอันนั้นดีมันมีวันหนึ่งเห็นรถเหยียบหัวแมวแตกโอ้โหสติแตกเลยสติแตกเลยนั่นปรุงเลยต้องรู้ต้องสติแตกรู้สติแตกติดตาเจ้าค่ะติดตาก็ให้รู้ติดตาคืออะไรถ้าเกิดขึ้นต้องให้รู้ให้รู้ในมันไปนอนอยู่ใต้ล้อรถไงเขาไม่เห็นนะเขาก็เหยียบมันสติแตกเลยเดินไม่ได้เลยค่ะขาอ่อนเลยเป็นกิโลเลยกว่าจะเอารูปที่เราจำไว้ค่ะแบบออกจากใจเราได้นี่แบบเป็นกิโลเลยแบบก็เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเองแต่ตรงนี้ค่ะจุดก็จะเหมือนกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่แผ่นดินไหวค่ะเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ในคอนโดของเขาแบบเขากลัวมันก็คงจะเหมือนกับเนี่ยค่ะที่กรณีฉันเห็นไอ้เนี่ยค่ะแมวถูกทับเนี่ยมันคงอารมณ์เดียวกันเลยค่ะก็ถ้ามันผ่านไปได้ก็ต้องมีปัญญาไม่ใช่เหรอกลัวเสียหมดเพราะว่าถ้ามันไม่ล้มหรือเขาอาจจะคิดไม่ล้มคราวนี้อาจจะล้มคราวหน้าแล้วมันแรงกว่านี้แต่ทางที่ดีก็ไปปลูกกระต๊อบอยู่นั่นแหละหัวไร่ไปนาน่ะนะ
โอ้คอนโดเมื่อวานนี่เขาไปถ่ายภายในมึงเละเลยห้อง9 ล้านห้อง10 ล้าน20 ล้านในคอนโดมันเขย่าจนแบบตั้งแตกกระจายเห็นเป็นรูปก็จริงอะแต่ว่าเขาไปถ่ายภายในมาลินถ่ายภายในมาโอ้โหคนอยู่คอนโดไม่ให้แพนิคได้ไงผมน่าจะเกิดความวิตกกังวลตรงนี้หนักจนไม่กล้านอนนะต้องไปนอนข้างนอกเกิดมันผ่านไปแล้วถ้ามันล้มไปแล้วใช่แต่ความทรงจำแต่ตึกหลังนั้นมันล้มอย่างง่ายอย่างได้นะโหลงงามนะไม่รู้ค้นเสร็จหรือยังรู้เห็นว่าตายเยอะนะโอ้ก็เยอะดิได้40-50 คนแล้วแต่ว่าที่ยังไม่เห็นอีกล่ะเยอะตอนกด70ขึ้นไปนั่นแหละเมื่อวานเขาเอ็กซเรย์อาสารัฐมาเอ็กซเรย์ให้เห็นร่างโอ้มันก็ถ้าอยู่ชั้นอื่นถ้ามันล้มลงมามันคลื่นทับโอ้มันไอพวกคานพวกอะไรเนี่ยมันก็ต้องทับแน่นอนแหละนะอันหนึ่งซีเมนต์อันหนึ่งร่างคนนอกจากว่าอยู่ในกรงอะไรสักอย่างแต่ก็มันก็ต้องบู้บี้แหละใช่หนักขนาดนั้นใครรอดก็ปฏิหารอ๋อทำไมเราไม่พูดไม่ได้เพราะว่ามีคนเอารถมาเจิมเบนซ์เหรอโตโยเดี๋ยวสวัสดีค่ะคุณอนินทร์ไม่ขึ้นมานะหวัดดีใครอ่ะอาจารย์ชิดอาจารย์พิชิตนมัสการพูดได้ยังอ่ะเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะการกำหนดจิตเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะมาตั้งตามนมัสการหลวงพ่อครูบารมีโค้ดนะครับอาจารย์ฮอตอาจารย์โยมฉุกคิดกับศรีภรรยาที่แสนดีผู้มีศีลศรัทธาเสมอกันนมัสการค่ะพูดดีนะเดี๋ยวหลวงพี่พิชิตอยู่ตรงวัดสมุทรเนี่ยวัดสมุทรเจดีย์วัดสมุทรเจดีย์น้ำก็จะท่วมแล้ววัดสมุทรก็น้ำทะเลจะไม่ท่วมจะขึ้นมาไหมหลวงพี่ไม่ท่วมน้ำทะเลไม่ขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวรอพวกเราเหนือเพิ่มถึงจะขึ้นแต่มันจะจมลงไงเพราะว่าข้างบนเอาปูนไปวางแล้วข้างล่างมันโป่งเมื่อ30 ปีที่แล้วมีคนมาถามอาตมาเรื่องแผ่นดินแถวนี้อาตมาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันปกติของมันมันเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าไอ้ที่เราไปขนดินจากไอ้ขนหินขนอะไรมาจากภาคกลางภาคกลางสระบุรีมาถมที่เนี่ยเอามาทำเป็นตึกอะไรมันก็กดลงไปใช่เลยเราอยู่บนแผ่นเป็นของเราอยู่บนแผ่นของโคลนหนาเฉยๆไม่ได้อยู่บนแผ่นดินแท้เมื่อ30 ปีที่แล้วมีคนมาสัมภาษณ์ตอบไปแบบมั่วๆแต่มันเป็นจริงใช่ตัวนี้เรื่องจริงเลยจริงเหรอโคลนหนาเป็นแผ่นโคลนหนาคำว่าแผ่นโคลนหนานี่คือแผ่นโคลนที่โคลนอยู่บนน้ำจริงเป็นพื้นที่ดินตระกูลเดียวกันกับพระราม2ที่ทำนั่นแหละโอ้พระราม2ยุบพ่อไปขอยาวันนี้เลยน่ะพ่อยาหมดใช่ปีชงพระรามวันนี้หลวงพี่ไปฟอกไตเปล่าทะเลเก่าเลยวันนี้ไม่ได้ไปฟอกแต่จะไปเที่ยวโรงพยาบาลจ้ะจะไปขอยาพ่อเอายาเผื่อไหมเดี๋ยวขอมาให้เอาเถอะผมจะหายแล้ววันนี้118นะวันนี้โอ้หวานนะหลวงพี่วิชิตได้ยินหรือเปล่าเกี่ยวรายงานผลในเช้าได้ยินอยู่กลัวเข็มมากกลัวเข็มเลยเปลี่ยนมือก็เลยเปลี่ยนข้างมันมีผลไหมวัดเปลี่ยนข้างอย่างนี้หลวงพี่วิชิตผู้มีประสบการณ์ไม่มีผลครับต่อให้จ่อที่ลูกตากันก็วัดได้หมดนะครับเพราะเลือดเดียวกัน
อ๋อ ไอ้ตรงนั้นน่ะมัน เอาวางไว้ก่อน มันเหมาะ จะให้เจอไหม นจะเป็นเลือดง่าย จะให้เจอไหมเขาวางไว้ก่อนมาเจอก่อน แต่ว่าความดันต้องแขนซ้ายนะ ใจหัวใจ เอาที่กวดน้ำเช็คแล้วอาจารย์เดี๋ยวฝากห้องสัก5 นาทีเดี๋ยวไปเจิมรถ ดีรีบไปเลยหลวงพ่อ แล้วมัน ให้ยอมจุกคิดออก ยุกิเปิดห้องหน่อย จอใหญ่ ให้เปิดจอเหรอ ใช่ เปิดจอใช่มีแฟนสวยต้องอวดมั่งสิยุ ทำไม กิ ตัวเล็กจังเลยอ่ะไปเอาเด็กนึงมาเป็นเมียเนี่ย ไม่เล็กนะดูใกล้ๆสิเขาอยู่อีกข้างหนึ่งทำไมอีกข้างหนึ่งเอาพี่จับดิ โอ้เมื่อกี้เห็นครึ่งตัวเอง แล้วอยู่ข้างหนึ่งเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปสตาร์ทเครื่องรถ 170ระยะสูง155ห่างกัน15 เซน กำลังดีเลยจะได้ไม่มีฤทธิ์เยอะทำตัวเท่ากันเดี๋ยวฤทธิ์เยอะนี่ตอนนี้ครูบาไม่อยู่เมื่อกี้ที่ถามครูบาว่าทำสติแบบไหนตอนเดินเนี่ยก็เดินอย่างเงี้ยแหละเดินเร็วอันนี้แหละเดินธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าถ้าคุยก็คุยถ้าไม่คุยก็ใช้วิธีเขาเรียกว่ารวมความรู้สึกมาไว้ที่รวมความรู้สึกไว้ที่หัวเข้ามือ เดี๋ยวเอา ได้จะเดิน บางน้ำมนต์ก่อนเนี่ย เดินก็เดินไปธรรมดาร วมความรู้สึกมาที่อกคืออะไร คือเอาความรู้สึกเก็บที่อกแล้วสติเป็นอย่างไหนอยู่ที่อกเหรอ สติจะอยู่ทั้งตัวเลยสติจะอยู่ทั้งตัวหัวเท้าตีนแค่เปลี่ยนหนอเป็นพุทโธได้หรือจะพุทโธก็ได้หรือจะที่เท้าอย่างเดียวก็ได้ โดยไม่ต้องบริกรรมอะไรเลย อ๋อไม่บริกรรมอะไร เอาจิตไปไว้ที่เอาตีนซ้ายตีนขวาแค่รู้ตัวว่ามันซ้ายกับขวาก็พอ อ๋อไม่ต้องไปบริกรรมซ้ายขวาอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ต้องบริกรรมได้แค่รู้ว่ามันซ้ายขวาแค่รู้ว่าซ้ายขวาพอไม่ต้องไปท่องอ่ะลองดูไอ้รู้เนี่ยคือรู้ที่เท้าหรือว่ารู้ทั้งขาเลยอ่ะหมายถึงว่า ที่ฝ่าเท้า โคนขายันเท้า ฝ่าเท้าอย่างเดียวฝ่าเท้าอย่างเดียว หมายถึงว่าผ่าเท้าปะทะพื้นปูนเลยใช่ไหมที่เราเดินใช่ไหม ไม่ใช่มันอยู่บนรองเท้าก็ไม่เป็นไรส่วนบางทีเรารู้สึกเมื่อยแข้งเมื่อยขาแล้วแต่จิตมันจะเคลื่อนมาสติมันจะเคลื่อนมาที่น่องมั่งกระตุกมั่งก็ไม่เป็นไรก็ดันลงหมายถึงว่าใช้สติมองไม่ต้องไปก้มมองมันไม่ต้องก้มมองมันเดี๋ยวมึนนั่นแหละกำลังสอนวิปัสสนาชั้นสูงเลยนะเนี่ยก็ดูในใจว่าถามเมียด้วยตอนที่เดินเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเริ่มเจ็บที่หัวเข่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากก็เอาจิตเนี่ยไปอยู่ที่หัวเข่าเราก็รับรู้ว่าโอเคเธอปวดหัวเข่านะมันจะเป็นแนวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูไปเรื่อยสักพักเนี่ยมันก็จะค่อยๆเบาลงไม่ได้หายนะคะมันก็จะแบบเบาลงแล้วกับคราวนี้มันก็จะไปที่อื่นอีกมันก็จะเหมือนกับจิตมันจะวิ่งไปวิ่งมาตามตัวของเราเนี่ยค่ะอย่างนี้เป็นการเจริญสติหรือเปล่าคะเปลี่ยนวิธีมันถูกเปลี่ยนวิธีเป็นกายะคตาสติมันเปลี่ยนจากเดินตรงกลมแบบธรรมชาติมาเปลี่ยนเป็นกายะคตาสติเป็นกายเป็นเกิดอาการตรงไหนมันก็ต่อตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกได้เหมือนแค่นี้สติแข็งพอไหม มันจะเดาออกไปเนี่ย อันนี้พอได้อยู่แต่ให้นั่งภาวนานี่ไม่ได้เลยแบบ
แบบ เด็กสมาธิ แต่ว่าเราเดินถนนน่ะไม่เป็นไรเนื่องจากเราเดินถนนเนี่ยสติมันจะเร็วขึ้นตรงนี้หูมันจะเร็วขึ้นว่ามันวัดระยะรถวิ่งมาได้ด้วยคือเห็นทั้งตาทั้งเสียงทั้งกลิ่นมาหมดเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ฟุ้งนะคะไม่ได้ไปต่อคือพอได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยร้านนี้บ้านนี้เขาทำกับข้าวเราเดินผ่านเนี่ยเราก็จะแบบได้กลิ่นร้านแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ต่อไม่ได้คิดว่าเฮ้ยหอมน่ากินจังเลยเดี๋ยวเช้านี้ฉันจะกินอันนี้ไม่คิดละนะคะตัดได้อยู่แต่ว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันแรกไงก็คือตอนนี้กังวลอยู่ตรงว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะทำให้เราสติเข้มแข็งพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเจอเป็นการเจริญสติไหมพอเจอกิเลสเข้าปุ๊บเนี่ยมันหงายเก๋งตลอดก็คือตัวเราจะอยู่ในตัวเราไงและตอนนี้ถ้าเดินแล้วพอเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้นิดนึงไปอีกสัก 2-3 นาทีจะตัวเหมือนตัวเองมีเป็นอยู่ในตัวเราเหมือนเราอยู่ในตัวเราที่เป็นหุ่นจะเหมือนตัวเราที่เป็นหุ่นยนต์รู้ว่าเดินจะรู้ว่าเห็นรู้มันจะรู้หมดรู้อย่างมันไม่เกาะรู้อ่ะเกาะรู้ไม่ได้นะเวลาขาเทียบขาเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวล้มคนถ่ายทอดมีเป็นนางแบบอยู่หน้าจอพอแล้วอายถ่ายทอดไปทั่วโลกแต่ตายนี่แหละแต่ว่าโดยปกติถ้าเดินเนี่ยจะไม่คุยถ้าคุยปุ๊บมันหลุดเลยอะค่ะแบบเราก็จะโฟกัสที่นั่นมีไหมมีตังค์ไหมไม่ได้เอาตังค์มาไม่เอาตังค์มาหัวคุยกับพระตังค์มาไม่ได้ตังค์ไม่มีตังค์เรียกว่าตังค์มาเนี่ยที่เป็นคอมเมนต์มาเนี่ยกายขึ้นที่เรารู้เนี่ยแหละถูกต้องนะรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจที่รับรู้นี่แหละแนวนี้แหละแนวนี้แหละรู้กายเคลื่อนไหวรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจที่รับรู้จะรู้ที่กายด้วยแล้วส่งมาที่ใจว่ารับรู้ว่าเคลื่อนอยู่เดินอยู่เวลาเจอหมาเนี่ยเราก็ผลักเมียใส่หมาแล้วเราวิ่งในความต่อเนื่องเนี่ยจำเป็นไหมคะแบบว่าจะต้องกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นไหมคะโอ้ยเราก็ใช้ตามความพอใจของเราไม่ได้ไปเข้าปฏิบัติกับเขาปฏิบัติเราฉวยโอกาสที่ว่านอกจากจะออกกำลังกายแล้วเราใช้มันเป็นตัวนี้ได้ด้วยมันก็เป็น2 เด้งอ่ะ2 เด้งและใช้ในแบบประจำวันได้เหมือนระยะทางมันใกล้ๆนะหนุ่มพี่นี่ผมจะเข้า8 กิโลแล้วใช้ประจำวันเหมือนมันมีความสุขในการเดินนะอยู่ก็ถึงแล้วในการเดินลักษณะนี้เนี่ยนั่นแหละช่วยโอกาสตอนออกกำลังกายแล้วการเดินแบบนี้เราจำเป็นจะต้องพิจารณารูปไหมคะว่านี่คือรูปอันนี้คือน้ำอะไรอย่างเงี้ยพิจารณาทำไมเขาแค่เห็นว่าแล้วถ้าแต่ละเกิดแบบนี้เกิดตลอดเวลาอยู่แล้วนะแล้วก็ต้องเวลาเป็นปื้ดเกิดนั่นแหละก็เนี่ยแหละที่เราไม่ต้องพิจารณาเลยแค่รู้ก็เห็นว่ามันเกิดดับไปแล้วก็เห็นรูปแล้วรู้กายก็เห็นรูปแล้วใช่ไหมหนุ่มพี่รู้ใจก็เห็นนามนะได้เนี่ยแหละเกิดดับมาแต่ละก้าวได้ขึ้นแหละแค่นั้นเองรู้ว่าเคลื่อนเป็นอะไรรู้แหละมาเมื่อใจกระโผล่แล้วจิตรู้ผมพูดถูกไหมรู้สติรู้ถูกต้องสติใช่สติก็นามแหละแล้วมีใจแยกนาม
ใจอื่นมาบ้างนั่นเองตอนนั้นที่จำทุกขาตาแล้วก็มาจากไหนหลวงพี่เกินมากไม่เมื่อยมันไม่ได้แน่ต้องใช้หลวงพี่เป็นเครื่องมือเวลาผัวอธิบายให้เมียฟังเนี่ยเมียชอบไม่ชอบเถียงต้องใช้พระไม่เชื่อใช้พระยืนยันใครจะไปเชื่อนั่นเนี่ยโกหกเก่งเราจะอันนี้เรื่องปกติเรามีปัญญาของเราเนาะแล้วมันต้องไม่เชื่อเธอก่อนเพราะเธอโกหกฉันมาบางอย่างแล้วมันไม่เชื่อใจเธอแต่พอได้ฉันเชื่อแล้วแต่ตอนนี้บางอย่างย่าก็ยังไม่อยากเชื่อนี่ฉันต้องพิสูจน์เองนี่เลยต้องพิสูจน์เองใช่เพราะนั้นไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้นะโยมนะบางทีปัจจัยอื่นมันมาเช่นปวดขี้ก็พาวิ่งไปก่อนก็ได้ไม่ต้องไปเดินขวาย่างหนอไรหนอเดี๋ยวปวดมาทำไงไอ้จุงเนาะช่วงฝึกเข้าตามรูปแบบไงเข้าคอร์สไงขวาย่างหนอยกหนอเหยียบหนอเห็นภาพเลยนะปวดขี้หนอนี่โอ้โหกระจายเลยแต่ภาวะหนึ่งแต่ภาวะหนึ่งที่เราขาดสติโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นเรามีการคุยหรือการเข้าสังคมอ่ะบางจังหวะนี้เราหลุดเหมือนกันนะคะสติเพราะว่าเรามัวแต่กังวลกับสิ่งที่เราพูดอยู่สติมันจะไปจับอยู่ตรงคำพูดแต่บางครั้งอ่ะมันจะต้องใช้แต่งว่าหลายอย่างอ่ะแล้วสติมันแค่แบบไปโฟกัสแต่เนื้อหาลืมไปว่าจะต้องโฟกัสเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็เลยทำให้บางครั้งเราก็แสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเราใจร้อนเกินไปหรืออะไรต่างๆไปแล้วไปตั้งดึงเอามาใช้ไม่ทันนะคะสติมันแบบไม่มีแรงสติไม่มีแรงใช่ไม่ใช่มาเกาะเกี่ยวอย่างมันให้ร้ายแรงอย่างนั้นอันนั้นน่ะมันตามแต่สถานการณ์เราอยู่ทางโลกอ่ะตามแต่สถานการณ์มันไม่ได้ว่าต้องไปเกาะไว้ไม่เป็นเลยต้องไปเข่งเลยนะเข่งเลยตาเป็นขาเลยไม่ใช่นะไม่ชีนะต้องใช้ตามสถานการณ์แล้วก็แบบนั้นเลยแม้แต่เรื่องกิเลสเนี่ยเราใช้เป็นพลังงานได้โดยที่ไม่ต้องมีพิษต่อเราก็ได้ในบางครั้งอ่ะแต่มันแรงมากมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมีความรวดเร็วการตัดสินใจต้องรวดเร็วเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในภาวะที่รวดเร็วเนี่ยเราจะรั่วทันทีเลยแล้วก็สติก็จะคว้าไม่ทันพอคว้าไม่ทันปุ๊บมามิจจี้มาทีเดียวหมดตังค์เลยมิจจี้มาทีอาจารย์รู้จักแหมเป็นของชีพหรอเนี่ยลุงอิจฉาเนี่ยเก็ตอิจฉาลุงหมานก็บอกอิจฉาเนี่ยลุงหมานอยู่ไหนล่ะสวัสดีครับสวัสดีลุงหมานหน่อยลุงหมานค่ะลุงหมานอายลุงหมานน่ะลุงหมานให้ไปเรียนแล้วไม่ยอมไปเรียนนี่ไปเรียนแต่ฟังธรรมดาก็ได้โอ้แค่ฟังเนี่ยในลุงหมานเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆจับบวชแล้วเนี่ยจับบวชแล้วมาคอยเป็นประธานอะไรทำไม่เรียนแถมปิดปากคนข้างๆด้วยบอกอย่ามาพูดบาลีกับฉันลุงหมานต้องโกรธแน่ๆเลยค่ะต้องเป็นศิษย์ลุงหมานนะพี่ไม่เข้าใจบาลีไงคะใช้ภาษาแบบคนทั่วไปเวลาอธิบายก็จะต้องอธิบายเวอร์ชั่นคนทั่วไปแล้วถึงจะรู้เรื่องเวลาฟังอะไรก็จะ 10% ไม่ค่อยได้ 5% นี่เก่งบางทีก็ต้องจำไว้นิดนึงว่ามันหมายถึงอะไรแล้วค่อยไปเปิดสมัยนี้ครูเขาบอกได้หมดเลยบอกได้หมดตกลงกลายเป็นหุ่นยนต์ยังเนี่ยเหมือนตัวเองอยู่ในหุ่นยนต์ปะ
เหมือนตัวเองเลยหุ่นยนต์ยัง กำหนดเท้ายัง จบ ตอนนี้หลุดกันหลุดกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคำอะค่ะเมื่อกี้หลุดคำว่าใช้ภาษาคนทั่วไปอะค่ะทีนี้พอพูดถึงตรงนี้ก็มันนึกถึงบอกว่ามีคำหลายคำในวิถีชีวิตของคนธรรมดาค่ะกับคำในธรรมะน่ะมันใช้คำเดียวกันแต่มันแปลคนละเรื่องเลยแล้วก็แบบบางวันเนี่ยนะคะมาทำกับข้าวหรือเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเขาถกกันนะแบบเราก็บอกเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันเกิดจากคำหนึ่งที่ตีความไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็พอไม่เหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับอุปสรรคเป็นอุปสรรคในการที่จะผ่านมันไปแล้วทุกคนก็มีความยึดมั่นในตัวเองว่าถูกแล้วกว่าจะเข้าใจกันเนี่ยบางทีจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจกันก็ยังเข้าใจผิดกันแล้วก็ทะเลาะกันทุกวันก็เลยแบบว่าบางทีการที่คนเราไม่สามารถที่จะไปถึงธรรมได้เนี่ยมันเกิดจากภาษาด้วยอย่างบาลีเนี่ยค่ะตัวดิฉันเองไม่รู้เรื่องเลยแล้วมีคนแปลคนนี้เขาก็จะแปลเสร็จแล้วก็เป็นภาษาไทยแปลอีกรอบนึงเช็คแล้วก็ให้เรียนรู้ไปเป็นเร็วไปอย่าไปเป็นห่วงพวกอะไรก็มากพวกนั้นเขาวัฒกรรมชั้นสูงเขาก็มาเน้นเรื่องวัฒกรรมกันก็ปล่อยเขาไปวัฒกรรมนั้นสูงเป็นวัฒกรรมชั้นสูงวันนั้นถ้าลงพี่หนุ่มอยู่อะไรเงี้ยพวกนั้นวัฒกรรมชั้นสูงจริงๆนี่7 เดือนแล้วลุงศาสนาพุทธเพิ่งหายวิจิกิจฉาเนี่ยประมาณสัก5 เดือน 6 เดือนเองนะเพิ่งเชื่อในพระเจ้าแล้วกำไรแล้วนั่นแหละกำไรแล้วแค่นี้กำไรขอให้เป็นนิดไว้พื้นที่ตรงนั้นกอดคอกันลงไปเป็นสวรรค์แล้วชาติหน้ามาประเพียนใหม่ยกหัวสาธุจริงนะวิ่งเลยจะไปไม่ได้นะเพราะมันแยกเห็นหนอไหวหนอหล่นหนอไม่เอาวิ่งหนอเฮ้ยแมววิ่งหนอก่อนกระทงเอาครูบามาแล้วอัตมาเสียงเงียบเสียงครับเดี๋ยวให้พรโยมก่อนพอดีให้ยังพรโยมอีกชาตรูโยมเอารถมาเจิมทำไมไม่เหมือนกับครูบาเนี่ยพี่น้องฝาแฝดกันแล้วป่ะเนี่ยเฮ้ยเหมือนนึงเลยนะกับคนหัวเนี่ยทำไมเหมือนเฮ้ยเหมือนครูอันแน่ไม่ใช่ด้วยดูดิเวลายิ้มเหมือนกันเลยใส่แว่นและโกนหัวนะน่าจะใช่ผมนะกับครูบาล่ะยอดขาบริวารนาคุราเพื่อสารพลังขันน้ำแต่ต้องไปเยี่ยมครูบาแล้วเป็นน้องในอดีตหรือเปล่าชิตังบริตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปเรนตุสังกปะจันเทกนรโสยถามณิโชติรโสยถาเดนและวัดเดนได้เจิมรถของนางสาวอาทิตยาปิงเมืองเล็กโดยมีคุณพ่อได้นำมาได้เจิมด้วยพรมน้ำพระพุทธมนต์ได้อาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าปกปักรักษาตลอดถึงครูบาอาจารย์เจ้าวัดผู้ทรงสำเร็จวัดหลงบุรีได้ปกปักรักษาคุณเทวเทวดาวัดหลงบุรีปอบภูเขาพญานาคยาสียาเพียสายพันธ์ท้าวเวสสุวรรณปู่ฤาษีผู้ทรงนันตนาคราชได้ปกปักรักษาคุณเทวเทวดาทั้งหลายได้ปกปักรักษาคุณศีลคุณธรรมคุณเจ้าเมืองเชียงใหม่พญามังรายมหาราชเจ้าติโลกราชเจ้ากีนาเมืองแก้วเมืองเกศเกล้านางจิรพามหาเทวีพระนางสุธิราชเทวีเจ้าโทธรรมราชาเจ้าแก้วนรัตน์ได้ปกปักรักษาให้ได้เกี่ยวขาดปลอดภัยให้ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในแต่ความสุขความเจริญวัฏทุกข์มาสุขมาโลกภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวก็ได้รัตนาเทวดาเจ้าเมืองเชียงใหม่พระภูเขายานกราชยาสียาพีขายกุมพันธ์เวสุวรรณอุปหังษาพญามังรายมหาราชเจ้าติโลกราชเจ้ากินทั้งเมืองแก้วเมืองเกศเกล้าในจิรภามหาเทวีพิสิทธิราชเทวีเจ้าโทธรรมราชเจ้าแก้วนรัตน์อุปหังษาให้ประชาชนความเจริญร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวได้ครับโคตรได้แก้วขาดปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายผู้อยู่ในรถ
ทุกท่านทุกคนให้ได้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยพระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณด้วยนะโมพุทธายะนะปิดบังปิดสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายปัตตวะเหตุทั้งหลายตลอดจนถึงโอ้พุทธรักษาพุทธรักษาหารักษายะเอ็นดูโดยนโมพุทธายะมีความสุขความเจริญในความสุขในการก็ไม่ได้ยาวง่ายมีเช่นข้อมูลในสายประการด้วยคุณครูบาอาจารย์เจ้าวัดสุนทรภูมิดูนะคุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าพระปังสะและตลอดทั้งครอบครัวทุกคนเป็นเมืองเล็กและคุณพ่อและครอบครัวอยู่ร่วมยันสุขมาทุกมาส่งโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคนในเมืองฟังให้ไปวัดธรรมศีลสันติธรรมเจริญเจริญโลกพระมาทันเตียโยโนสุขังพระลังดูอาการก็แล้วกันสาธุสาธุภาษาไหนฮะเจิมรบปัญญาใช่ไหมครับคุณหมอมงคลใส่ตัวต้องยิ้มให้ลุงหมานเยอะๆหน่อยลุงหมานจะได้ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ลุงหมานจะได้เมตตาถ่ายอาจารย์ลุงหมานจะได้ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ยินดีอยู่แล้วถามก็จะว่าผู้คงลุงหมานเป็นผู้คงแก่เรียน80 กว่าแล้ววันนั้นน่ะลุงหมานวันนั้นน่ะเรื่องน้ำอ่ะที่สุขุมรูปอ่ะก็ชัดเจนขึ้นนะลุงหมานอธิบายอาจารย์ลุงหมานอธิบายวันนั้นนะแบบว่าน้ำเนี่ยมันเป็นรูปมันเป็นธาตุหนึ่งในธาตุสี่การที่เราไม่พิจารณาน้ำเพราะมันละเอียดเกินไปที่ผมเข้าใจอย่างนี้นะลุงหมานใช่หรือเปล่าครับมันเป็นสุขุมรู้ใช่ไหมเป็นรู้ที่รู้ได้ด้วยใจอย่างอื่นน่ะรู้ไม่ได้ใช่ไหมปัญจทวารน่ะรู้ไม่ได้มีทวารใจเท่านั้นแหละที่รู้น้ำได้เป็นทวารที่6เท่านั้นนั่นแหละก็นั่นแหละที่ก็เราก็จะพิจารณาหาทวารทั้ง5ก่อนใช่ไหมเราก็ไปรู้ว่าน้ำเนี่ยมีอาการอย่างไรใช่ไหมมีไหลมีอาบอย่างเงี้ยมีไหลไปอาบเกาะกลุ่มอย่างเงี้ยแล้วทวารไหนล่ะที่รู้อาบรู้การไหวการไหลไม่ใช่การไหวการไหลการเกาะกลุ่มเนี่ยก็มีอยู่ทวารใจเท่านั้นแหละที่จะรู้ได้อย่างเนี้ยคุณต้องคิดอย่างนี้สิคิดแค่นี้แหละใช่ไหมอย่างเช่นทวารตาเขาก็รู้รูปใช่ไหมทวารหูเขาก็รู้เสียงจมูกเขารู้กลิ่นใช่ไหมกายเขารู้สัมผัสเนี่ยใช่ไหมเราก็ดูสิว่ามันไม่ได้มีการรู้น้ำได้เลยใช่ไหมเพราะว่าแต่ละทวารเขาก็มีอารมณ์เฉพาะของเขาใช่ไหมเขาก็ทำให้ก้าวไก่กันใช่ไหมเพราะฉะนั้นทวารใจเท่านั้นแหละที่รู้ได้ใช่ไหมเราก็ต้องคิดอย่างนี้เราจะเห็นใช่ไหมจะเข้าใจในคำสอนได้ในนั้นผมเข้าใจว่าเป็นส่วนผสมของน้ำด้วยเช่นร้อนเย็นอันนั้นมันเกิดพร้อมกันอย่าไปใช้คำว่าส่วนผสมเป็นธรรมที่เกิดพร้อมกันนะถ้าส่วนผสมเหมือนว่าเราต้องจับมาใช่ไหมธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นธรรมชาติที่ไม่มีใครรู้ได้นอกจากพระพุทธเจ้าใช่ไหมแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในมหาพุทธรูปเนี่ยมันเป็นธรรมที่แยกจากกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะนี่แหละตรงเนี้ยลุงหมานครับลุงหมานน้ำมีคุณสมบัติไหลใช่ไหมครับถ้าไม่มีที่อยู่ใช่ไหมครับปกติเขาก็ต้องไหลนะเขาไหลไปธรรมชาติเขาเป็นตัวไหลอาบซาบซึมซาบเนี่ยนะเป็นการซึมซาบแล้วก็เกาะกลุ่มใช่ไหมเราก็ต้องหัดดูทีละอย่างอาบยังไงใช่ไหมแต่อย่างเช่นเวลาต้นไม้ให้ดูต้นไม้นะ
เอาดูต้นกล้วยอย่างเงี้ยมันมีความเอิบอาบอยู่ใช่ไหมมันมีความสดชื่นของน้ำมันจึงไม่ให้เหี่ยวแห้งไปนั่นแหละมันมีอาการของน้ำเนี่ยซึมซาบเอิบอาบไหลไปไหลไปอาการของน้ำเนี่ยจะไหลไปอย่างเช่นน้ำในลำคลองเนี่ยอาการไหลนั่นแหละคืออาการของน้ำก็ก็คือเวลาที่น้ำเนี่ยเขาจะเป็นตัวทำให้มหาพุทธรูปนั้นเกาะกลุ่มอย่างเช่นเวลาฝนตกมีกองทรายอย่างเงี้ยยกตัวอย่างมีกองทรายแล้วฝนตกลงมาใช่ไหมหรือเอาน้ำราดเทไปในกองทรายอาการเกาะกลุ่มของทรายจะจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาทันทีการจับกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนของทรายนั่นก็ด้วยอำนาจของน้ำใช่ไหมอย่างตึกทั้งหลายเนี่ยที่ตั้งอยู่เป็นรูปตึกได้ก็ด้วยอาการของน้ำถ้าไม่มีน้ำเกาะกลุ่มนั้นตึกก็จะทรงสภาพอยู่ไม่ได้ประมาณนี้แหละครับเปรียบเสมือนใจใช่ไหมอาจารย์ใจก็คือถ้าไม่อยู่ก็จะอะไรไม่เกี่ยวใจของเราจะไปอยู่กับคนอื่นแต่ถ้าอยู่กับตัวเองเนี่ยเรียกว่าญาณทัศนะใช่ไหมครับที่อะไรมันไปคนละเรื่องแล้วครับคือเปรียบเทียบตัวเปรียบเทียบให้ดูว่าไม่เปรียบไม่ได้เลยเพราะว่ากำลังพูดเรื่องน้ำอยู่ครับผมถ้าจะไปพูดใจไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยจะต้องเริ่มต้นเรื่องใหม่ใช่ไหมคือเปรียบเทียบว่ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมมันไม่เป็นมันเป็นไม่ได้มันเป็นไม่ได้สาธุเพราะใจมันเป็นนามเนี่ยเปรียบเทียบพูดแค่นี้ครับโอ้ดีมากเลยพระลุงหมานที่พระลุงหมานพูดเนี่ยก็เห็นภาพเลยถ้าเป็นคำกลอนก็คือว่าน้ำเย็นใสไหลรินมิสิ้นสายสุขุกลายละมูลระไมใจใฝ่หาเอิบอาบจิตละเอียดลึกนึกพิจารณารู้แต่ตามิเห็นต้องเห็นด้วยใจน้ำนี่เห็นด้วยใจมิใช่ตามิใช่ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสแต่คือญาณวัดสภาวะณจุดใหญ่เมื่อจิตนิ่งเย็นใสไม่หวั่นไหวเห็นน้ำใจไหลเย็นเป็นธรรมเอ่ยประมาณนี้สาธุแสดงว่าคุณโนเรื่องเดียวกันไงก่อนเมื่อกี้แต่งเองหรือไปเอามาจากที่ไหนเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ยขโมยมาสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายคนร้ายผีร้ายสัตว์ร้ายโรคร้ายทั้งหลายพยันอันตรายทั้งหลายทั้งบายทั้งปวงสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงไหลหมดไปหายไปจากตนจากตัวจากครอบจากครัวได้อยู่ผมเยี่ยมเสกมีความสุขความเจริญมีเงินมีทองได้อยู่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมมีความสุขความเจริญมีคำปิกรรมโตมียอดความเพียรร่มเย็นสุขอายุโนสุขังพระลังสัตว์สาธุครับที่พ่อลุงหมานพูดเมื่อกี้นะเดี๋ยวพอจะไม่ใช่ว่าไปอธิบายเพิ่มเติมไม่ใช่ที่ไม่ได้มันก็แจ่มแจ้งอยู่แล้วแต่ว่าพูดให้มันอีกนิดนึงนะเพื่อท่านทั้งหลายที่มาฟังช้าไม่ได้ฟังอาจจะเหมือนกันก็ได้แต่ต่างคนไม่ต่างกันนะคล้ายๆกันเรคคอร์ดอยู่แล้วนะขอความสวัสดีท่านอาจารย์พิชิตแล้วก็ท่านพระอาจารย์ฮอตแล้วขอเจริญธรรมกับพ่อลุงหมานแล้วก็คุณโนริบอนเรียนมาจากคนฉุกคิดและศรีพลัญญาเราถึงคุณนินทรที่ใครถามเมื่อกี้ว่าน้ำเป็นสุกุมารรูปนะด้วยอาการไหลเอิบอาบรู้ได้ด้วยทวารใจเนี่ยเป็นประโยคที่เป็นภาษาธรรมะที่พ่อลุงหมานก็ได้อธิบายไปแล้วนะในวิปัสสนานะโดยเฉพาะในแนวการที่เน้น
เน้นให้เห็นถึงสภาวะธรรมในใจอย่างละเอียดเช่นพระหลวงพ่อหรือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเนี่ยหรือหลวงปู่ดุลโตโลก็ท่านก็พิจารณาเรื่องแบบนี้เหมือนกันและหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พิจารณานั้นขอแยกเป็นประโยคนะน้ำเป็นสุขุมารรูปเนี่ยเป็นอย่างไรคำว่าสุขุมารที่พระลุงหมานได้อธิบายไปแล้วนะแต่ว่าอยากจะให้คนที่มาใหม่ไม่ได้ฟังก็ฟังต่อสุขุมารแปลว่าอ่อนละเอียดอ่อนโยนนะรูปก็หมายถึงสภาวะที่ถูกรู้ก็คือสิ่งที่ปรากฏทางกายหรือใจในที่นี้อาจจะหมายถึงรูปธรรมที่ละเอียดเช่นสภาพของน้ำที่มองเห็นด้วยปัญญาน้ำในแง่ที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงน้ำที่จับต้องได้ทางมือแต่เป็นสัญลักษณ์ของสภาวะไหลละเอียดเย็นสงบกล่าวคือน้ำเป็นอุปมาแทนสภาพรู้ธรรมในรูปธรรมอันละเอียดนะเช่นความสงบความละเอียดอ่อนโยนแห่งจิตและกระแสจิตที่บริสุทธิ์ด้วยอาการไหลเอิบอาบเนี่ยก็คืออธิบายในเชิงสัญลักษณ์ปรากฏว่าเป็นสภาวะของธรรมนั้นคือไหลเอิบอาบหมายถึงการเคลื่อนไหวและแผ่ซ่านไปทั่วไปนั้นเราเห็นว่าเราเอาน้ำเทใส่ทรายมันก็ไหลไปทั่วทุกอนูนะอันนี้เพราะนั้นลักษณะไหลเอิบอาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเย็นนะและความสงบหรือกระแสจิตที่ปรากฏในภาวะจิตที่ตั้งมั่นและสะอาดการรู้โดยทวารใจก็หมายความว่าไม่ได้รู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นและกายแต่รู้ด้วยใจโดยตรงอันนี้ก็คือการรู้ธรรมอารมณ์ด้วยสภาวะธรรมภายในที่เกิดขึ้นแห่งจิตที่เป็นสมาธิและเป็นปัญญาเพราะนั้นถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการรู้สภาวะธรรมที่ไม่ปรากฏทางประสาทสัมผัสแต่รู้ด้วยจิตที่มีสติและมีสมาธิแล้วทำไมต้องรู้ด้วยผ่านทวารใจอย่างที่พ่อลุงมาได้กล่าวไปก็เพราะว่าอาการไหลเอิบอาบเนี่ยนี่เป็นนามธรรมไม่ใช่เป็นของหยาบแบบโลกธรรมหรือเป็นไม่ได้เป็นเหมือนกายภาพแต่ต้องอาศัยจิตที่ตั้งมั่นและลึกรู้ถึงสภาวธรรมอันละเอียดเพราะฉะนั้นทวารใจหรือมโนทวารเนี่ยเป็นทวารเดียวที่สามารถเข้าถึงธรรมอารมณ์เช่นความสงบความเย็นความไหลความเอิบอาบหรือความว่างเป็นต้นสรุปในที่นี้ก็คือน้ำเป็นสุขุมารรูปด้วยอาการไหลเอิบอาบรู้ได้ด้วยทวารใจนั่นก็หมายถึงว่ากระแสแห่งจิตที่ละเอียดเย็นรักสบายแล้วก็สงบเปี่ยมด้วยเมตตาหรือบริสุทธิ์อันรู้ได้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและจิตที่สงบและมีสติในปัจจุบันโดยรู้สภาวะเหล่านี้ทางใจโดยตรงแล้วก็ไม่ผ่านประสาทสัมผัสตาหูจมูกลิ้นแบบนี้เป็นต้นนั้นก็พ่อลุงหมานได้พูดไปละเอียดเรียบร้อยแล้วนะแต่เราก็คนที่มาฟังทีหลังก็จะดูนะพระโมทนาสาธุกับพระลุงหมานได้หลายท่านหลายคนสาธุสาธุครับสาธุขอบคุณอาจารย์ลุงหมานครับแมวก็มายุ่งเชิญเดี๋ยวมีท่านอื่นจะถามไหมคุณนัมเบอร์คุณโนจะถามอะไรไหมครับถามมาลุงหมานก็ได้ครับคือทำพวกเนี้ยมันเป็นธรรมคือทำพวกเนี้ยมันเป็นธรรมที่ละเอียดใช่ไหมมันธรรมที่เราควรจะต้องรู้เพราะมันเป็นธรรมที่ถูกปิดบังเอาไว้ไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมเพราะด้วยอวิชชาเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าละอวิชชาเสียได้ธรรมนั้นก็ถูกปิดบังไม่ได้อันนี้เราต้องมารู้ว่าธรรมที่ถูกปิดบังเอาไว้อะเอวะเมวะโตทินังเปตนังสัพพติอิจิตังทิตังตุมหังคิตเมวะสมิสเปสเพเปเรนตุสังกปะจันโทปนะโสยธรรมนิโชติโสยธาดีและบัดนี้ไหนมีคุณแดงดินซอได้มาทำบุญทำกุศล
ขอโมทนาสาธุการที่เป็นเพลงบุญต่อต้นมาทำมนต์สนหาภัยภัยหาพระคุณมาเกิดในเจ้ากรรมในเวรอยากที่พี่น้องใครปอกไฟแม่ก็ดีเทพเทวดาจำตนจำตัวมั่นเจ้าของเงินที่อยู่ที่อาศัยก็ดีเทพเทวดาทั้งหลายเราส่งสนพระภูมิเจ้าที่ในตอนนี้ทั้งสี่เราส่งสนได้มาทำบุญและมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีเงินทองอาการสิ่งสันจังหวัดสามเจริญแต่โลกทำมาทันทียุโนสุขังพลังเดี๋ยวใส่ตู้บุคคลนั้นจะแห่งการความบรรลุธรรมตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้นี่แหละเหตุผลที่พุทธเจ้ามาแสดงเพราะมันเป็นธรรมที่มันยากนะยากกว่าปุถุชนนะที่จะเข้าไปรู้ได้และสิ่งนี้แหละที่พระพุทธเจ้าที่ปรารถนาจะนำมาบอกอย่าคิดว่ายากอย่าคิดว่าไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นธรรมที่ต้องควรรู้ใช่ไหมควรเข้าไปรู้ตามคำที่พระองค์ทรงสอนเอาไว้เราจะได้เดินทางถูกใช่ไหมเพราะการศึกษาธรรมเนี่ยเราก็มุ่งหวังเพื่อการบรรลุธรรมมุ่งหวังเพื่อการจะพ้นจากวัฏฏะโดยที่ไม่ต้องมาเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดกันต่อไปใช่ไหมตรงนี้แหละเป็นความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริงใช่ไหมอันนี้แหละสาธุดีมากเลยทุกวันผมมีคำถามนิดหนึ่งไอ้พอดีเนี่ยนามขันธ์เนี่ยมันมีอยู่3 นามที่ถูกรู้แล้วก็มี1 นามคือวิญญาณขันธ์เนี่ยเป็นตัวรู้ตัวประธานแต่บางทีเนี่ยไอ้สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยอย่างเช่นสติมันถูกรู้แล้วเอามาใช้กับขันธ์ที่5วิญญาณขันธ์คือผู้รู้ไอ้2ตัวเนี่ยสติรู้หรือวิญญาณขันธ์รู้ก็อย่างนี้ผมเข้าใจจุกคิดถามคำว่ารู้เนี่ยก็คือตัวนามขันธ์ทั้งหมดคือขันธ์ทั้ง4น่ะไม่ว่าตัววิญญาณก็รู้สติก็รู้ปัญญาก็รู้สัญญาก็รู้พวกนี้เขามีอาการรู้ทั้งหมดเพราะเขาเป็นนามขันธ์แต่ว่าหน้าที่การรู้เนี่ยของแต่ละขันธ์แต่ละอย่างเนี่ยก็จะต้องแบ่งส่วนกันทำหน้าที่กันออกไปใช่ไหมวิญญาณรู้ไหมจิตรู้ไหมจิตเขาก็รู้ใช่ไหมเขาก็รู้ในสภาวะของจิตปัญญาก็รู้ในหน้าที่สภาวะของปัญญาใช่ไหมก็แบ่งหน้าที่แต่จิตของแต่ละอย่างรู้โดยที่ทั่วถึงอาจจะไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นนามขันธ์เนี่ยเมื่อเราทำกิจร่วมกันแล้วเนี่ยจะทำหน้าที่ออกจากวัฏฏะได้ทั้งหมดใช่ไหมเพราะสติก็เป็นตัวรู้แม้จะเรากล่าวว่าสติเป็นตัวกำหนดอะไรกำหนดรู้ใช่ไหมเขาก็รู้หน้าที่ของเขาใช่ไหมปัญญาก็รู้อะไรรู้ได้ปัญญารู้โดยไม่มีส่วนเหลืออันเนี้ยใช่ไหมพอรู้ได้อย่างนั้นโลกนี้โลกหน้าอะไรที่ไม่ปัญญาเนี่ยไม่มีอะไรที่จะสามารถปิดบังได้ใช่ไหมอันเนี้ยเขาก็เป็นตัวปัญญานี่แหละตัวสำคัญสัญญาก็รู้เขารู้นะแม้อดีตที่แล้วมาเนี่ยเขาจำได้หมดใช่ไหมอย่างเช่นพระพุทธเจ้าระลึกไปใน4 อสงไขยแสนกับทำไมท่านรู้ได้ก็รู้ด้วยสัญญาสติกำหนดรู้ที่สัญญาปัญญารู้ด้วยที่สัญญาใช่ไหมว่าอดีตชาติท่านเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยรับกรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็กำหนดโดยอาศัยการถอยหลังกำหนดไปใช่ไหมอันนี้ปัญญาสติปัญญาก็กำหนดในธรรมเหล่านี้ใช่ไหมสัญญาเขารู้ได้เยอะแยะแต่เขาไม่รู้ว่าจะอะไรละทุกข์อย่างไรใช่ไหมตัวที่รู้ละทุกข์ได้ก็คือตัวปัญญานี่เองใช่ไหมปัญญานี่แหละเป็นตัวกำหนดละทุกข์ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรู้เนี่ยมันรู้ต่างกันอย่าปฏิเสธว่าตัวรู้ตัวไหนไม่รู้อะไรไม่ได้เขารู้หมดแต่มีที่ไม่รู้ก็คือรูปธรรมนั่นแหละไม่ใช่ตัวรู้นะร
รูปธรรมเป็นตัวถูกรู้ แต่ตัวรู้ก็อาศัยรูปธรรมนั่นแหละใช่ไหมเขาจึงเรียกว่าขันธ์ห้าใช่ไหมพอจะอธิบายได้ไหมคุณฉุกคิดไอ้ตัวนี้ลุงหมานไอ้เวทนาขันธ์เวทนาสัญญาเวทนาเขาก็รู้แต่เพราะเวทนาใช่ไหมอย่างมีความยินมีความโลภอะไรโสมนัสโทมนัสสุขทุกข์เนี่ยใช่ไหมเขาก็มีหน้าที่รู้อย่างนี้ใช่ไหมเขาก็มีหน้าที่ของเขาเราก็จึงว่าจัดเป็นกองอีกกองหนึ่งคือเรียกว่ากองเวทนาใช่ไหมเรียกว่ากองขันธ์ก็ได้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาก็ติดอยู่ตรงเนี้ยลุงหมันผมติดอยู่ตรงเนี้ยไอ้เวทนาเนี่ยไอ้เวทนามันคือความรู้สึกใช่ไหมใช่ไอ้ตัวรู้เนี่ยคือจิตก็ไปรู้เวทนาอันนั้นผมอยากให้สองส่วนไม่ใช่จิตคือเวทนาเขาเป็นผู้เสวยอารมณ์ใช่ไหมจะเอาเสวยอารมณ์สุขทุกข์โทมนัสเฉยๆเนี่ยนะนี่เขากองหนึ่งแล้วก็มีตัววิญญาณเข้าไปรู้ความรู้สึกของเวทนาเนี่ยผมจิตอยู่ตรงนี้ไอเวทนาก็เป็นตัวที่เสวยเป็นตัวให้ตัวตัณหาเข้าไปเสวยเพื่อทำให้ภพชาติเกิดขึ้นหรือทุกข์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยไปแหละเขาทำงานกันแบบนี้แหละใช่ไหมนั้นมันทำงานพร้อมกันเกิดพร้อมกันใช่แต่นี่มันแม้แต่ผู้รู้จริงๆนะก็ยังอธิบายยากใช่ไหมเพราะว่ามันทำเหล่านี้มันเกิดพร้อมกันแต่ว่าเรายกเอามาทีละอย่างหรืออย่างใช่ไหมยกอย่างนี้อย่างโน้นหายไปยกอย่างโน้นอย่างนี้หายไปแท้จริงๆธรรมเราเนี่ยเขาเกิดพร้อมกันทั้งหมดใช่ไหมแต่ทีนี้ยกเทศมาขันใดขันหนึ่งเอามาอธิบายใช่ไหมบางคนถ้าจับที่กำลังรับคำรับฟังอยู่คำที่อธิบายทำเหล่าอื่นก็จะต้องตกไปแต่ที่จริงทำเหล่านั้นก็กำลังทำกิจอยู่ด้วยใช่ไหมมันยากตรงเนี้ยยากตรงการอธิบายใช่ไหมมันไม่ใช่มันกิจการงานเขาทำงานพร้อมกันเนี่ยใช่ไหมล่ะสาธุครับลุงหมานรบกวนเวลาของครูบานานนะสาธุครับขอบคุณมากครับดีต่อไปไม่เป็นไรก็ได้ความรู้ไปด้วยไอ้ที่ตัวนั้นอธิบายอย่างเงี้ยแล้วตัวสัญญาตัวปัญญาไปสอดแทรกอยู่ตรงไหนในนามขันธ์นะก็ขณะตัวปัญญาเนี่ยจะเกิดเฉพาะฝ่ายกุศลจิตใช่ไหมแต่อกุศลจิตจะไม่เกิดถ้าทำให้กุศลจิตใช่ไหมลุงหมานทำให้กุศลจิตเกิดเมื่อไหร่ขณะนั้นน่ะปัญญาย่อมจะเกิดขึ้นได้แต่บางครั้งก็เกิดบางครั้งก็ไม่เกิดแต่ถ้าฝ่ายอกุศลน่ะจะมีตัวอวิชชาเข้าครอบงำใช่ไหมตรงนี้แหละปัญญาจะเกิดต่อเมื่อเราทำกุศลจิตหรือกุศลจิตเกิดอย่างคิดเรื่องของกุศลอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็กุศลนั่นเกิดแล้วส่วนปัญญามันก็ต้องมีอีกระยะหนึ่งใช่ไหมที่ประกอบได้กับประกอบไม่ได้บางคนคิดเรื่องกุศลแต่ว่าปัญญาไม่เกิดก็มีใช่ไหมแต่ปัญญาเนี่ยเป็นพืชที่โตช้านะแต่เมื่อโตแล้วจะมีผลมากอย่างเงี้ยประกอบปัญญาเนี่ยโตช้ามากเป็นพืชที่โตช้าแต่เวลาให้ผลเนี่ยโอ้โหให้ผลมหาศาลให้ผลถึงมรรคจิตเลยให้ผลถึงออกจากวัฏฏะได้ใช่ไหมความสำคัญของปัญญาทุกเด็ดที่เมื่อกี้ว่ารูปขันธ์เนี่ยเป็นเครื่องรับนะถ้าจะมาจะแปลว่าเป็นเครื่องรับส่วนผู้รู้จริงๆคือจิตคือนามธรรมที่ไปรับสภาวะนั้นใช่ไหมรูปขันธ์เป็นเครื่องรับแต่ตัวที่จะไปรับรู้จริงคือตัวนามธรรมคือจิตไปรับรู้สภาวะนั้นรูปขันธ์เป็นรูปธรรม
เป็นรูปที่ไม่ได้รู้อะไรเลย มันเป็นเครื่องรับเป็นเครื่องรับใช่ไหมตาก็เป็นที่อาศัยเป็นที่อาศัยของนามธรรมใช่รูปเนี่ยอย่างเช่นเวลาโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรูปธรรมถามว่าอย่างเนี้ยมันรู้อะไรได้ไหมเพราะจิตมันไปอาศัยเกิดในรูปธรรมนั้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันไม่มีตามีหูมีจมูกอีกอย่างเนี้ยแต่มนุษย์เราคนตัดเรามีตามีหูมีจมูกสิ่งเหล่านี้ก็เป็นรูปแต่เป็นที่ช่องเป็นที่อาศัยแห่งที่อาศัยเพื่อจะรู้รูปในภายนอกอาศัยกันอาศัยจิตแปรอาศัยตาเพื่อรู้รูปในภายนอกใช่ไหมตาเป็นรูปภายในแล้วเมื่อไปรู้รูปภายนอกก็คือไปเห็นสิ่งต่างๆใช่ไหมอาศัยอย่างนี้ถ้าไม่มีตาใช่ไหมเราก็ไม่สามารถเห็นสิ่งภายนอกมันเป็นส่วนของมันใช่ครับเพราะเป็นที่ตั้งของวิญญาณใช่ไหมเพราะเป็นที่ตั้งแต่รูปถ้าไม่มีตาหูจมูกแล้วเนี่ยก็ไม่มีที่ตั้งอีกใช่ไหมวิญญาณก็รับรู้ไม่ได้เพราะไปตั้งไม่ได้ไม่มีทวารไม่มีใจโอเคสรุปได้อย่างนี้สิ่งเหล่านี้แหละควรศึกษาใช่ทำให้เข้าใจสาธุคือถ้าเป็นคำกรก็คือรูปทั้งห้าหาใช่ผู้รู้ไม่ตาหูกายอยู่เฉยเป็นเครื่องใช้เสียงกลิ่นรูปล้วนถูกรับจากภายในแต่ผู้รู้แท้จริงไซร้คือจิตใจนั่นเองก็คือนามภาคนามตรงเป๊ะเลยการแนวกรที่ไหนมาภาพเลยถอดรูปถอดนามได้เลยนะแต่แนวกรที่ไหนมาโอ้ดียืมเข้ามาปิติผมมีคำถามคุณลุงหมานแล้วมาเช่นกันคนหนุ่มที่ไปคิดกันไม่มีอะไรบอกแค่ว่าเบาปานวิญญาณสันตอนพุ่งเข้ามาเนี่ยลุงหมันมันมีวิญญาณจักขุวิญญาณเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ยมันมีคำว่าวิญญาณสองดวงเกิดขึ้นทางตาเนี่ยไอ้สองดวงตรงนั้นเนี่ยมันชื่อกุศลกับอกุศลลุงหมันอธิบายส่วนนี้ให้ฟังหน่อยครับคืออย่างที่ทางตาเนี่ยนะจักขุวิญญาณแต่นี้ถ้าเราแยกจักขุกับวิญญาณเนี่ยจักขุน่ะเป็นสถานที่ใช่ไหมจักขุมันเป็นสถานที่แต่วิญญาณน่ะอาศัยจักขุให้รู้ตำแหน่งที่เกิดใช่ไหมวิญญาณก็คือจิตแต่จักขุน่ะเป็นรูปแต่นี้เรียกรวมกันเพื่อให้รู้ตำแหน่งว่าจิตจะเกิดที่ไหนก็เกิดที่จักขุวิญญาณจักขุก็คือตาจิตไปเกิดที่ตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณจึงเรียกนามธรรมเรียกจิตอาศัยตาเกิดใช่ไหมอะไรใหม่ไอ้ตัวที่ไปเกิดตรงนั้นน่ะตรงที่จักษุประสาทมันมีวิญญาณอยู่สองดวงวิญญาณแล้วมันเป็นผลใช่เข้าใจไม่ใช่วิญญาณสองดวงมันเป็นยังไงวิญญาณดวงเดียวนั่นแหละวิญญาณที่เกิดด้วยวิบากที่เป็นกุศลมันก็เป็นกุศลวิบากที่วิญญาณที่ไปเกิดรับอกุศลมันก็เป็นอกุศลมันมีไม่ใช่สองเกิดทีละอย่างใช่ไหมแต่เข้าใจว่าสองไม่ใช่วิบากอารมณ์พูดอารมณ์ดีกว่าอารมณ์ที่ไม่ดีวิบากก็ไปรับสิ่งที่ไม่ดีจิตก็ไปรับสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมอารมณ์ที่ดีจิตก็ไปรับส่วนอารมณ์ที่ดีใช่ไหมจึงผัดกันไม่ได้เห็นสองดวงแต่ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันหรอกดวงใดดวงหนึ่งถูกไหมเข้าใจละนี่แหละกุศลเป็นส่วนที่เรารับวิบากแล้วเนี่ยเราเกิดมาก็เพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมมารับวิบากของสิ่งที่เป็นกุศลแล้วก็อกุศลใช่ไหมนี่แหละที่เป็นคนพูดว่าเกิดมาทำไรเกิดมาเพื่อรับวิบากพูดถูกไหมก็ถูกใช่ไหม
เห็นดีได้ยินดีได้กินดีไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับวิบากสิ่งเหล่านี้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันใช่ไหมตลอดทั้งชีวิตแต่เราไม่เคยรู้จักเขาเลยว่าเรากำลังแล้วรับวิบากอยู่ใช่ไหมสาธุสาธุเราไม่รู้เราไม่ค่อยเข้าใจเพราะเราไม่ได้ศึกษาทำความละเอียดใช่ไหมเนี่ยเรารับวิบากอยู่ตลอดทั้งวันเราใช้บริการของทวารทั้ง6อยู่เป็นประจำแต่ไม่เคยรู้จักเขาด้วยซ้ำไปใช้ไปโดยที่ไม่รู้จักเขาใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องมาศึกษาว่าไอ้ทวารทั้ง6ที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยมันมีประโยชน์ก็มีไม่มีประโยชน์ก็มีเป็นประโยชน์ที่ทำกุศลก็มีเป็นประโยชน์ที่อกุศลไม่มีก็มีแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยเราจะทำเพียงแต่ว่าความไม่รู้เมื่อความไม่รู้ก็เป็นสิ่งของอกุศลเป็นฝ่ายโมหะทันทีใช่ไหมเราต้องทำความรู้จักให้ได้รู้แจ้งว่าอย่างนี้ลุงหมันเป็นอย่างนี้คนรู้เวทนาเขาจะรู้เป็นก้อนๆทุกสุขเฉยๆเมื่อเรารู้เป็นก้อนๆเนี่ยถ้าลุงหมันมาตีก้อนนั้นมันแตกละเอียดขึ้นเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่ากุศลกับอกุศลมันเกิดขึ้นพร้อมกับเป็นกรรมที่จะต้องวิบากถ้าเราอยากคิดว่าเป็นก้อนเมื่อไหร่นะมันก็คือตัวอัตตานั่นเองแยกแยะกระจัดกระจายถ้าเรากระจัดกระจายสิ่งเหล่านี้ไอ้เรื่องรูปเรื่องนามออกไปให้ได้กระจัดกระจายให้ย่อยออกไปสุดท้ายตัวอัตตาก็ไม่รู้จะไปอาศัยอะไรเห็นความไม่มีตัวตนเท่านั้นเองใช่ไหมนี่แหละสิ่งที่ต้องการว่าเรายังมีความเห็นผิดอยู่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นสัตว์ขยายว่าไอ้ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสัตว์ให้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เข้าใจได้เมื่อไหร่เห็นได้เมื่อไหร่อัตตาเหล่านั้นก็ไม่มีที่อาศัยใช่ไหมโอเคสาธุสาธุขอบคุณมากครับอาจารย์นุ่มท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับสาธุก็วิญญาณขันเนี่ยฝ่ายค้านใช้เวลามากเกินกว่าก็คือที่พ่อลุงหมานกับพูดกันเมื่อกี้กับคุณสุขิตนะที่พูดกันกับสุขิตนะถอดได้ว่าวิญญาณขันเป็นนามขันล้วนไปรู้วิญญาณขันคือนามขันล้วนไปรู้รับอารมณ์เข้าอยู่ไม่ว่างเปล่ามีเวทนาสัญญาคอยพลั่งพลาวสังขารเงาก่อเรื่องราวในจิตตนสติรู้ปัญญาเห็นเป็นทางออกไม่ปล่อยจิตให้หลอกกับเหตุผลกำหนดรู้ไตรลักษณ์ให้เปี่ยมผลทุกข์ก็พ้นเมื่อเห็นตนเป็นธรรมดาธรรมทั้งหลายไม่ลี้ลับหากรู้แท้อยู่ในแค่กายใจมิไกลหนาอย่าหลงหานอกตนจนเวลาผู้รู้แท้อยู่หน้าตาคือจิตนี้สาธุสาธุดีมากเนื่องจากฝ่ายค้านได้ใช้คำอภิปรายไม่ไว้วางใจขันธ์5มานานแล้วครับไม่ได้แทรกอะไรนะฮะแค่ว่าฝ่ายตัดต่อบอกว่าสงสารกูด้วยสงสารกูด้วยถูกเลยฮะแค่นี้ครับท่านประธานก่อนหน้าเนี้ยเห็นภาพขันธ์5ทะลุเลยนะก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้ก่อนยังไงเดี๋ยวขอ3 นาทีเพื่อจะอธิบายที่บทสนทนากันเมื่อกี้เพื่อให้เข้าใจนะขอให้ความเคารพและนับถือกับอาจารย์พิชิตและคุณอาจารย์ชุกิตและเจริญพรเจริญธรรมพ่อลุงหมานและคุณโนริบอลและคุณชุกิตและปัญญาคุณมณินทรและคุณนายยูเซอร์ขึ้นมาเนี่ย97780ก็คือว่าการพูดถึงสภาวะรู้ของนามขันธ์ในขันธ์5เนี่ยกับรูปขันธ์ที่ไม่รู้นะ
รูปขันธ์ในขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเป็นรูปแต่ที่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวรู้นะและอะไรกันแน่ที่ต้องไปกำหนดรู้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็อธิบายได้ว่าขันธ์ห้าคืออะไรตอนแรกต้องรู้จักขันธ์ห้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะผ่านไปคนฟังไม่ทันขันธ์ห้าที่นี้คือรูปคืออะไรรูปคือสิ่งที่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเช่นเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะการสัมผัสอะไรต่างๆอันนี้คือเป็นส่วนรูปส่วนเวทนานั้นไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเป็นนามล้วนๆนะไม่รู้อยู่ที่ไหนในร่างกายเรานี่แหละเป็นความรู้สึกเวทนาเป็นความรู้สึกสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้เฉยๆก็ได้เวทนาสัญญาคือความจำได้ไม่รู้เช่นว่าเห็นแล้วว่าสิ่งนั้นคือต้นไม้สิ่งนั้นคือคนสิ่งนั้นคือสัตว์คืออะไรต่างๆนี่สัญญาคือจำได้หรือคำพูดอะไรต่างๆจำได้นี่คือสัญญาสังขารคือความคิดที่มันปรุงแต่งจากการได้เห็นแล้วก็ปรุงแต่งต่อไปอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือว่าอยากได้หรือปรุงแต่งคิดอะไรต่างๆต่อไปน่ะอันนั้นเรียกว่าสังขารคือความอยากที่ตั้งใจวิญญาณก็คือความรู้แจ้งในอารมณ์รู้แจ้งในวิญญาณนี่คือวิญญาณทางตาก็ได้ที่เกิดขึ้นถ้าได้ยินทางหูก็โสตวิญญาณทางตาก็จักขุวิญญาณก็วิญญาณ6เนี่ยจะทำงานอันนี้คือภาคของนามทั้งนั้นเลยตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในแปลเป็นภาคของสิ่งที่เป็นนามหาที่กวดน้ำด้วยนะตลอดจนถึงขันที่เป็นรูปนะก็เป็นรูปก็คือส่วนที่เป็นที่จับต้องได้เป็นคนที่ถูกรู้นะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเรียกว่านามขันธ์ก็เพราะว่าเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นรูปขันธ์ก็คือรูปธรรมแล้วก็สิ่งที่รู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสนะก็คือรูปธรรมเพราะนั้นเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะสภาวะรู้อยู่ที่ไหนสภาวะที่รู้จริงๆก็คือวิญญาณขันธ์คือรู้ในวิญญาณทั้ง6นะวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกับไหนพร้อมกับเวทนาสัญญาสังขารทุกครั้งที่มีการรับอารมณ์แต่เกิดตอนไหนนี่เราไม่มีเครื่องไปวัดเกิดตอนไหนเพราะเป็นเรื่องของนามธรรมในการรับอารมณ์แต่ละครั้งจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเช่นว่าตาเห็นรูปหรือแสงแล้วก็บวกใจก็แสดงว่าจิตได้เห็นแล้วก็จักขุวิญญาณทำงานขึ้นตอนนั้นพร้อมกับเกิดเวทนาคือความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่และสัญญาก็จำได้ว่ารู้อะไรเห็นอะไรตอนนั้นสังขารก็ปรุงแต่งว่าที่เห็นนั้นเป็นอะไรปรุงแต่งต่อไปแบบนี้ต้นเพราะฉะนั้นนามขันธ์เนี่ยโดยเฉพาะวิญญาณคือตัวผู้รู้เนี่ยตัวผู้รู้เนี่ยในเบื้องต้นยังไม่ใช่ผู้รู้จริงแต่คือยังไม่ใช่ผู้รู้จริงก็คือที่พ้นจากการยึดมั่นถือมั่นถ้าพ้นให้รู้จริงๆก็คือนามขันธ์โดยเฉพาะสิ่งเหล่านี้เป็นเบื้องต้นนะรู้ในเบื้องต้นนะแต่ยังไม่เป็นผู้รู้จริงเพราะทั้งหมดนั้นอยู่ที่จิตนะจิตจะต้องสัมปยุตกันเพราะฉะนั้นรูปขันธ์ไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะอะไรเพราะรูปขันธ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่สิ่งที่จะไปรู้อะไรดวงตาอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ดวงตาไม่รู้เองแต่เป็นสิ่งที่รับรูปแล้วก็ไปขยายผลต่อจิตนะในจักขุวิญญาณต่อไปหูก็ไม่ใช่รู้เองแต่มันรับเสียงได้รับเสียงแล้วก็มีจักขุวิญญาณทำงานต่อเพราะนั้นร่างกายไม่รู้เองแต่ความร้อนความหนาวเนี่ยก็รู้ด้วยจิตที่ไปรับเรื่องต่อก็คือเรื่องของร่างกายคือกายวิญญาณต่อไปเพราะฉะนั้นรูปขันธ์เป็นเครื่องรับส่วนผู้รู้จริงๆคือจิตก็คือนามธรรมที่ไปรับสภาวะนั้นๆแล้วก็ในที่นี้อะไรกันแน่ที่ไปกำหนดรู้ในธรรมทั้งหลายที่ไปกำหนดรู้ในอะไรกันแน่คำตอบก็คือสติสัมปชัญญะที่เกิดร่วมกับจิตในขณะนั้นๆโดยมีวิปัสสนาญาณคือปัญญานั่นเองปัญญาเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่รู้ตามทันตามความเป็นจริงรู้ทันตามความที่มันเป็นจริงเช่นว่าสติระลึกได้ทันทีว่านี่คืออะไรสัมปชัญญะก็รู้ทันทีว่ามันเป็นอะไรมันเป็นไปตามไตรลักษณ์ได้อย่างไรนะวิปัสสนาก็สามารถแยกเป็นรูปและเป็นนามวิปัสสนานี่จะแยกออกไปเป็นรูปนามแล้วก็เห็นรูปเกิดนามเกิดรูปดับนามดับอันนี้คือเรื่องของวิปัสสนาปัญญา
ก็จะไม่หลงยึดด้วยเป็นตัวเราสรุปว่ารูปขันธ์ไม่รู้เรื่องเพราะเป็นสิ่งที่ถูกรู้แต่นามขันธ์โดยเฉพาะวิญญาณขันธ์ในตาหูจมูกลิ้นกายใจโสตวิญญาณจักขุวิญญาณอะไรทั้งหลายเหล่านี้ในวิญญาณในขันธ์ในนามขันธ์เนี่ยก็จะรับรู้นะสภาวะรู้เป็นสิ่งเป็นสภาวะที่ไปรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในภาคของนั้นภาคตาก็รู้ในการเห็นภาคหูก็รู้ในการฟังแต่การกำหนดรู้ธรรมทั้งหลายอย่างถูกต้องเนี่ยต้องอาศัยสติและอาศัยปัญญาจึงจะรู้ปัจจุบันขณะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ตั้งอยู่แล้วสิ่งนี้ดับไปปัญญาที่จะไปตัดสินไม่ใช่อะไรต่างๆที่ไปหลงรู้ในการยึดติดถ้ายึดติดก็ไม่ใช่เป็นการรู้ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นตามที่พระรูมานได้อธิบายไปก็จะเข้าใจประมาณนี้สาธุเดี๋ยวให้พรก่อนเชิญยกเชิญกินแก้วขึ้นมานะเชิญเลยคุยต่อยะถาวริวหาปุราภริปริเดสาขลังเอวะเมวะเตจินังเปตนังอปติชิตังพิจังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามนิโชติรโสยถาดีและวันนี้หมายมีนางอัมพรไข่เนาะใบก่อนอัมพรใบพองได้ทำบุญทำกุศลตาลไปหาพ่อศรีนวลคะลีและแม่วันดีคะลีอันในหลวงรับไปแล้วนะขอไปสู่ภพภูมิดีได้อยู่ได้กินได้บริโภคกลับกลายเป็นข้าวทิพย์นำทิพย์อาหารทิพย์ไปสู่ภพสู่ภูมิดีๆสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าขอบุญกุศลได้แผ่ไปขอพ่อศรีนวลคะลีและแม่วันดีคะลีรับสมสนสู่ภพสู่ภูมิโดยสวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งไปนั่นถึงจะมีความสุขเดินสัมปรายภพและในหัวผู้เศร้าอัมพรใบพองและครอบครัวได้ทำบุญทำกุศลหาจงได้สำเร็จตามความปรารถนาทุกประการและบุญกุศลการมาพบกันสายมีแต่ความสุขความเจริญในในสิ่งที่ทางจากเจตโลกธรรมาทันติยุโนสุขังพลังใส่ตู้3,000นี่น่าจะเป็น3,000 ล้านนะทีนี้ใส่ตู้เอาละเพราะว่าแก้วกับเกษตรมาถึงแล้วไงเอาละนี่ก็บึง3,000วันนี้ครึ่งล้านแล้วพี่สุเชษวันนี้ครึ่งล้านแล้วใกล้จะถึง3,000 ล้านแล้ว3,000 ล้านกี่ไปเลย3,000 โบกไปอุบลนะจ๊ะ3,000 ล้านอยู่จังหวัดอะไรถึง 3,000วางมือวางบนอยู่บนไปเที่ยวบนผาแต้มแล้วก็นี่ครับน้ำลงที่อยู่ดูบานิมนต์ต่อเลยประธานหลวงพี่วิชิตฉันอยู่แล้วเดี๋ยวให้พรก่อนหลวงพี่ฮอตสันอยู่เปล่ายะถาวริวหาปุราภริปริเดสาขลังเอวะเมวะโตชินังเปตนังกปติอิชิตังทิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยถามนิโชติรโสยะถาดีและคุณภาวินีตานะคำตานีตานะคำได้ทำบุญทำกุศลทำบุญทำกุศลไปถึงยังป่อนิยมตานะคำแม่คำน้อยปิงชัยขอป่อนิยมตานะคำในคำน้อยปิงชัยได้รับสมุสนได้อยู่ได้กินบริโภคอันนี้ส่งผลบุญทานทั้งหลายในกับการเข้าทิพย์น้ำทิพย์เป็นอาหารที่มันส่งให้การถวายสังฆทานไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีตลอดถึงคุณพนิกาสิงห์นันทำบุญนี้ไปหานางสาวดาหวันสิงห์นันย้ายใบสากลางขอรับส่งสนขอบุญกุศลหายแผ่ไปให้ไปสู่ภพสู่ภูมิดีได้อยู่ได้กินบริโภคเข้าทิพย์น้ำทิพย์อาหารที่เป็นอาหารในส่งผลบุญทานสังฆทานไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าแก่เขาเจ้าทั้งหลายที่ได้กล่าวนามาทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เพื่อได้ไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีขอญาติทั้งท่านทั้งสองที่หลวงรับไปแล้วบรรพบุรุษทั้งหลายของเธอทั้งสองที่ได้มาทำบุญนี้ได้รับสมส่วนตามกรรมภาวนาจุยงจุประการสู่ภพสู่ภูมิดีได้อยู่กินบริโภคและบุญเหล่านี้ได้กลับมาปกปักรักษาตนตัวครอบครัวมีความสุขความเจริญวัฒนศิลป์จันจังวุฒิธรรมจันจดาโลธรรมะทันติอายุโนสุขังพลังซองใส่ตู้ใหญ่เชิญถ้าไม่มีเดี๋ยวเราพูดต่อนิมนต์ไปรูปทั้ง5หาใช่ผู้ไปรู้ตาหูกายอยู่เฉยเป็นเครื่องใช้เสียงกลิ่นรูป
ล้วนถูกรับจากภายในแต่ผู้รู้แท้จริงไซร้คือจิตใจนั่นเองสาธุเมื่อกี้ติดค้างเรื่องอะไรไว้แล้วข้ามไปมีคำถามอยู่ข้างล่าง การกำหนดจิตอยู่ตรงไหนครับอาจารย์เอาละการกำหนดจิตอยู่ตรงไหนครับอาจารย์เนี่ยจิตอยู่ที่ตัวรู้คุณรู้ตอนไหนก็นั่นแหละจิตอยู่ตรงนั้นแหละจิตเป็นนามธรรมไม่สามารถบอกรู้ว่าดูที่ไหนตอนนี้ถ้าจะยินเสียงจิตอยู่ที่หูถ้าตาเห็นจิตไปอยู่ที่ประสาทตาจักขูวิญญาณมันทำงานร่วมกันจิตไม่มีที่อยู่ที่อาศัยมันอยู่ปกติมันอยู่ในหทัยวัตถุในมโนมนใจอันนี้ตอบแบบโลกนะมีคำถามอยู่2 วรรคนะคือว่าวรรคแรกเนี่ยการกำหนดจิตคำว่าการกำหนดจิตน่าจะเป็นการที่จะรู้ด้วยสติหรือเปล่าเสร็จแล้วจิตอยู่ตรงไหนอันนี้เขากำลังหาจิตว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดอยู่ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่ากำหนดได้แล้วว่าเอาจิตไปอยู่ตรงไหนก็จิตอยู่ตรงนั้นอันนี้มันเป็น2 คำการกำหนดจิตเอางี้โอเคครับเรคคอร์ดทำงานคือการกำหนดจิตเนี่ยคือให้จิตรู้ในปัจจุบันอารมณ์คือการมีสติรู้เท่ารู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในกายและจิตใจในขณะนั้นคือตอนเนี้ยรู้ไม่หลงไปกับอดีตไม่ต้องคิดตอนนี้ฟังอยู่รู้ในปัจจุบันไม่หลงว่าประวันทำอะไรไม่เผลอไปคิดถึงอนาคตที่ยังมาถึงรู้ตอนนี้เราคุยกันจิตอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่หูไม่หลงไปตามอารมณ์มากระทบนั้นก็รู้ก็คือรู้อารมณ์ในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่ใจรับรู้หรือเรียกว่าธรรมอารมณ์สิ่งที่กำหนดรู้ได้ในปัจจุบันมีหลายอย่างเช่นรูปธรรมและนามธรรมนะรูปธรรมเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกายอย่างเช่นเวทนาเนี่ยมันไปเกิดขึ้นเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆนะมันไปเกี่ยวข้องกับกายการเคลื่อนไหวของร่างกายยืนเดินนั่งนอนอันนี้เป็นรูปธรรมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้รูปธรรมรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมีการตึงปวดหย่อนนั่งอยู่ตรงนั้นตรงนี้หนาวร้อนอะไรต่างๆนะลมพัดเย็นพัดลมพัดแอร์พัดเย็นนี่อันนี้เป็นรูปธรรมส่วนนามธรรมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับใจทั้งนั้นคือความคิดความนึกตอนนี้คิดนึกว่าพูดอะไรเรื่องอะไรอารมณ์โกรธโลภหลงเป็นสุขฟังแล้วเป็นสุขฟังแล้วเป็นทุกข์ฟังแล้วโลภหรือหลงหรือโกรธฟังแล้วไม่เข้าใจไม่อะไรต่างๆนั่นแหละถามว่าจิตอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่อารมณ์ตอนเนี้ยสภาวะจิตเป็นไงตอนนี้มันฟุ้งซ่านหรือมันหดหู่หรือมันสงบหรือมันชอบใจมันอะไรสภาวะจิตเป็นไงก็นั่นแหละจะดูว่าทำไมว่าจิตของเราอยู่ตรงไหนนะนี่ทำไมต้องกำหนดรู้ในปัจจุบันอารมณ์เพื่อให้เห็นความจริงให้เห็นความจริงไงว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงนะมันไม่เที่ยงไงเมื่อกี้เห็นแล้วเดี๋ยวนี้พูดมากี่ประโยคมันก็ดับไปหมดแล้วมันไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเป็นทุกข์มันเปลี่ยนแปลงไม่อยู่ในกับร่องรอยไม่อยู่ในตัวเลยดังนั้นจึงไม่ใช่ตนก็คือเป็นอนัตตาเนี่ยเพื่อรู้ความจริงเนี่ยเสียงที่อาตมาพูดเมื่อกี้ใครที่ถามขึ้นมาเมื่อกี้มันดับไปแล้วเกิดขึ้นมาดับไปดับอย่างเงี้ยให้รู้ตามความเป็นจริงเพื่อไม่ให้หลงไปตามอารมณ์เช่นเวลามีความโทสะมีความโกรธถ้ารู้ทันอารมณ์โทสะก็จะไม่ทำให้หลุดทำในสิ่งที่ไม่ดีโกรธขึ้นมาแล้วเนาะรู้แล้วโกรธเนี่ยรู้ปัจจุบันรู้สำคัญว่าจะไม่ทันจิตมันจะปรุงแต่งต่อไปโกรธก็เลยต่อไปด่าอะไรต่างๆพลันมือได้มือทันเท้าได้เท้าเนี่ยอันนี้คือไม่รู้อารมณ์ถ้ารู้อารมณ์โกรธขึ้นมาโกรธรู้นั่นแหละเป็นการที่จะรู้ปัจจุบันอารมณ์แล้วก็สามารถกำหนดอารมณ์ได้คือไม่ไหลไปตามโทสะนั้นเนี่ยอันนี้คือจิตอยู่ที่ไหนนะเพื่อเป็นพื้นฐานของการวิปัสสนาก็คือว่าการเห็นไตรลักษณ์
เห็นอะไรที่มันเกิดมันดับเนี่ยจะได้เห็นจนเกิดปัญญาเพื่อจะได้ไปปล่อยวางอย่าไปยึดมั่นว่าที่ด่ามาเป็นตัวเราโดนด่าอันนี้ยึดแล้วไม่เห็นไตรลักษณ์แล้วที่จริงเราก็ไม่มีเรามันจะสลายไปแม้แต่หยาบก็คือเสียงนั้นสลายไปแล้วจบไปแล้วนิจังทุกขังหน้าตาทำงานจบแล้วและแม้แต่รูปกายของเราที่เป็นรูปขันธ์เนี่ยมันก็สลายมันเปลี่ยนมาตลอดนะตั้งแต่เป็นอยู่ในท้องเป็นทารกเป็นเบบี้เป็นเด็กเป็นทารกเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรมันเปลี่ยนมาตลอดเลยเราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่จะให้เห็นก็คืออีก100 ปีว่าเราทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนอันนั้นรูปขันธ์จะเห็นได้ชัดว่ามันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นโดยหยาบนี่ก็คือโดยละเอียดเนี่ยก็คือจิตละหยาบก็ตามละเอียดก็ตามคือคำพูดเสียงอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาอันนั้นก็เป็นวิปัสสนาเป็นไปตามไตรลักษณ์เพื่อให้พ้นทุกข์ยังไงก็แนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้เพราะฉะนั้นถ้าสนใจในเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็จะได้รู้ทันนะรู้ทันหรือว่าต้องไปนั่งสมาธิก็ดีนะหรือว่าสามารถเข้าใจคำบริกรรมง่ายว่ารู้ทันอะไรต่างๆเกิดขึ้นให้รู้ทันหรือว่าอะไรเกิดขึ้นกับกำลังโกรธนะเหมือนกับที่พระอาจารย์เจ้าคุณต้นบอกความโกรธมาถูกกับจิตความโกรธมาถูกกับจิตถูกความโกรธนะจิตรู้ความโกรธข้องงำความโกรธข้องงำจิตอันนี้คือทักอารมณ์เพื่อจะให้รู้ทันว่าความโกรธเข้ามาแล้วตอนนี้จิตเราอยู่ในปัจจุบันเรารู้ความโกรธมาความโกรธถูกจิตได้รู้ความโกรธอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้แหละเป็นการที่เราจะได้รู้ทันในปัจจุบันอารมณ์รู้ทันในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่พัฒนาหรือว่าจะไม่ปรุงแต่งต่อไปเป็นความทุกข์ก็จะได้ดับตรงนั้นเลยแบบนี้ก็ได้นั่นแหละจิตอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงปัจจุบันอารมณ์นี่แหละทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่อธิบายมาสาธุครับสาธุครับ โอ้ย อาจารย์ทุกท่านแล้วก็ที่ลงไลน์ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าคงได้สนทนากันใหม่กราบนมัสการทุกท่านแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านสาธุ ทุกท่านนะครับจ้ะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายแล้วโนริพรก็เกิดใหม่ครับก็บอกให้ฟังที่เป็นลูกไส้ที่เอามาจากลำไส้คนครับที่เป็นโปรไฟล์ครับเป็นลูกไส้ใหญ่ครับที่เป็นนี่เหมือนกันคือครับลูกไส้ใหญ่ครับผมเป็นลูกไส้ใหญ่ของในท้องของเราเองครับนี่เป็นรูปภาพโปรไฟล์ครับลูกไส้ใหญ่สาธุก็กับมองแบบว่ากับผมสาธุกับผมอะไรแต่ละคนเนี่ยโอ้โหตามไม่ทันเลยตามไม่ทันรูปนามของแต่ละคนเนี่ยสาธุคนจกคิดในรายถามพระลุงมานี่มีคำถามจากคำพูดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นวิญญาจากไอโสตวิญญาณไปรับเสียงเป็นรูปให้โสตวิญญาณที่ไปรับเสียงเนี่ยมันรับรู้แล้วอารมณ์ที่เกิดอยู่ทางหูเพราะหมายอธิบายช่วงที่มันขึ้นไปทางใจเนี่ยมันเคลื่อนหรือมันจะทำยังไงคือไม่มีเหมือนกับว่าพระครูบาเขาพูดถึงว่ารับอารมณ์มาเสร็จแล้วไปทำอารมณ์อะไรเนี่ยนั่นมีขั้นตอนและละเอียดลงไปลึกได้ไหมครับอาจารย์นุมันเพราะอาจารย์นุมันอยู่ไหมเนี่ยเนาะคุณหมออยู่ยัง มันจะคำถามมันมีงงใช่ไหมแต่จะได้ว่าผมกำลังพูดถึงปัญจทวารกับมโนทวารนะครับมันที่มันขึ้นจากปัญจทวารเนี่ยมันจะไปช่วงของมโนทวารเนี่ยมันเหมือนว่ามันมีการรับรู้ทางหูแล้วใช่ไหมเมื่อเป็นอารมณ์ทางหูแล้วมันจะไปสื่อตรงทางหูไปสู่ใจเลยเนี่ยมันมีรายละเอียดตรงนี้ไหมครับวิถีก็ได้ครับทุกมันคำถามมันจะยากกับผู้ฟังหรือเปล่าใช่ไหมมันจะยากไปก็อธิบายแบบง่ายได้ไหมคือเราก็ห่วงคนที่เขาฟังไม่ได้อะไรก็มีมันไม่เกินไปมันมีคำว่าอารมณ์กับธรรมารมณ์นะอาจารย์ทุกมัน
ที่หูมันไปรับเนี่ยคืออารมณ์ใช่ไหมแล้วขึ้นสู่ใจเนี่ยมันก็คือเป็นธรรมารมณ์อย่างนี้หรือเปล่าผมก็เลยมันเชื่อมต่อกันช่วงนี้ยังไงมันอธิบายให้แบบสั้นๆง่ายๆแต่มันยากไปก็มันสั้นไปก็ได้ครับมันสั้นไม่ได้หรอกก็ของมันยากแล้วจะให้อธิบายสั้นๆมันก็รู้ไม่ได้คือเดี๋ยวตมาลองอธิบายนะคืออย่างนี้เป็นคำถามที่เยี่ยมมากนะในคำถามนี้แล้วก็เป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาทด้วยนะถ้าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทในการเกิดขึ้นของจิตที่รู้อย่างละเอียดในทางปฏิบัตินะเราอาจจะอธิบายว่าขั้นตอนของการรับรู้อารมณ์ทางหูเนี่ยเสียงเนี่ยมันเข้ามาได้อย่างไรและอะไรที่เกิดตามมานะมันสั้นเสียงสั้นเสียงชัดเสียงลึกหรือตามแนววิธรรมหรือบวกวิปัสสนาเป็นอย่างไรขั้นตอนก็คือว่าหูรับเสียงนำไปสู่การรู้อารมณ์นะทางโสตประสาทนะหูรับเสียงทำให้รู้อารมณ์หนึ่งเสียงมากระทบหูหัวหูดีนะกระทบหูอันนั้นเรียกว่าสัทธารมณ์มากระทบโสตประสาทสัทธารมณ์มากระทบโสตประสาทก็คือเสียงเป็นรูปธรรมในที่นี้เราเป็นรูปธรรมแล้วหูก็คือรูปขันธ์เพราะนั้นเป็นเพียงวัตถุสองอย่างมากระทบกันยังไม่เกิดการรู้ใดๆเสียงกับหูมากระทบกันอย่างรู้ใดแต่ที่รู้นั่นก็คือโสตวิญญาณคือจิตในขณะนั้นพร้อมทำงานทันทีคือมีใจเป็นอุปกรณ์เสริมเมื่อเสียงกับหูมากระทบกันจิตที่พร้อมจะรับก็มาบรรจบกันพอดีจึงเกิดโสตวิญญาณคือจิตที่รู้เสียงเพราะฉะนั้นนี่คือวิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์ทางโสตวิญญาณที่รู้เฉพาะเสียงตาไม่รู้ได้นะตาไม่เห็นได้อย่างนี้ขึ้นแล้วเกิดอะไรเกิดเวทนาทันทีเลยพอเสียงเข้ามาปั๊บเสียงเกิดการรับรู้จิตก็รู้ทันทีว่าเสียงนั้นน่าฟังก็เป็นสุขเวทนาเสียงนั้นเสียงด่ามันแสบหูมันด่ามาก็เป็นทุกขเวทนาเสียงไม่เฉยๆเป็นอทุกขมะอสุขมะเวทนาเนี่ยเวทนาก็เข้าไปแล้วนะนี่คือเวทนาขันธ์เกิดขึ้นควบคู่กับตอนที่ได้ฟังแล้วสัญญาขันธ์เป็นไงก็จำได้ว่าเสียงนั้นเคยได้ยินมาแล้วนะเสียงพ่อลุงหมานหรือว่าเสียงใครด่าอย่างนี้นะถ้าเคยได้ยินแล้วก็รู้ว่าเสียงนั้นคือเสียงพ่อลุงหมานหรือเสียงนั้นเสียงนาฬิกาถ้านาฬิกาตีดังนะถ้าไม่คุ้นก็จิตก็เริ่มสงสัยหรือแปลความมันเป็นเสียงใครมันเป็นใครอันเนี้ยคือสัญญาขันธ์เริ่มทำงานต่อไปแล้วนี่สังขารขันธ์เราเป็นไงมันคิดปรุงแต่งตีความชอบหรือไม่ชอบนั่นมันไม่ชอบเพราะอะไรชอบเสียงนี้อยากฟังต่อก็เป็นโลภะแล้วไม่ชอบเสียงนี้หงุดหงิดก็เป็นโทสะหรือเฉยๆก็หรือฟุ้งซ่านหรือเฉยๆก็เป็นโมหะไปอย่างนี้อันนี้สังขารขันธ์ในขันธ์ห้าก็ปรุงแต่งตามอารมณ์ตามไปแล้วนะอันนี้จิตไปเกาะเกี่ยวจิตไปยึดอารมณ์นั้นว่าเป็นของเรากำลังได้ยินอย่างนี้ถ้าจิตไม่รู้ทันตามความเป็นจริงก็เกิดการยึดมั่นว่าฉันได้ยินแล้วนะยึดมั่นว่าเสียงเนี้ยทำให้ฉันโกรธจิตก็ยึดมั่นแล้วแท้ที่จริงแล้วขันธ์ทั้งหลายมันทำงานตามธรรมะตามของมันสรุปก็คือเสียงมากระทบหูเกิดโสตวิญญาณทำงานพอทำงานแล้วเวทนารู้สึกชอบหรือไม่ชอบก็ว่าไปแล้วก็สัญญาจำได้ที่เกี่ยวกี้ชอบหรือไม่ชอบและสังขารก็ปรุงแต่งในการชอบไม่ชอบนั้นแล้วยึดถือก็ไปเป็นทุกข์ขณะหนึ่งทุกขณะจิตทุกข์ก็เกิดขึ้นแต่ถ้าเรามีสติรู้ทันตั้งแต่เสียงมากระทบหูก็จะเห็นเพียงแค่เสียงกับรูปแล้วเราได้ยินก็เป็นนามก็ดับลงไปคือไม่ปรุงแต่งไม่ยึดมั่นก็ไม่ทุกข์ต่อไปนะแต่เนี้ยเป็นต้นเพราะว่าถ้ามันมากระทบอย่างนี้เราก็รู้นะก็รู้ว่ามันมากระทบไม่ปรุงแต่งต่อไปนั่นแหละเป็นกระบวนการทำงานในที่นี้ก็หมายความว่าเสียงดังมากระทบหูดูเงียบง่ายแต่เบื้องลึกมีเงื่อนไขไม่ธรรมดาหูเป็นช่องเสียงเป็นเหตุเปิดประดานะ
จิตเข้ามารับอารมณ์กลางใจจิตเข้ามารับอารมณ์กลางจิตใจโสตวิญญาณผุดขึ้นทันให้รู้เสียงเวทนาเคียงคู่ไม่หนีไกลสุขหรือทุกข์สุขหรือทุกข์เย็นชาเฉยชาพลันเกิดในตามด้วยใจจำแนกเสียงนั่นคือใครสัญญาคิดเสียงแม่หรือเสียงหมา สัญญาณสังขารมาปรุงแต่งใจฝันใฝ่ชอบก็ดีไม่ชอบก็โกรธในใจหลงไหลไม่ติดเสียงใจหลงไหลไปติดเสียงไม่รู้ตัวถ้ามีสติรู้ได้ไม่ยึดเสียงเห็นเพียงเสียงเกิดดับไม่หมุนมัวจิตไม่ปรุงไม่ยึดไว้ใจไม่กลัวเสียงก็กลัวไม่ไหว้เมื่อใจดูรู้อริยสัจในเสียงเพียงสั้นย่อทุกข์ไม่ก่อเมื่อเห็นแจ้งด้วยตาใจเสียงก็ธรรมะนามขันธ์ทำหน้าที่ไปเหลือเพียงรู้อันใสเย็นเบาสาธุประมาณนี้นะสาธุสาธุ ให้พรก่อนเชิญเลยยะถาวริวหาปุราภริปรินิสาขลังเอวะเมวะโตทินังเปตนังกัปปะเดชิตังทิตังตุมังคุปะเมวัสมิสกุสเกปุเรนตุสังกปะจันโทปนะโสยะถาโมโตติโสยะถาดีและนางสาธิตาจันแก้วทิตาจันแก้วและครอบครัวได้ทำบุญมาเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรของทิตาจันแก้วทั้งครอบครัวได้ทำบุญทองสมไปหาเจ้ากรรมเวรขอเจ้ากรรมเวรของทุกท่านทุกคนในครอบครัวรับส่วนบุญสมกุศลขอเจ้ากรรมเวรให้สู่ภพภูมิดีให้สู่สวงสวรรค์จากฟ้าให้เจ้ากรรมเวรรับส่งสนและขอโมทนาและอโหสิกรรมอย่าได้มาเป็นเวรเป็นกรรมอย่าได้มาสร้างกรรมสร้างเวรอย่าได้มาสร้างปัญหาประสักต่างๆเหตุเพศภัยทั้งหลายอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงได้หมดไปให้ไปก็ได้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นสุขสู่ภพภูมิที่ดีแก่เจ้ากรรมเวรและอโหสิกรรมเพื่อโทษภัยทานต่อการวัฏฏานศีลสัญญังพุทธาจารย์จัตตโลธรรมานทันดีโยโนสุขังพลังข้าวซื้อมาใหม่เนี่ยไม่ถึงนั่นแหละเห็นเนี่ยไอตัววิญญาณเข้าไปรู้เสียงเห็นหรือยังข้าวเห็นหรือยังเมื่อถามว่ามีรูปกับนามเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ว่าไม่มีเข้ามันมีเข้าขณะที่ฟังเนี่ยมีรูปมีนามเกิดขึ้นขณะนั้นน่ะอาหารปรุงต้องจัดเลยปรุงเอาหน้าไว้ตอนก็ได้เพราะนามมาทำแล้วน่ะมีขันธ์สี่เกิดขึ้นมีวิญญาณเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเพราะนี่เป็นฝ่ายนามธรรมแล้วฝ่ายรูปธรรมก็มีรูปกับเสียงจัดมีใครเนี่ยเขาทำสามประการมาดูนั่นกองอยู่ขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูว่าจะแยกรูปรูปนามไม่ฟังอย่างเช่นคุณคิดเนี่ยกำลังฟังตั้งนัสสะธรรมสังขารนัสสะจัดมารู้เรื่องราวในเสียงในพ่ออะไรมานั่นแสดงว่าตัวสังขารกำลังปรุงแต่งเพื่อจะให้ตัววิญญาณไปรู้เรื่องในเสียงหรือว่าผมกำลังพูดเนี่ยจัดเลยคุณจุกคิดกำลังพิจารณาเสียงที่มีสังขารปรุงแต่งจึงรู้เรื่องได้ขายนี่ตัวเอาออกวันที่ฟังไปเพลินฮะอันนั้นใครซุกอันนั้นใครซุกติดเป็นถามว่าคุณจุกคิดมีหูไหมในตรงนั้นใครดิบอ่ะมีมีเสียงอยู่ไหมมีแล้วทำไมไม่ได้ยินในถุงใครดิบแต่เพราะอะไรจึงหลับได้แค่ถุง2 ถุง
ไม่ใช่เพราะจิตมันไม่ได้ขึ้นไปรับเสียงอ๋อจิตหลับใช่ไหมจิตก็เข้าลงสู่มโนทวารอันนี้แยกกันแล้วจิตไม่รับเสียงมันคือการหลับนั่นแหละใช่ไหมแล้วจิตไปไหนจิตไม่ได้อยู่ที่หูเสียงรบกวนเสียงมาจากไหนแล้วคุณบ้าปิดเสียงช่อง9หน่อยดังนั้นเชิญเขาลงไปก่อนก็ได้ต่อไหมต่อเลยเขาปิดไม่ได้ก็เชิญลงก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นจะได้ว่าหูกับเสียงเนี่ยมันรู้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นหูเนี่ยรับเสียงไม่ได้ใช่ไหมแต่รับกระทบได้นะรับเสียงรับได้แต่ว่ามันไม่รู้เรื่องตัวที่รู้ไม่แกะอะไรพวกนี้ทำไมไม่แกะตัวที่รู้เรื่องคือตัววิญญาณเข้าไปรู้เสียงแล้วรู้เรื่องราวในเสียงก็คือตัวสังขารป่าไม่ไหนฮะป่าที่ปิ้งอุ่นกันมีบนป่ายไหมเนี่ยสังขารที่มีที่ปิ้งมีป่ายเอาหนีแมวไงปิดไปก่อนเด็กกี้กันยังงงบั่นย้อนนิดหนึ่งย้อนกลับไปนิดหนึ่งเมื่อกี้คุณบาเขาพูดเห็นเช่นนั้นเลยใช่เสียงเขารบกวนก็เลยไม่เป็นประโยชน์ย้อนกำลังสลับคำเชิญต่อปิดแล้วย้อนตรงไปรับเสียงก็อย่างเมื่อกี้บอกว่าเวลาคุณคิดฟังเนี่ยนะขนาดฟังเนี่ยฟังวิทยุเนี่ยแล้วรู้เรื่องราวใช่ไหมขนาดนั้นมีจิตก็คือมีรูปกับนามเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมมีทั้งรูปทั้งนามมีทั้งขันธ์ห้าใช่ไหมขันธ์ห้าเนี่ยเกิดขณะที่ฟังเสียงใช่ไหมแล้วทีนี้เรามาพูดอีกทีหนึ่งเอานี้จะไปไกลอีกนิดหนึ่งก็คือขณะที่รูปนามเกิดขณะนั้นให้รู้ว่าขันธ์ห้ากำลังเกิดขณะที่ขันธ์ห้ากำลังเกิดให้รู้แต่ว่าขณะนั้นทุกข์กำลังเกิดถูกไหมพระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ขณะเห็นขณะได้ยินขณะนั้นทุกข์กำลังเกิดถูกต้องไหมว่าขันธ์ห้าเขากำลังเกิดเนี่ยเราจึงรู้ว่าขณะที่เราได้ยินนั่นแหละเรารู้จักทุกข์เนี่ยตามเครือก็คือขันธ์ห้านั่นเองใช่ไหมเนี่ยทุกข์กำลังเกิดปึงแล้วเสียแล้วก็ใช่ไหมขันธ์ห้ากำลังเกิดอยู่เนี่ยทีนี้ว่าขณะที่เราจะแยกออกหมายถึงว่าเอารูปกับนามออกจากกันขณะที่คุณถูกคิดหลับขณะนั้นไม่มีจิตเกิดที่ตาถูกต้องเกิดที่หูไกลไว้ก่อนถ้ามีก็เอามันจึงได้ยินเสียงไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหูได้ยินเสียงไม่ได้เอาเนี่ยมันปึงแล้วจะเสียแล้วก็คือตัวจิตน่ะถูกต้องไหมเพราะอะไรจิตไม่ได้นี่ตัวกระเพราไว้ให้เขากินโมอาศัยมโนทวารมันจะมารับรู้ที่หูไม่ได้ใช่ไหมมันได้มันคนละส่วนแยกออกยังแต่นี่เมื่อมันเป็นอย่างนั้นจึงถามว่าเรารู้เสียงได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสภาวะของหูเขาจะรู้ได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของหูหูมันเป็นเรื่องของสภาวะธรรมต่างหากเราไปยึดว่าเรารู้เสียงเห็นไหมเรารู้เรื่องในเสียงไงจะมีตัวเราตัวอัตตาเข้าไปแต่จริงๆสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นเกิดตัวสภาวะเขามาประชุมแล้วก็ทำงานกันเกิดขึ้นไม่ใช่มีตัวเราเข้าไปแต่เราไปยึดสภาวะเหล่านั้นน่ะว่าเป็นเราทั้งหมดเห็นไหมพอจะได้มองเห็นภาพสักนิดไหมมองเห็นภาพเยอะเลยย่าน้องหมานมองเห็นภาพเยอะเลยครับนั่นแหละมันก็เลยทีนี้เวลาเรามโนทวารไอตัวจิตที่อยู่ในภวังคจิตมันขึ้นมารับใหม่มันขึ้นรับที่หูเพื่อจะได้ยินเสียงใช่ไหมมันรู้เรื่องแล้วที่เราแยกกันเนี่ยนี่เอามารวมกันใหม่เราก็จะคิดว่าถ้าเราแยกไว้เราก็จะคิดว่า
หูเราได้ยินเสียงแค่หูก็ไม่ใช่เราใช่ไหมลูกเสียงก็ไม่ใช่เราไอ้ตัวรู้เสียงก็ไม่ใช่เราแต่เป็นแต่ตัวสภาวะธรรมเขาเกิดขึ้นมาทำกิจร่วมกันจึงเกิดการได้ยินเสียงคุณการรู้คุณการรู้เสียงแล้วเป็นรู้เรื่องราวในเสียงได้อีกไอ้นี่ตัวสัญญาที่จำเอาไว้ใช่ไหมว่าเขาพูดอย่างนี้ซื้อมาอย่างพูดอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะสัญญาเขาเคยจำเอาไว้ได้ว่าเสียงอย่างนี้เสียงใครเสียงจากนี้มาจากไหนตอนนี้จึงเกิดการสมมุติขึ้นมาอีกโอ้โหเรื่องราวมันยาวยาวเข้าใจเห็นไหมล่ะอันนี้เมื่อเราได้ทวารใดทวารหนึ่งทวารที่เหลือก็จะคล้ายๆกันแต่เพียงเกิดแต่ทวารใช่ไหมจบยังเอาแค่นี้ดีกว่าไหมถ้ามันเยอะมันก็จะไม่ได้อะไรไปนะอันนี้คุณโยคิดก็เอาทวารตาบ้างพิจารณาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าไม่มีตัวอัตตาจริงไหมเป็นแต่สภาวะเขาเกิดขึ้นถ้าเราก็ไม่รู้สภาวะเหล่านั้นที่จริงเรารู้สภาวะที่จริงแล้วรู้ตัวสภาวะตัวสภาวะเขาเกิดแต่เราไม่รู้ตัวสภาวะเขาเกิดเขาทำงานใช่ไหมแต่เขามีสภาวะมาสอนเรามาบอกเราแต่เราไม่รู้จักเราไม่รู้ตัวสภาวะเราก็จะยึดเอาเองว่าเราเห็นเราได้ยินเรารู้กลิ่นใช่ไหมอันนี้เรามีความเห็นผิดมีความวิปลาสไปว่าเราเห็นเราได้ยินแท้จริงไม่มีตัวเราตัวเขาเข้าไปได้ยินเลยไหมเห็นไหมล่ะครับเราไปยึดเอาเองถ้าละเอียดอย่างนี้หายข้องใจตรงที่ว่ามันเป็นการทำงานครบกระบวนการมันเนี่ยใช่สภาวะเขาทำงานของเขาเองแต่เราไปยุ่งว่าไม่เป็นก้อนเลยถ้ามันเป็นก้อนแล้วเนี่ยมันก็แยกยากเนาะอันนี้มันไม่เป็นก้อนหมันนั่นแหละก็เพราะอย่างนี้แหละที่ทำที่ถูกปิดบังเอาไว้พระเจ้าก็มาแสดงให้เราได้ฟังได้ยินใช่ไหมครับแล้วก็หมั่นแยกอย่างเนี้ยเราก็จะเห็นสภาวะเฮ้ยมันใช่พระเจ้าแสดงอย่างนี้เพื่ออะไรให้เป็นตัวอัตตาเกิดขึ้นมาเมื่อตัวไม่มีอัตตาเราทำลายตัวอัตตาเสียได้สภาวะเราจะเห็นได้ว่าความเป็นจริงนั้นมันเป็นอย่างนั้นสภาวะเขาเป็นอย่างนั้นเมื่อเราเห็นอย่างเนี้ยเราจะมีความสบายใจอยู่อย่างที่ไม่ยึดถือใช่ไหมไม่ยึดถือสภาวะเหล่านั้นเพราะเราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ไปดัดแปลงเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมเขาจะโลภมันก็เรื่องของเขาถ้าโกรธก็มาเรื่องของเขาเราไม่ต้องไปห้ามเพราะว่าเขาได้เหตุได้ปัจจัยเขาก็โลภได้เหตุได้ปัจจัยเขาก็มีความโกรธความหลงมันเป็นสภาวะของเขาอย่างนั้นแต่เราไปรู้สภาวะเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่เราโกรธเราโลภเราหลงแบบเมื่อเราได้ทำแบบเนี้ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นตัวที่มาสอนเราแล้วเราก็เอาไอ้ตัวความโลภความโกรธเป็นตัวที่รู้ธรรมใช่ไหมเป็นตัวตั้งต้นรู้ธรรมแม้จะมีความโกรธความโลภเราก็เอาความโกรธความโลภเหล่านั้นมาวิเคราะห์มาวิจัยใช่ไหมโดยอาศัยตัวตัณหาละตัณหาอาศัยตัวความโลภละความโลภอาศัยความโกรธละความโกรธใช่ไหมก็พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเราเอาตัวสติเข้าไปรู้อาการของเขาใช่ไหมถ้าเขาเป็นอย่างนั้นเราห้ามเขาก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเราเพียงแต่เราไปยึดผิดเห็นผิดจึงไปยึดสิ่งเหล่านั้นว่าเราโลภเราโกรธเราหลงใครพูดไม่ดีก็จะบอกว่าอย่ามาพูดไม่ดีกับฉันใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยเราไปบังคับอย่าทำพูดไม่ดีกับฉันจิตฉันจะได้สบายอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะ
ไปที่จริงแล้วไอ้ตัวที่เขาพูดเขาว่าเราน่ะมันเป็นเพียงตัวอารมณ์แต่เราจะไปเปลี่ยนแปลงตัวอารมณ์จริงๆแล้วเราอารมณ์เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เราเปลี่ยนแปลงจิตเราได้ใช่ไหมจิตเรานี่แหละถ้าเราเปลี่ยนแปลงจิตเราได้นะอารมณ์ทั้งหลายจะไม่มีโลภมีโกรธมีหลงเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเปลี่ยนอารมณ์หรือเปลี่ยนคนอื่นน่ะคนทั้งโลกเราเปลี่ยนไม่หมดหรอกแต่ถ้าเราเปลี่ยนจิตเราตัวเดียวน่ะคนทั้งโลกเนี่ยดีหมดเปลี่ยนจิตเราตัวเดียวให้รู้สภาวะมันตามความเป็นจริงได้เราจะอยู่อย่างเป็นสุขเราจะอยู่อย่างไม่มีความยึดถือใช่ไหมเปลี่ยนที่จิตตัวเองอย่าไปเปลี่ยนที่จิตคนอื่นหรือไปเปลี่ยนอารมณ์เอาไหวไหม แล้วมันใจเยอะไปดีมากครับลุงหมานดีมากคนอื่นว่ายังไงก็ตามนั้นแหละครับลุงหมานก็เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนจิตที่เราให้เข้าใจตัวสภาวะใช่ไหมแม้แต่ความโกรธเราก็เอาความโกรธมาพิจารณาจิตเราโกรธนี่หว่าทำไมเราไปโกรธเพราะอารมณ์มันมาเป็นปัจจัยให้โทสะเราเกิดถามว่ามันจะเกิดแล้วมันก็ต้องเกิดเพราะเรายังละโทสะไม่ได้เราไม่ได้เป็นพระอนาคาหรือพระอรหันต์แม้โทสะอารมณ์โทสะเกิดพระอนาคาพระอรหันต์ก็จะไม่เกิดเพราะท่านละสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเห็นไหมแต่เรายังละไม่ได้มันก็ต้องเกิดถูกต้องไหมถูกต้องครับขอบคุณมากพระครูบาเขาก็ได้ดีนะเมื่อกี้ก็ตรงกันนะใกล้เคียงกันมากก็อันเดียวกันทำมันอย่างไรรายละเอียดของลุงหมานเยอะขึ้นมายิ่งถอดออกมาได้เลยสาธุลุงหมานครูบานิมนต์เดี๋ยวแย่งสนทนามานานละจานข้าวอยู่เชิญท่านอื่นบ้างครับคุณมณินทรบ้างครับเชิญครับคุณมณินทรไม่มีอะไรค่ะเชิญพี่วุฒิได้กันค่ะสาธุค่ะครับนมัสการพระอาจารย์สวัสดีครับลุงหมานสวัสดีครับทุกท่านนะครับก็ฟังลุงหมานแล้วก็เข้าใจหมดแล้วครับมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับขอเชิญท่านต่อไปเลยครับโจ้ที่ฟังผมเข้าใจมันเป็นคำที่เราต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือต้องเอาคำสอนนั่นแหละมาเปลี่ยนแปลงเราพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เราก็ควรจะทำใช่ไหมพุทธเจ้าสอนอย่างไรเราก็เดินตามให้ถูกเดินตามให้เป็นเราจะไม่เป็นบุตรที่ดื้อด้านใช่ไหมเดินตามแล้วเราจะไม่ตกจากศาสนาใช่ไหมคนสลับอยู่ข้างล่างคนฟุกปิติเกิดแล้วเลยขนลุกขนพองมากคุณได้ฟังรายละเอียดคำธรรมมาสาธุยินดีด้วยคือแม้แต่คุณฟังเข้าใจตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ลืมใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีตัวอวิชชาคอยปิดบังสภาวะที่ฟังที่เข้าใจอยู่แล้วเนี่ยแต่สุดท้ายคุณได้ฟังใช่ไหมแต่นี่ต้องมาพิจารณาอันนี้ต้องตัวเองแล้วพิจารณาว่าให้มันต่อเนื่องพิจารณาตามทวารต่างๆให้ต่อเนื่องให้มันเห็นจริงใช่ไหมติดขัดตรงไหนก็พยายามถามผู้รู้นะหรือศึกษาให้มันตรงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่หมั่นฟังไม่หมั่นตึกหมั่นวิจัยวิจยะอะไรเหล่านี้สุดท้ายอวิชชาก็ถูกมันก็จะปิดบังเหมือนเดิมแม้จะคิดก็คิดไม่ออกเพราะตัวอวิชชามันบังเสียแล้วเพราะด้วยสภาวะของตัวอวิชชาเนี่ยเขามีหน้าที่ปิดบังธรรมปิดบังธรรมที่เป็นสัจจะปิดบังธรรมที่เป็นตัวความจริงเพราะตัวเองเขาก็ไม่รู้
ใช่ไหมเขาไม่รู้แม้กระทั่งตัวเองเขาปิดบังแม้กระทั่งตัวเองนะเขาเป็นผู้รู้ก็จริงแต่สัจจะที่ควรจะรู้โดยตัววิชาหรือปัญญาเหล่านั้นเขาไม่รู้ใช่ไหมเขามีหน้าที่อย่างไรเขาก็ทำหน้าที่เฉพาะของเขาใช่ไหมแต่ตัววิชาหรือปัญญาเหล่านี้จะต้องกำจัดตัวอวิชชาคือตามความรู้ไม่ได้ไปฆ่าไม่ได้ไปฆ่าหรือไปประหารเพียงแต่ทำความรู้ที่อวิชชาปกปิดเอาไว้เมื่อรู้เสียอวิชชามันก็ปกปิดไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ยมันจะทำให้เราได้ข้ามพ้นจากวัฏฏะข้ามพ้นจากอวิชชาที่ปิดบังเอาไว้ใช่ไหมสาธุครับลุงหมานสาธุนะเยี่ยมอย่าคิดว่าคำสอนพุทธเจ้ายากอย่าคิดว่าคำสอนพุทธเจ้าง่ายยากก็คือทำให้เราท้อถอยถ้ายากเราคิดว่าคำสอนพุทธเจ้ายากจังก็จะเกิดความท้อถอยถ้าคำสอนพุทธเจ้าง่ายจังก็จะเข้าถึงความประมาทพระพุทธเจ้าเพราะกว่าพระพุทธเจ้าจะนำคำสอนมาบอกได้ก็ใช้ความบำเพ็ญเพียรมา4 อสงไขยแสนกับเพื่อความรู้สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมจึงเห็นว่าความรู้ที่ยากนี่แหละพุทธเจ้านำมาบอกให้มันเป็นของง่ายๆใช่ไหมเอาถุงมาเก็บกินทอดไว้แล้วนะเล่าใครกินลุงหมานมันมีในการธรรมะเนี่ยมันมีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดได้แบ่งอย่างนี้ไหมครับลุงหมานก็มันอยู่ที่ว่าเรารู้เข้าใจได้แค่ไหนใช่ไหมที่จริงแล้วมันเป็นของหยาบมันถูกปิดบังแต่ถ้าเรารู้สักนิดนึงใช่ไหมมันก็เริ่มจะไอ้ความยากที่เต็ม100มันก็อาจจะเหลือสัก80พยายามความรู้อีกสัก30ไอ้ตัวที่เราปิดบังไว้มันก็จะเหลือเพียง50ทำลายเปอร์เซ็นต์ก็ได้ใช่ไหมเอาปัญญาไปทำลายตัวอวิชชาใช่ไหมเขาก็จะถอยล่นลงไปวิชาก็ปัญญาก็จะคืบคลานเข้าไปจนตัวความไม่รู้ไม่สามารถจะปิดบังได้ถึงเป็นนั้นว่าปัญญาเรารู้แจ้งนะปัญญาเริ่มรู้แจ้งตัวอวิชชาก็จะหมดไปความบรรลุธรรมก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมมันเป็นลักษณะอย่างนั้นเราไม่ได้ไปทำลายแต่ตัวปัญญานั่นแหละเขาจะเป็นผู้ทำกิจของเขาเองไปรู้แจ้งของเขาเองใช่ไหมเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นเจ้าของปัญญา30 นาทีแต่เราสามารถที่13 นาทีปัญญาให้เจริญต่อเนื่องในการอาศัยสุตตะแล้วก็จินตะแล้วก็เข้าถึงภาวนาใช่ไหมต้องอาศัยแบบนี้เราอาจจะคิดเอาเองไม่ได้เพราะคิดการที่เราคิดเอาเองเช่นนั้นเช่นนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละคือตัวตัณหากิเลสตัณหาของเรากำลังคิดอยู่ใช่ไหมมองภาพตามเหมือนต้นไม้ก็บอกแล้วไงผมว่าจะอธิบายว่าให้ดูมันดูง่ายๆโดยยกรูปธรรมอะไรอย่างเนี้ยแต่นี้ไอ้ความลึกซึ้งเราต้องรู้จักมีความลึกซึ้งมากกว่านั้นอีกอันนี้เพียงแต่เข้าใจในส่วนหนึ่งนิดหนึ่งใช่ไหมก็ถือว่าดีแล้วคือถ้าเรายิ่งฟังได้เข้าใจเท่าไหร่ไอ้ความเข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละมันจะเป็นสมบัติของเราใช่ไหมเป็นปัญญาที่นำเราสู่ออกจากวัฏฏะได้นะแต่ในเราเห็นว่าไอ้ความโลภความโกรธหรือกิเลสทั้งหลายน่ะจะไม่เป็นอุปสรรคกับเราแล้ว
เพราะเราศึกษาเรารู้ช่องทางนะเพื่อจะทำปัญญาให้เกิดขึ้นมากๆ ขวางเลยวิชาทั้งหลายย่อมไม่เป็นอุปสรรคแล้วเพราะเรามีความรู้มีอาศัยความเพียรเพื่อจะทำปัญญาให้เกิดขึ้นอวิชชาทั้งหลายก็ต้องถอยล่นโดยการหมดอำนาจของการปิดบังเห็นไหมเราจะทำอย่างไรล่ะคิดอย่างไรล่ะก็คือพูดง่ายๆคนเราเนี่ยคุณสุขิตปุถุชนทั้งหลายเนี่ยมีแค่กุศลกับอกุศลนะ2 อย่างใช่ไหมจะไม่มีทั้งกุศลและอกุศลนะไม่มีเลยนะไม่มีตราบใดถ้าเราไม่มีกุศลไม่คิดเรื่องกุศลไม่ทำกุศลขณะนั้นอกุศลก็เกิดใช่ไหมมันเป็นช่องทางกุศลอกุศลน่ะไม่ต้องทำแต่มันอาศัยช่องว่างสำหรับผู้ที่ไม่มีกุศลนั่นแหละเกิดขึ้นนะคุณนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วไม่ได้คิดเรื่องกุศลขณะนั้นให้รู้แต่ว่าอกุศลได้เกิดขึ้นกับเราแล้วใช่ไหมเพราะมันเปิดช่องว่างให้อกุศลเขาเกิดเราคิดว่าฉันอยู่ดีๆฉันไม่ได้ทำอะไรฉันก็เป็นกุศลเปล่าเลยขณะนั้นคุณไม่มีกุศลแม้แต่คิดจะเรื่องให้กุศลเกิดก็เกิดไม่ได้ขณะนั้นให้รู้แต่ว่าอกุศลเขากำลังเกิดอยู่น่ากลัวแม่น่ากลัวมากลุงหวานไอตัวถ้าเราตัดต้นไม้ออกมาเนี่ยเพื่อจะทำเขียงเนี่ยเราจะเห็นตัวส่วนของเปลือกส่วนของกลางส่วนของแก่นไม้ไอ้แก่นพุทธศาสนาผมเคยได้ยินลุงหมานกล่าวคร่าวๆตอนนั้นผมพยายามสลับผมไม่เข้าใจลุงหมานพอจะอธิบายเรื่องกระพี้เรื่องเปลือกเรื่องแก่นเยอะเอาแค่นี้เถอะวันนั้นผมได้ยินลุงหมานอธิบายแล้วผมไม่เข้าใจนิดหน่อยได้ไหมล่ะเอาแค่นี้เนี่ยคนอื่นก็จะฟังกันยากเอาละโอเคสาธุพระครูบานิมนต์ครับผมขอแค่นี้นะสาธุเดี๋ยวไปกินข้าวเจนขอบคุณมากครับอาจารย์หมานเจอลุงหมานแล้วกิเลสเกิดเขาอยากรู้เยอะคือกิเลสสาธุคุณมณินทร์เชิญนะครับคุณวุฒิเชิญนะครับคุณแก้วการเกษตรเดี๋ยวครับฟังลุงหมานแล้วเพลินครับเกิดไม่เสร็จนะพูดเกิดได้ก็กิเลสเกิดในธรรมไม่เป็นไรเป็นการเรียนรู้แล้วก็ไปปฏิบัติจิตเพื่อความว่างครับได้อยู่นะครับข้าวยังไม่กินน้ำเลยรู้ธรรมก็ไม่ต้องรู้มากเกินรู้แค่ดับขันเราเองนี่ได้ก็ไม่มีตัวไม่มีตนที่เขาว่าจะช่วยอะไรได้ครับผมมนจะช่วยอะไรได้หลวงพ่อใช่หลวงพ่อพูดถูกแล้วความดีใช่ไหมคะนั่นมันคืออยากจะไปอาบไปอะไรเลยอยู่ที่ใจแต่อย่าให้เป็นแก่ฟังเสียงโอเคนั่งสาวหน่อยก็จริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือว่าเต้งฟังบอกว่าถ้าฟังธรรมะยะถาวริวหาปุราปริเรติสาพลังเอวะเมวะโตหินังเปกานังกัปติอิชิตังอิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาเดและบัดนี้ไม่มีตนตัวของนางสาวเตียจิ้งเชิดเสือได้ทำบุญทำกุศลให้เป็นบุญเป็นกุศลไปถึงพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายไผ่พ่อไผ่แม่ก็ดีที่ล่วงลับแล้วขันลงไปแล้วเขาไปสู่ภพสู่ภูมิดีที่ยังมีชีวิตอยู่ขออยู่ร่มเย็นสุขอายุมั่นความยืนมีความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวที่อยู่มีความสุขความเจริญที่ล่วงลับไปเขาไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าได้มาทำบุญแล้วความบุญกุศลและไผ่แผ่หาเขาเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นสู่ภพสู่ภูมิดีและบุญสดกรรมปุพวังสาตนตัวครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญแก่นักสองเตียยิ่งเชิดเสือเมื่อได้มีแต่ความสุขความเจริญมีเงินทองร่มเย็นสุขอายุมั่นความยืนวัฒนศีทิสันนิจังวุฒาเจริญจตารโลธรรมสุติอายุโนสุขังพลังโอ้บนงามเลยเนาะเอาไอ้นี่ใส่ตู้ใหญ่ไม่
ละขันละตัวตนละความยึดมั่นในตัวได้เมื่อนั้นเนี่ยแทงตลอดในธรรมทั้งปวงมันจบนะครับนี่เนี่ยถึงบอกว่าไม่ต้องรู้มากไม่ต้องเรียนมากก็ได้เรียนแค่รู้ขันดับขันละขันตัวเองได้ยะทาวริวหาปุราปิปุริสาขลังเอวะเมวะไอตัวหินังปิตนังวะกปฏิอิชิตังวิตังตุมหังคิปเมวะสิสตุสเพปุเรนตุสังฆปะเจโตนะโสนะจายะธามิโชติระโสยะธาดีและบัดนี้มันในมีนางสาวหาไทยรัตน์สิงห์เจริญเนี่ยพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์วิสุทธิสงฆ์สนมหาพันตำรวจเอกวราพลยิ่งเจริญที่ลงรับไปแล้วขอรับส่งสนได้สุขภพสุขุมดีสุขสมบูรณ์ชดฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปมีความสุขความเจริญสัมพันธ์พบโอทนาสาธุการบุญกุศลไปไปจงได้สำเร็จจงได้สำเร็จตามความปรารถนาจงทุกประการได้บุญเหล่านี้จงได้กลับมาปกปักรักษานางสาวหทัยรัตน์สิงห์เจริญและพันตำรวจเอกวิทย์วชิรายาวไทยสงฆ์มีแต่ความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกโรคภัยอันตรายไหนทั้งปวงหมดไปไปมีความสุขความเจริญวัฏานศีลแจ่มแจ้งวุฒิพระเจ้ายโนจตารโรธรรมาติอายุโนสุขังปะลังเสร็จตัวต้องมีการอบจิตไปเรื่อยๆครับอบรมจิตไปเรื่อยๆจนถึงรู้นะครับรู้โดยจิตเองนะไม่ใช่รู้โดยตัวเราไม่ใช่นึกเอาด้วยนะครับครับผมเป็นใหญ่สถาปนิกเยอะนะพี่วุฒิใช่ครับการเรียนรู้ธรรมไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ว่านั่นคือการอบรมจิตไปเรื่อยๆพิจารณาตามนะครับอบรมจิตไปเรื่อยๆเมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยมันแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละท่านแต่ละคนเรามันถึงพร้อมเมื่อไหร่นะครับมะม่วงแต่ละลูกบ่มเหมือนกันยังสุกไม่พร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอินทรีย์ของแต่ละท่านเนี่ยก็ในเมื่ออินทรีย์เราเนี่ยยังยึดตนบ้างนะครับในชีวิตประจำวันสลับกับการปล่อยวางบ้างอยู่เสมอไอ้แยกอินทรีย์เนี่ยมันมีทั้งครึ่งเลยมีทั้งปล่อยวางมีทั้งยึดมีทั้งปล่อยวางยึดมันก็ยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราพิจารณาดูแล้วเรามีสติสัมปชัญญะระลึกรู้มีระลึกมีสตินะครับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีสัมปชัญญะรู้อยู่ตลอดนะครับพยายามประคองสิ่งนี้ให้อยู่ตลอดเนี่ยในขันในธาตุนะครับมันจะวางตัวตนได้อยู่เสมอไปการวางตัวตนได้เสมอไปเนี่ยเราก็จะไม่มีความรู้สึกยะถาวริวหาปุราริเพรนิสาพลังเอวะเมวะตัวหินังปิตนังปปติเอชิตังทิตังตุมหังคิปเมวะสิมิสตุสเปเรตุสังฆปะจันโทปนรโสยะถามนิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้มีนางสาวกรวิกาจินดาทิได้ทำบุญอุศลหาเจ้ากรรมเวรพาเจนเจ้ากรรมเวรทุกชาติและสงสารและเทวดาดานเจ้าคุณเจ้าตัวเทวดาดานเจ้าครอบครัวภูมิเจ้าถิ่นเท่านี้เท่าไรสี่ถ้าพอเกิดในเขตขอรับสงสารมงคลแผ่ไปแล้วเจ้ากรรมเวรรับแล้วขอโหสิกรรมด้วยโทษพยาท่านต่อการเด็กและต่อการกรรมเวรร้ายได้มาทำบุญแล้วมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีเงินทองพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าราชาพระบาสาวตารจีนสัตว์พุทธาอย่างเจตโลธรรมาเตียโยโนสุขังพลังสัจจุนี่ครับคือว่าผมว่าคิดว่าโอ้เข้าใจแล้วมันก็อย่างนี้แหละมันถึงแม้ไม่มีเราเข้าไปในขันนะขันมันทำงานของมันเองนะครับเสียงกระทบที่หูใช่ไหมจินนะที่บอกเมื่อกี้เสียงกระทบที่หูนะครับก็มีความรู้ขึ้นเขาเรียกจากวิญญาณเกิดเอาบัวเข้าใส่โสตวิญญาณเกิดรับรู้อาการนะก็จะมีเวทนาเกิดตามมาเวทนาสุขเวทนาทุกข์นะครับเราไปยึดเวทนาเข้าไปอีกก็เกิดธรรมารมณ์แล้วทีเนี้ยธรรมารมณ์ก็คือว่าความพอใจความไม่พอใจเกิดคือความโกรธไม่พอใจเกิดก็มันเป็นกิเลสนะครับคือความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดก็กลายเป็นว่าก็เป็นกิเลสนะครับอย่างโทสะอย่างโมหะอย่างโลภะอย่างโกรธอะไรเงี้ยเกิดขึ้นวนอยู่ในนี้แหละวัฏฏะในเวียนวนอยู่ในชีวิตเรานี่แหละเพราะว่าจิตมันสัมผัสกับโลกธรรม8อยู่ตลอดเวลาไงมันมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ใช่ไหมครับมันเวียนวนปนกันไปแต่ว่าเราจะมีสติอยู่กับจิตไว้อย่างไรตลอดเวลาขอบคุณครับนมัสการอาจารย์ครูบาโอ๊คครับผมกราบสวัสดีอาจารย์ครูบาโอ๊คครับผมกราบนมัสการอาจารย์วิทย์ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับคุณเด็กครัวเชิญครับครับผมก็เป็นพระอรหันต์ก็ยังดียังดีที่เขาอยากเปลี่ยนกันมีคนอีกเยอะครับที่เขาไม่อยากเป็นเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจ แม้แต่ธรรมะแม้แต่เพียงเล็กน้อยที่ฉุกคิดพูดเมื่อกี้ถูกต้องแล้วที่ว่าตาไปเห็นโลกโดยเสียงมันกระทบเราเลยแต่มันอีกขั้นตอนหนึ่งที่ฉุกคิดยังข้ามไม่พ้นก็คือสติรู้ทันหรือเปล่าถ้าสติรู้ทันว่าอันนั้นเป็นการทบมันเป็นเรื่องของให้ยกเป็นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมดเราไม่ไปยึดถึงมันคือเสียงก็คือเสียงเกิดแล้วดับให้เห็นว่าเกิดและดับไม่มีเราไปปรุงแต่งไม่มีเราไปยึดนั่นแหละความทุกข์เราจึงไม่เกิดขึ้นจึงไม่มีเราตรงนี้ถ้าตัดขาดตรงนี้ได้นะจะเริ่มเห็นธรรมเมื่อเห็นบ่อยๆเนี่ยเริ่มตัดขาดตรงนี้ได้เนี่ยก็จะนำไปสู่การเข้าถึงธรรมขั้นสูงขึ้นไปแต่ถ้ายังเราก็รู้แล้วกระบวนการตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงพอได้ยินแล้วมันเกิดจิตไปรับรู้อะไรต่างๆถ้าเราหยุดจบตรงนี้นะแล้วถือว่าเป็นเรื่องของขันธ์ห้าไม่ใช่เรื่องเราไม่ยึดไม่มีเราไม่ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งก็คือในที่นี้ก็คือฉันชอบที่เป็นเวทนาสุขเวทนาฉันไม่ชอบทุกข์เวทนาเราไม่เอาแล้วเราแค่รู้มันเท่านั้นตรงนี้แหละเป็นหนทางที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นว่ามันวิเศษกว่าศาสนาอื่นวิเศษตัวหนึ่งก็คือไม่ปรุงแต่งต่อไปไม่เป็นเรื่องราวต่อไปและจึงจะไม่ทุกข์ไอ้ที่มันทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเขามันปรุงแต่งว่าเป็นสุขเขาด่ามาจนทุกข์เป็นทุกข์แล้วมันต่อไปอีกด่าทำไมอะไรต่างๆต่อไปด่าจัดไปมันมีฉันขึ้นมาแล้วถ้ามันรู้เสียงก็คือเสียงรูปนามเกิดขึ้นแล้วดับลงไปตรงนั้นน่ะให้หยุดเดี๋ยวแค่นั้นไม่ปรุงแต่งนั่นแหละคือจะทำให้ก็ถึงความสุขที่แท้จริงตามทันไหมครับผมครับคุณพระอาจารย์มากครับถูกครับอาจารย์ตามทันในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะตลอดเนี่ยก็กิเลสก็ไม่เกิดคือสังขารที่มันเสียงเนี่ยสังขารมันไม่ปรุงแต่งต่อไปว่าเสียงนี่เกิดขึ้นมาสังขารแล้วก็อยากฟังต่อนะอย่างถ้าเป็นเสียงหวานๆเป็นเสียงใครนั่นอันนั้นแหละปรุงแต่งนะถ้าว่าเสียงผู้หญิงเกิดขึ้นมาปั๊บเสียงพี่ขาหนูชอบพี่นะคะถ้าไม่ปรุงแต่งนะเสียงก็คือเสียงฮะเสียงเมื่อกี้ไม่เหมือนพี่ครับไม่รู้ละมันเป็นสมมติบัญญัติโอเคถ้าปรุงแต่งก็เป็นสังขารมันเกิดสังขารขึ้นแล้วสังขารขันธ์ก็ปรุงแต่งตามอารมณ์แล้วนี่คือสังขารขันธ์ปรุงแต่งถ้าจำได้ว่าเสียงหวานๆเนี่ยยังจำอยู่ทั้งที่จะปล่อยวางแล้วยังจำอยู่เป็นเสียงคนนี้จำคิดขึ้นมาทีไรก็เคิมเขาพูดกับเราดีทักเราดีเราอายุป่านนี้เราเรียกเราพี่เราน่าจะเป็นพ่อเป็นลุงเป็นอะไรนะเด็กอายุ14 15 18วัยกระเตาะอย่างเงี้ยเรียกพี่อย่างเงี้ยโอ้โหมันชื่นใจอย่างเงี้ยมันนั่นแหละเกิดสัญญาการจำได้ไม่รู้จำเสียงนั้นนะอันนี้สมมติในด้านหยาบๆนะคือมันจำได้ตลอดอย่างเนี้ยอันเนี้ยสัญญาขันธ์ก็ทำงานเวทนาขันธ์ทำไงมันสุขค่ะเวทนามันสุขตอนได้ยินเสียงคำพูดเรียกพี่เนี่ยมันสบายใจอันนั้นเนี่ยเวทนาเกิดขึ้นแล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของนามขันธ์ทั้งนั้นเลยในขันธ์ห้าถ้าไม่มีเราเสียงก็คือเสียงแต่ถ้ามีเราเมื่อไหร่ถ้ามีว่าฉันได้ยินหรือเรียกเราว่าพี่นี่อันนี้คือปรุงแต่งเนี่ยถ้ามองแต่วิปัสสนาหรือมองความจริงตามความเป็นจริงถ้าตามพระไตรลักษณ์เสียงนั้นเป็นไงมันดับไปแล้วเสียงที่พูดดับไปแล้วอันนั้นแหละเป็นอนัตตามันไม่จีรังมันไม่เที่ยงเพราะมันพูดแล้วมันตัวดับไปแต่ถ้ามันกล้องหูอยู่เราปรุงแต่งแสดงมันยังไม่ดับมันเอามาปรุงต่อแล้วเนี่ยอันนี้แหละมันง่ายนิดเดียวถ้าเข้าใจตรงขันธ์ห้าเนี่ยถ้าเข้าใจขันธ์ห้าจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างหรือการดับของทุกข์เนี่ยได้แต่ถ้าไม่รู้จักขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็แยกออกไปอีกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันอยู่ในรูปขันธ์โดยมันมีวิญญาณขันธ์ไปเกิดขึ้นตามวิญญาณช่องทางของตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยวิญญาณของมันอยู่ตรงนั้นอย่างเนี้ยแต่ละวิญญาณ
ก็ให้รู้ว่ามันทำงานนี่เนี่ยถ้าสามารถแยกขันธ์กับธาตุรู้ได้จะสำคัญมากสาธุเชิญครับขอบคุณมากครับก็เรื่องจิตปรุงแต่งนะครับแต่ผมต้องคิดไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับว่าจิตปรุงแต่งไม่มีครับจิตไม่ปรุงแต่งไม่มีแต่จิตปรุงแต่งเท่านั้นและเราจะดับจิตปรุงแต่งนั้นด้วยอย่างไรก็พอพูดไปแล้วคือเราไม่ยึดมั่นมันก็ดับไปเองถ้ามันเกิดขึ้นมามันจะปรุงแล้วก็รู้หนอถ้าไม่ว่ารู้หนอเนี่ยรู้นะถ้าเห็นปั๊บก็รู้หรือว่าเห็นปั๊บก็เป็นรูปเป็นนามเห็นให้มองเห็นทะลุขาดเป็นรูปเป็นนามให้ได้ถ้ามองบ่อยๆถ้านั่นถึงได้เริ่มปฏิบัติธรรมจึงให้ดูรูปดูนามเกิดดับไงพอชีวิตจริงพอเห็นอะไรก็ให้รู้ว่าเป็นรูปเป็นนามเกิดดับอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเลยมันไม่ได้มันเห็นปั๊บมันโอ้โหสวยจังเลยอยากจะเข้าไปกอดไปกีบไปอะไรอย่างต่างๆมันก็ปรุงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการปฏิบัติไงมันถึงจะเป็นวสีนะเขาเห็นปั๊บก็จะรู้ทันทีเลยนะก็จะไม่เกิดเวทนาไงมันดับได้ไงก็มันรู้หนออย่างเนี้ยแค่คนเคยปฏิบัติถ้ารู้หนอเห็นหนอนี่มันจบแล้วแต่ถ้าไม่ปฏิบัตินะเห็นหนอมันยังอยากจะเห็นต่อไปอีก ประมาณนั้นนะสาธุเมื่อจิตเมื่อสติเราเข้มแข็งนะครับการดับก็ดับได้เร็วขึ้นนะครับก็จะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งอยู่ที่การฝึกนะอยู่ที่การปฏิบัติยิ่งใครฝึกมากจิตทางตังสุขาวหังจิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ก็ตรงนี้แหละจิตที่ฝึกแล้วก็คือจิตได้บ่มนิสัยได้ฝึกได้มัดมันไว้แล้วถ้าได้มัดมันไว้แล้วมัดด้วยอะไรมัดด้วยพุทโธมัดด้วยยุบหนอพองหนอมัดด้วยคำบริกรรมต่างๆมัดด้วยสมถะมัดด้วยอะไรก็ตามนะจิตถ้าถูกมัดแล้วมันก็จะเป็นไม่ดิ้นต่อไปแต่ถ้าจิตไม่ถูกมัดไม่เคยถูกมัดเลยมันก็กวัดแกว่งไปเรื่อยมันก็ฟุ้งไปเรื่อยๆนะเห็นอะไรสวยๆงามๆก็อยากได้เห็นเงินทองเห็นของใครเห็นวางที่ไหนก็อยากได้อย่างได้เนี่ยเพราะมันบัญญัติบัญญังเพราะไม่เคยฝึกมาจิตไม่มีเกาะเกี่ยวจิตไม่ได้ยึดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะถ้าไม่รู้ทันก็รู้ทันตามความเป็นจริงก็จะเกิดอาการยึดมั่นเช่นยึดว่าเสียงนั่นน่ะทำให้ฉันโกรธแล้วเสียงนั่นหวานจังเลยเสียงนั้นดีที่แท้จริงขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้นมันทำงานตามธรรมชาติของมันแต่เราไปยึดว่าเป็นเราได้ยินนะไปดีเรานะฉันได้ยินฉันชอบอันเนี้ยมันเติมเข้าไปนะตรงนี้เองนะที่มันถ้าสติรู้ทันมันก็จะเห็นแค่เสียงที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือไม่ปรุงแต่งไม่ยึดต่อไปนะประมาณนี้นะสติจึงเป็นเรื่องสำคัญจึงต้องมีการฝึกสติไงฝึกให้รู้เท่าทันสิ่งที่มากระทบนะสาธุเชิญ3อะไรเนี่ยที่พี่ทุกคนพูดถึงเมื่อกี้ว่าสติที่แข็งที่สติที่ได้ฝึกดีแล้วแบบสติแบบมีพลังอ่ะถ้ามีสติเกิดแล้วรับอารมณ์เข้ามาพี่ทุกคนตัดเลยใช่ไหมครับหรือว่าตัดแล้วมันจะเหลืออะไรไหมครับผมว่าถ้าตัดแล้วเนี่ยหรือว่าความคิดของผมครับยิ่งแข็งก็ตัดแล้วปุ๊บอัตตาจะขึ้นอยู่กับเราขึ้นหรือเปล่าครับพี่ตึกว่าเอาอธิบายตอนนี้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับพี่ตึกสาธุครับจิตที่ฝึกดีแล้วจิตมีระดับเพิ่มขึ้นมีเลเวลดีขึ้นครับเป็นจิตที่เป็นอัตโนมัติครับถ้ายิ่งเรามีสติที่ดีและมีการฝึกบ่อยๆนะครับทำให้จิตเรามีความเรียกว่ารวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ในทุกๆเมื่อครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้คือการปรุงแต่งของขันธ์ครับการปรุงแต่งของขันธ์เนี่ยมันจะปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาครับผมเขาจึงใช้การกำหนดรู้ตอนที่จะเข้าครับตอนที่จะเข้าครับกำหนดรู้ครับกำหนดรู้มันมากๆมันก็จะเข้ามาน้อยหน่อยแต่ยังไงก็คือปรุงแต่งครับ
เมื่อมีการปรุงแต่งเกิดขึ้น เราก็ใช้การยับยั้งชั่งใจนี่แหละครับแล้วก็เป็นสัมปชัญญะนะครับก็รู้มันครับมันก็จะดับไปมันถ้าเราฝึกได้ดีได้รวดเร็วเท่าไหร่มันก็จะรวดเร็วได้เท่านี้ครับมันก็จะเบาลงครับมันก็จะโล่งขึ้นโล่งได้เร็วขึ้นครับทุกครับก็อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นยังไม่ถึงพระอรหันต์นะ แค่ทำได้เบื้องต้น อย่าคิดเลยไปว่าเราได้อะไรมาบ้างนั้นให้เบื้องต้นมาแชร์กันก็ดีแล้วพี่เจ๊กว่าอันนี้คือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นอย่าไปประกาศบางคนคิดว่าทำได้แล้วติ๊กตอกไปอีกทีแย่แต่ก็ดีกว่าไม่มีกลุ่มที่เขาไม่ใฝ่รู้เลยครับผมมันมีเยอะที่เขาไม่ได้ใฝ่รู้ไม่เคยสนใจแต่ว่าปัญหาคือเขาติดว่าเขาได้แล้วอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้มีแล้วเยอะเขาเรียกอะไรนะหลุดแล้วบรรลุแล้วเสร็จกิจอะไรเยอะแยะหมดมันเสียตรงนี้แหละ คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเพ่งโทษผู้อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีอัตราตัวเองใช่ครับผมก็ทำให้ตัวเองไม่พัฒนาต่อแล้วเดี๋ยวจะเป็นเพ่งโทษคนอื่นอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนฉันข้าวได้ยินพูดถึงเรื่องเปลือกเรื่องเป็ดแก่นกับพีอะไรนั่นน่ะก็อยากจะขยายความว่าผมถามใหม่ได้ไหมให้ผมถามใหม่ได้ไหมไม่เดี๋ยวเอาเปลือกแก่นกับพีให้จบเดี๋ยวขอนิดหนึ่งขอเวลา 2-3 นาทีโอเคจ้ะก็เรื่องโดยพบในการเน้นที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นให้สาวกทั้งหลายแสวงหาแก่นธรรมไม่หลงเพียงเปลือกธรรมเปลือกของศาสนาเปรียบเทียบเหมือนกับผิวภายนอกเช่นพิธีกรรมหรือรูปแบบหรือสัญลักษณ์ต่างๆภายนอกเช่นว่าการไหว้พระสวดมนต์อันนี้ก็เป็นเปลือกก็ทำได้แต่ไม่ได้เอามาเป็นสาระหรือการครอบครูการบวชเรียนการใส่บาตรการตักบาตรการเทกจาดการสร้างวัดสร้างวาเจดีย์องค์พระใหญ่อะไรต่างๆนี่เป็นเปลือกแล้วก็ไม่ผิดด้วยนะแต่ถ้าไปหลงยึดติดแล้วอาจจะพลาดเนื้อธรรมที่แท้ได้แต่มีได้นะเปลือกแล้วก็ผีศาสนาก็มีตัวผีนี่เปรียบเสมือนเนื้อรองจากเปลือกนะก็คือสิ่งที่ลึกเข้าไปข้างในอีกนิดหนึ่งรองจากเปลือกก็คือเกี่ยวกับการศึกษาธรรมะแต่ยังไม่ถึงการปฏิบัติอันนี้ก็เป็นกับผีนะไม่ปฏิบัติให้พ้นทุกข์นะก็เป็นยังเป็นผีอย่างการเรียนพระสูตรต่างๆการท่องบาลีการท่องสูตรหรือการเทศการสอนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการที่จะลูกธรรมยังไม่เป็นจริงหรือการทำบุญรักษาศีลการทำบุญสุนทานก็เป็นแค่บุญอยู่นะยังไม่ถึงแก่นหรือการเจริญสมาธิหรือการทำให้จบสงบแต่ไม่พิจารณาถึงไตรลักษณ์นะเป็นเพียงกัปพีแต่กัปพีนี่ก็มีคุณค่ามากแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะยังไม่ถึงที่สุดเพราะยังไม่ถึงแก่นนะเป็นกัปพีเป็นอะไรต่างๆเนี่ยที่เราคุยกันสนทนาธรรมรายการต่างๆเนี่ยยังไม่ถึงแก่นนะที่คุณเต็กกวางบอกยังไม่เป็นพระอรหันต์นะคือเรายังไม่ถึงแก่นไงเราเพียงแต่อยู่ในเปลือกเลยกับพี่รูปคำคลำอยู่กับศีลพจน์รูปคำคลำอยู่กับอริยสัจสี่รูปคำคลำอยู่กับหลักการที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ยังไม่ถึงแก่นถ้าแก่นของศาสนาจริงๆก็คือหัวใจที่แท้ก็คืออริยสัจสี่ตลอดถึงการดับทุกข์ด้วยการรู้การเห็นเข้าใจในกายและใจเช่นว่ามีสติรู้ทุกขณะจิตในปัจจุบันอารมณ์และการเจริญวิปัสสนาให้เห็นไตรลักษณ์ให้ได้เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลา
และการปล่อยวางประทานคือความยึดมั่นถือมั่นในความดีก็ตามความชั่วก็ตามแม้แต่สิ่งดีเป็นบุญสนถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ยังไม่ไปไหนแล้วก็การละกิเลสพ้นจากตัณหาจนถึงความหลุดพ้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าถึงความหลุดพ้นนั่นคือแก่นแล้วนะแก่นธรรมะก็คือนิพพานและในทางดำเนินที่จะนำไปสู่การสิ้นทุกข์อย่างแท้จริงก็คือแก่นธรรมะในหนทางที่ถ้าได้พืชปฏิบัติไปสู่อย่างมรรคมีองค์แปดสุขงอมแล้วอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เคยตรัสไว้ในขุททกนิกายว่าภิกษุทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายอย่าพึงเป็นผู้ใฝ่หาแต่เปลือกแห่งต้นไม้พึงเป็นผู้ใฝ่หาแก่นของธรรมะอันประเสริฐนี้เถิดมาเรื่องของเปลือกกระพี้และแก่นของพุทธศาสนาเห็นภาพที่ชัดเจนก็คือเช่นว่าศาสนานั้นดังไม้ใหญ่ในป่ามีทั้งเปลือกหุ้มห่อตาให้คนเห็นเปลือกคือพิธีรูปแบบอันเด่นเป็นคนมักเน้นแต่เปลือกไว้ไม่ใฝ่ธรรมกัปพีนั้นคือเรียนรู้ดูตำราฟังเทศนาท่องพุทธวจนะล้ำรักษาศีลเจริญจิตคิดจำแต่ยังหยุดแค่คำไม่ล้ำใจแก่นนั้นแท้คือเห็นแจ้งในกายจิตรู้ความคิดรู้สังขารไม่นึกใหม่เห็นเกิดดับไตรลักษณ์ไม่เที่ยงไปวางตัวเราเสียได้ใจก็เบาผู้ใดเห็นเปลือกเป็นเปลือกไม่ยึดมั่นกะพีนั้นเพียงผ่านพ้นค้นทางเก่าแต่ถึงแก่นแห่งธรรมล้ำของพระเงาพ้นจากเหงาคือทุกข์ได้สงบเย็นสาธุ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 อนุโมทามาอาจารย์มีน้องออกเลเขาถามอยู่ข้างล่างเขาอยากรู้ เป็นอนัตตานิพพานเป็นอนัตตาความหมายอย่างไรครับ ก็ความหมายอย่างนั้นแหละนะครับผมขออนุญาตตอบเขาครับผมขออนุญาตครับเชิญพิธีกรครับครับผมขันธ์ห้าเป็นอนัตตานิพพานเป็นอัตตาอนัตตาความหมายอย่างไรคือเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเรื่องพวกนี้มันสูงเกินไปที่เราจะไปสนใจเนาะการปฏิบัติธรรมถ้าเราอยากปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูที่สติครับฝึกสติอย่างไรให้รู้เท่าทันกิเลสก็พอไม่จำเป็นต้องไปรู้เรื่องอนัตตาอัตตาอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเราใฝ่ธรรมจริงๆแต่ถ้าเกิดเราอยากจะพูดถามให้มันมีปัญหาไปแทบทุกช่องแบบนี้มันก็จะมีปัญหามันจะมีปัญหากับเราแล้วเราก็จะเครียดแล้วเราก็จะมีปัญหาเราก็จะเดือดเนื้อร้อนใจว่าเขาตอบไม่ตรงใจเราตอบไม่ถูกใจเราภาวนาแล้วเราทำสติให้มากขึ้นทุกวันเมื่อสติเราดีเราสติเราดีเนี่ยเราจะไม่มีคำถามพวกนี้เลยครับคำถามพวกนี้มันจะหมดไปกับใจเราครับถูกครับ ตอบสั้นเหมือนกันนะผมตอบบ้างไหม อาจารย์ครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปถามผมถามว่ารู้จักขันธ์ห้าหรือยัง ต้องไป
ต้องไปรู้จักขันธ์ห้าสึกแล้วต่อให้จบเลยพี่วุฒิต่อให้จบ ใจขันธ์ห้าเราค่อยขึ้นมาทำใหม่ครับผม สาธุก่อนจะไปนิพพานนัตตาเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่จบดีนมัสการพระอาจารย์สวัสดีทุกท่านครับสาธุศาสนาใช่แค่ไหว้องค์พระรูปไม่ใช่อาจารย์เวลาจะนั่นอาจารย์บอกหน่อยหนูกดไม่ทันช่วงแรกอันนี้ไม่ใช่ครับกรอนไม่ต้องบันทึกศาสนาไม่ใช่แค่ไหว้องค์พระรูปไม่ใช่จูบเจดีย์หรือไหว้หินเปลือกนั้นมีใช่น่าดูเพียงผิวดินแต่หากสิ้นสาระแก่นแล้วแคลนใจเปลือกนั้นคือพิธีกรรมทำตามเขาไหว้เจ้าสาวเจ้าเท่าหรือเจ้าไหหวังผลบุญแต่อาจลืมบุญแท้ไปเพียงรูปไหว้แต่ไม่รู้ใจใดทำกะพีคือศึกษาอ่านตำราฟังเทศนาจำคำสอนไม่ตกต่ำมีศีลห้าศีลแปดไม่ถลำยังดีนำใจนิ่งคิดยุติธรรมแต่รู้อยู่ระดับรู้ไม่ถึงเห็นเพียงความเด่นของถ้อยคำยังคลำใจยังดิ้นยึดโลกฝ่ายถลำเพราะยังจำแต่ไม่ปล่อยไม่ละตนแก่นนั้นคือรู้แจ้งแห่งสภาวะไม่ต้องทำไม่ต้องท่องหรือนั่งบุญเพียงมีสติเห็นใจตนที่วกวนเห็นว่าตนไม่ใช่ตนที่หลงมารูปคือรูปเวทนาคือเวทนาเห็นสัญญาเห็นสังขารไม่ไหลถลาวิญญาณเกิดพร้อมรู้แล้วลาไม่นำพามาเกาะเกี่ยวเที่ยวเวียงวนเวียนบนนะทุกนั้นมีสมุทัยคือใจยึดนิโรธคือปล่อยหลุดไม่สับสนมรรคคือทางกลางมัชฌิมาที่ทุกคนเดินได้ผลหากตั้งจิตพิจารณาเดินจากเปลือกสู่นิ่งในใจพักล้างความรักโลภหลงพ้นตัณหาจิตไม่ปรุงจิตไม่ผูกไม่ติดตายิ้มแย้มกว่าแม้โลกแปรไม่แปรตามพุทธอยู่ที่รู้ตื่นและเบิกบานไม่ต้องพานพระเครื่องทองหรือของห้ามมีแค่ใจรู้ปัจจุบันมีคิดความพ้นดีชั่วข้ามอัตตาที่ลากเราศาสนาไม่ใช่เพียงคำของครูบาเล็บโค้ช หากคือภาวนาที่เรารู้เปลือกกระพี้มีคำเมื่อเข้าถึงเงาแต่แก่นเก่าคือจิตเราที่เบาจริงสาธุการสาธุเดี๋ยวไปพูดเรื่องอนัตตาต่อมีอะไรสาธุจะไปประชุมเทศบาลวันนี้ไปมีอะไรไม่รู้อยู่จับฉลากว่าได้อะไรขันธ์ห้าจะมีอะไรไม่มีอะไรไม่เจอแล้วอะไรไม่เจออะไรนิพพาน ให้ได้ใกล้ๆเป็นปรมัตถธรรม แล้วแห่อย่างเดียวใช่ไหมธรรมคืออะไรคือสิ่งที่มีจริงโอเคสภาพธรรมจริงประวัติเอาใส่หรือยังเปลี่ยนแปลงลักษณะสภาพธรรมขันธ์ห้ามันมีจิต
เจตสิก อารมณ์อะไรนี่ก็มีเอาไปดิ ในปรมัตถธรรม สันดร เนี่ยมันจะมีนิพพาน สันดร เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจขันธ์ห้าว่าการ นี่ก็มี ห้าคืออะไรอย่างที่คุณพุทธพูด นี่เอาตัวนี้ไป ทำงานการทำงานของขันธ์ห้า ธัมโม ก็จะเข้าใจ ธัมโม ปรมัตถ์สามก็คือจิต ยายนี่ทำอะไรอย่าได้ไข่เอาไปเลย แต่ส่วนนิพพานเนี่ยก็ ฮะ จะที่เข้าใจแล้ว ฮะ ก็ปฏิบัติตนแล้ว มาเอาอ่ะก็จะ เรามีเปลือกในห้องกันไป ตามที่ปรมัตถธรรมไว้ เสียดายตังค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสติปัฏฐานสี่มันมีกายเวทนาจิตธรรมปรมัตถธรรมมีจิตเจตสิกรูปนิพพานเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตามหานิพพานก็ต้องมารู้จิตรู้ใจตัวเองก่อนขันธ์ห้ารู้หรือยังทำความเข้าใจขันธ์ห้าหรือยังแยกรูปแยกนามออกชัดเจนหรือยังปฏิบัติตนหรือยังไม่จะไปรู้นิพพานอย่างที่คุณพูดไม่ใช่ว่าผมบนนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไปปฏิบัติตนแล้วนะแต่ผมก็เข้าอยู่ในสุตตะอยู่เรียนรู้อยู่นะการปฏิบัติก็ว่าเป็นว่าไปตามขั้นตามตอนนะน้องออกเลถ้าน้องอ่ะจะตามหานิพพานอ่ะเข้าใจได้ขันธ์ห้ารู้หรือยังทำความเข้าใจขันธ์ห้าดีหรือยังอย่างที่คุณพูดน่าสนใจที่ทุกควงพูดก็น่าสนใจเรื่องของสติรู้หรือยังมันตัวไงสติเป็นอะไรในขันธ์ห้าสติเป็นเจตสิกหรือว่าเป็นจิตไปทำความเข้าใจซะก็จะได้สู่หลักธรรมของที่กว้างได้ต่อไปก็เชิญน้องออกเดย์ฟังหลวงพ่อครูว่าจะสาธยายเรื่องขันธ์ห้าเป็นอนัตตานิพพานเป็นอนัตตาหมายถึงอะไรความหมายของน้องก็คืออยากเข้าใจความหมายเท่านั้นแหละแต่พี่ตอบอาจจะไม่ตรงใจก็ทิ้งไปนะน้องรักสวัสดีนิมนต์ครูบาครับครับขอคุณตั้งอยู่ไหมครับขอถวายความเคารพในนับถือไปแล้วอาจารย์พระอาจารย์ทุกรูปนะถ้ายังอยู่ในที่นี้ท่านที่ชิดไปแล้วท่านอาจารย์ฮอดไปแล้วแต่ถ้าหากขึ้นมาทีหลังนะขอเจริญพรท่านผู้รู้ผู้ฝ่ายธรรมทุกท่านเป็นคำถามที่ดีมากเลยว่านิพพานเพราะนิพพานเป็นที่สุดแห่งธรรมนิพพานเป็นอนัตตาหรือไม่นะเพราะนั้นในทางพุทธศาสนานิพพานเป็นอนัตตาถ้าไม่เพราะมีอนัตตาเนี่ยจึงถึงมีพระพุทธศาสนาเพราะคำว่าอนัตตาเนี่ยเป็นคำที่ใหม่สำหรับคนในสมัยพุทธกาลในสมัยพุทธกาลส่วนมากจะพูดถึงเรื่องอัตตาพูดถึงความเป็นตัวตนพูดถึงความมีตัวตนคืออาตมันและไปสู่ปรมัตถมันหรืออาตมันใหญ่ไปสู่กับพระเจ้าในสมัยนั้นแต่นิพพานเป็นอนัตตาคือความที่ไม่เป็นใครเปิดใหม่นะเพราะฉะนั้นนิพพานคือตัวตนที่แท้หรือว่าเป็นของดีที่ต้องได้หรืออย่างไรนะอันนี้คนจะเข้าใจนิพพานเป็นอนัตตาหรืออย่างนี้เพราะฉะนั้นคำว่าอนัตตาก็คือความไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเราดังนั้นในการที่คำว่านิพพานังอนัตตาเนี่ยคือนิพพานเป็นอนัตตาก็หมายความว่านิพพานไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราที่จะเข้าไปยึดครองแม้ผู้บรรลุนิพพานก็ไม่มีตัวตนผู้ได้นิพพานก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในนิพพานแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นทำไมถึงในทางพุทธศาสนาพระองค์ถึงตรัสว่านิพพานเป็นอนัตตาก็เพราะว่าป้องกันความเข้าใจผิดว่านิพพานคือตัวตนถาวรพระองค์ทรงสอนให้ละอัตตาทิฏฐิคือความเห็นว่ามีตัวเราของเราที่มีอยู่จริงถ้ายังคิดว่านิพพานเป็นเราก็ยังต้องอยู่ในอวิชชาฉะนั้นถ้าพ้นอวิชชาไปเป็นวิชชาแล้วนิพพานก็ไม่มีตัวเราเป็นอนัตตาเพราะนิพพานพ้นจากขันธ์ห้า
ซึ่งขันธ์ห้าทั้งหมดน่ะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะเป็นสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ล้วนแต่เป็นไปตามพระไตรลักษณ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตานิพพานไม่มีขันธ์จึงไม่อาจเป็นนิพพานเป็นอัตตาได้เลยเพราะนิพพานนั้นพ้นจากขันธ์ห้าถ้ายังเป็นขันธ์ห้าอยู่ก็คือยังมีอัตตาอยู่ยังมีความเข้าไปยึดในขันธ์ห้าอยู่ยังมีตัวตนอยู่เพราะฉะนั้นนิพพานไม่มีอะไรที่จะต้องไปยึดไม่มีอะไรที่จะต้องไปเป็นเจ้าของนิพพานเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ปราศจากการเกิดการดับไม่ปรากฏรูปเวทนาจิตใจหรือว่าภพชาติอีกต่อไปนั้นเช่นว่าอะไรสุขทุกข์นั่นแหละนามว่านิพพานย่อมไม่อิงขันธ์ห้าและอนัตตาโดยแท้ก็คือนิพพานไม่เป็นสุขแต่ไม่สุขที่เป็นเวทนาคือสุขในนิพพานไม่ใช่สุขเวทนาที่ความรู้สึกสุขทุกข์ในเวทนาขันธ์ที่เรารู้แต่เป็นสุขที่ไม่มีผู้รับสุขไม่มีตัวตนผู้รับสุขนะอันนี้คำของหลวงปู่มั่นหรือหลวงปู่มั่นปุริรัตโตเอาวางแล้วสรุปอย่างง่ายคือนิพพานไม่ใช่ตัวเรานิพพานไม่ใช่ใครไม่อยู่ที่ใครที่ไปถึงและนิพพานไม่มีตัวตนไม่มีอะไรที่จะต้องยึดนะก็ประมาณนี้สาธุเชิญยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตหินังเปตังวากปฏิชิตังมุทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีนางคำนันตานางคำนันทาได้ทำบุญหาคุณไม่ไวเพราะดวงญาณของคุณไม่ไวได้รับส่งไปสู่ภพสู่ภูมิที่สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะวันนั้นในแสงสุขทองไทยไปหาคุณพ่อยี่เสาพอดวงญาณของพ่อยี่เสาได้รับส่งสนเมื่อขันเข้าทั้งสองขันนี้หายแผ่ไปบุญกุศลได้หายแผ่ไปขอพ่อยี่เสาและคุณแม่ไวได้รับขันเข้าผลละขันได้อยู่ได้กินได้โทษกลับกลายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์เป็นอาหารทิพย์เพื่อจะไปสู่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งไปมีความสุขความเจริญสัมปรายภพโมทนาสาธุการบุญกุศลได้หายแผ่ไปสู่ภพสุภูมิที่ดีตอนนั้นเป็นบุญก็ตนตัวครอบครัวและภายแผ่สู่ภพภูมิที่ดีส่งสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วบุญเหล่านี้ได้กำสะท้อนยอดของปกปักรักษาตนตัวของนายแสงสุขทองไทยตลอดถึงนางคำนันตาขอมีแต่ความสุขความเจริญมุทุกข์มุสงโรคภัยบุญส่วนภายแผ่ไปแล้วได้กำสะท้อนยอดของปกปักรักษาตนทั้งสองและครอบครัวมีความสุขความเจริญมีเงินทองที่อยู่จะเป็นใดเขียวขัดปลอดภัยร่มเย็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญวัฏฏะศีลจันจังอุทาจันจตโลดมาหันติอายุโนสุขังพลังใส่ตู้ใครมาพูดวุ่นวายห้องเราเนี่ยเชิญขึ้นตอนไหนเนี่ยไม่ได้เชิญขึ้นสักหน่อยไม่โผล่ขึ้นมาได้ไงเนี่ยมะนาวเป็นวิญญาณขึ้นได้ทุกห้องอาจารย์เอาดึงขึ้นทำไมล่ะไม่ได้เอาขึ้นนะเวลาเราไปห้องไม่เคยเวลาอาจารย์ไปห้องมะนาวไม่เคยดึงเราขึ้นสักครั้งเลยดึงขึ้นอะไรมันสัญญาณมันอ่อนอาจารย์นี่อยากคุยกับมะนาวแล้ว
ตอนนั้นสัญญาณอ่อนสบายใจแล้วมะนาวผมไปหามะนาวทีไรเตะผมลงทั้งทีนะมะนาวเนี่ยชอบเตะฟ้องเขาว่าอะไรมะนาวทำไมชอบเตะแอดมินอ่ะมันพูดนั่นจะไปยังไงพระครูบาจะเตะมะนาวจะไปไงแต่กันไม่ได้หรอกพระอาจารย์อ่ะเจ้ามะนาวใช่หรือไม่รู้อาจารย์ปากมีใครจะขึ้นมาอีกเชิญมีห้องว่าง2 ห้องคุณเฮงคัทคุณโดมอนไดมอนด์มีซับนะออกเลไม่ขึ้นเหรอออกเลไม่ขึ้นนะตอนนี้สมโชคขึ้นไหมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับใช่สวัสดีพี่เต็กกวางครับผมเต็มละพระอาจารย์แล้วก็สวัสดีครับทุกท่านดูได้พูดอะไรไหมมีอะไรเข้าใจอะไรวันนี้ฟังมาแต่ต้นหรือยังเข้ามาครับพูด enjoy ว่าไงป้องกันอะไรไว้ที่อาจารย์คุยกันเรื่องนิพพานอาจารย์นั่งฟังนิพพานเนี่ยมันเป็นของถ้าว่าไกลก็ไกลใกล้ก็ใกล้แต่ว่าผู้ที่จะเข้าถึงเนี่ยถ้าไม่ชัดแจ้งจริงจะไม่รู้ได้แน่นอนเนี่ยคนก็นิพพานมันเป็นของยากสำหรับผู้ที่เดินผิดหรือเดินไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนมรรคดีกว่าวิธีการเดินให้ถึงนิพพานดีกว่าทำเหตุกันดีกว่าถูกต้องเพราะทำเหตุถึงเนี่ยนะครับญาณปัญญาเกิดนะมันแจ้งในใจเองรู้ได้เฉพาะตนนิพพานเนี่ยมันจะบอกไม่ได้ว่ามันมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้จะเปรียบเป็นอะไรก็ไม่ได้นะครับเปรียบว่าเป็นอนัตตาก็ไม่ได้เป็นอัตตาก็ไม่ได้มันเปรียบอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะถึงได้เมื่อเดินมากถึงแล้วนะครับแจ้งได้เฉพาะตนตาผู้ท่านอาจารย์ขออนุญาตพูดนิดนึงครับที่ว่าอะไรนะนิพพานมันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเหรอครับคือว่าทุกคนผมรู้สึกเหมือนได้ยินว่านิพพานถกเถียงกันในความรู้สึกผมเหมือนแม้แต่ขั้นพื้นฐานเรายังแบบอะไรในนิวรณ์ในขันธ์5ยังไม่รู้แจ้งคือในบางในโดยทั่วไปนะฮะแล้วพูดถึงคำว่านิพพานซึ่งกว่าจะพระอริยะแต่ละองค์ที่ท่านจะสำเร็จท่านต้องบำเพ็ญบุญกิริยามาเท่าไหร่ถึงจะสำเร็จพระนิพพานแล้วเราเนี่ยพออ่านหนังสือหรือศึกษาทำกันแล้วก็บอกเรื่องนิพพานมันเหมือนกับเป็นของที่ง่ายจากการอ่านนะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่พอผมเนี่ยมองว่าตัวผมมองว่ามันไกลเกินเอื้อมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะคว้าไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลาอันนี้ผมคิดว่าขึ้นกับอินทรีย์ครับนะครับอย่างเรามีตัวอย่างพระที่ท่านสำเร็จพระอรหันต์อย่างง่ายๆฟังธรรมพระเจ้าต่อหน้าพระพักตร์และสำเร็จเลยก็เยอะนะครับแต่นี้มันขึ้นอยู่กับอินทรีย์ความอบรมบ่มจิตมานะครับการเดินมรรคมานะครับการเดินให้ถูกทางมาปฏิบัติกายนี้ใจนี้มานะครับเพื่อทำได้อันนี้ครับการอบรมบ่มอินทรีย์อยู่ยะหาวะเลวะหาปุราภิเปรลสาพลังเอวะเมวะโตนังเปตนังกัปติจิตังปิตังปิทังทิปเมวะสมิสตุสเปโพเรนตุสังคปะโตปนารโสยถาเมโชติโสยถาดีและคุณปริสอนกองหนุนและครอบครัวที่ทำบุญทำกุศลการนำเข้าไปหายังนางสาวอมทรัพย์สินทุสาระใช่ไหม
ขอบุญกุศลถ่ายแผ่ไปและพอเกิดไม่เกิดเธอทั้งสองขอรับส่งสอนตันเข้าไปหาของเขาทั้งหลายได้อยู่ได้กินบริโภคร่างกายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์เป็นอาหารทิพย์สู่พ่อสู่ภูมิดีส่งสวรรค์ชั้นฟ้าถึงจะมีดังคำพระเรียกการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเดินจักรโลกธรรมะทิอายุโนสุขังพลังใจเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าผู้ที่จะรู้เนี่ยมันต้องรู้ด้วยตัวเองนะครับประจักษ์ด้วยตัวเองเท่านั้นเอานิพพานแบบง่ายๆเลยไหมไปไหนนิพพานแปลว่าดับเย็นโมโหแปลว่าร้อนดับโมโหเนี่ยเข้าสู่โมโหนั้นก็เป็นเย็นนิพพานเข้าสู่นิพพานแล้วเป็นคณะอะไรนะขณะเป็นนิพพานขณะไปถ้าจะไปแปลอย่างนั้นง่ายๆเนาะอย่างคุณมาพูดเมื่อกี้เขาบอกว่ามันหายากมันก็หายากกันเนาะมันก็เป็นธรรมสั้นสูงเนี่ยก็ต้องเข้าใจได้ แต่คนที่บอกว่าอย่ามันง่ายก็เอาไปใช้ง่ายๆแหละอย่าไปโมโหเข้าสู่นิพพานถ้าโมโหก็มันร้อนไม่ใช่นิพพานแล้วเพราะนิพพานมันดับเย็นไงต้องไปดับร้อนเมื่อไหร่ก็มันก็สู่ดับเย็นถ้าไปคิดเยอะแล้วมันก็จะไม่ถึงสักทีเอานิพพานง่ายๆต้องดีก็ออกเดย์เด้อแบบนี้ก็ได้โลกมันมีสุขทุกข์ในใจตลอดเวลาเนาะกระทบเรื่องหนึ่งก็สุขกระทบเรื่องหนึ่งก็สุขทุกข์นะครับเนี่ยปรุงอยู่ตลอดเวลาเลยเมียด่าก็ทุกข์เมียชมหน่อยโอ้หน่อยก็สุขขึ้นมาได้เงินก็สุขเสียเงินมากก็ทุกข์นะครับเกิดการปรุงแต่งของจิตอยู่ตลอดเวลาเลยนี่แหละเนี่ยเอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องไปมากชีวิตประจำวันเราที่จริงแล้วผมว่าสุขมันไม่มีนะเพียงแต่ทุกข์น้อยหน่อยเพียงแต่ทุกข์น้อยเราไปเปรียบกับทุกข์เยอะเนี่ยเราก็เลยบอกนี่สุขแล้วอะไรครับใช่ครับก็คือทุกข์มันน้อยลงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไปปรุงว่าสุขขึ้นมาสุขก็ถูกปรุงที่จิตทุกข์ก็ถูกปรุงที่จิตนี่แหละครับเพราะว่าเราปรุงขึ้นมาเองนะครับเพราะความไม่รู้ของเราเองนะครับวิชาโมหะมันตัวหลงใช่มันก็แปลว่าตัวโง่มันก็มาบังไว้บังทั้งหมดเลยบังนิพพานด้วยมองไม่เห็นสักทีคนปีนหานิพพานก็ไปก็ตามไปอย่างนั้นสาธุขอให้เจอนิพพานแล้วกลับมาบอกด้วยนิมนต์ครับครูบาสาธุก็ขอเจริญในธรรมจงเป็นท่านทั้งหลายมีคำถามสำคัญที่สุดว่าทำไมการปฏิบัติสำคัญสุดของนักปฏิบัตินี่ว่าทำไมนิพพานจึงทำได้ยากแม้แต่ในทางพุทธศาสนาว่าธรรมะที่เราเรียนรู้จำได้ว่าพระพุทธองค์ได้เคยตรัสไว้นะว่าธรรมะนี้ดีในเบื้องต้นดีในท่ามกลางและดีในที่สุดแต่เหตุใดผู้บรรลุนิพพานจึงมีน้อยมากเพราะอะไรก็เพราะว่ากิเลสของสัตว์โลกหนาแน่นและละเอียดยิ่งนักกิเลสของมนุษย์เนี่ยมันมากจึงบอกนิพพานมันยากเพราะความโลภความโกรธความหลงไม่ได้อยู่แค่ระดับหยาบแต่มันฝังอยู่ในความเห็นความคิดความชอบโดยเฉพาะอัตตาทิฏฐิคือความเห็นว่ามีตัวตนเนี่ยที่ซ่อนลึกอยู่ในจิตมันลึกอยู่ในจิตใจของเรามันเป็นตัวฉันมันตัวกูตัวข้ามีมึงมีข้ามีกูมีมึงอะไรต่างๆเนี่ยมันมีตัวที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปเพราะอะไรเพราะอวิชชามันบดบังความจริงอวิชชาก็คืออะไรคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงทำไมไม่รู้ตามความจริงก็เพราะว่ามันทำให้เห็นผิดว่าสุขเป็นของดีฉันเป็นผู้สึกสุขทุกข์เป็นของไม่ชอบไม่ดีฉันทุกข์นะหรือทุกข์คือศัตรูกูนี่แหละเป็นผู้รู้อย่างนี้นะมันมีความยึดมั่นถือมั่นปุถุชนทั่วไปเป็นอย่างนี้เลยไม่เห็นว่ารูปนามเป็นไตรลักษณ์จริงๆแล้วเป็นแค่รูปและนามรูปก็คือรูปทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ส่วนบอดี้ทั้งหมดเป็นรูปนามคือภาคความรู้สึกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นไตรลักษณ์ทั้งรูปทั้งนามทั้งหมดเนี่ยเป็นไตรลักษณ์เป็นไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการดับอวิชชาก็ต้องใช้ทั้งสติและใช้ทั้งปัญญาอย่างยิ่งยวดนะอย่างยิ่งยวดไม่ใช่สติธรรมดาปัญญาธรรมดาเพราะต้องเห็นธรรมในตัวของเรานี่แหละเห็นธรรมะไม่ใช่แค่เชื่อฟังหรือแค่มาฟังเทศเพราะฉะนั้นนิพพานไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการอ้อนวอนการสวดการอ้อนวอนการพึมพำแล้วจะได้นิพพานการนั่งสมาธิขอให้นิพพานเกิดขึ้นมันก็ไม่เกิดขึ้นนะแต่นิพพานเนี่ยเป็นผลของการละกิเลสในจิตของตนเองจะโดยวิธีใดก็แล้วแต่ให้ละกิเลสให้ได้ด้วยการเห็นตามความเป็นจริงจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ไม่มีกิเลสจิตไม่มีตัณหาไม่มีราคะโทสะโมหะอุปาทวกิเลสมานะความถือตัวอะไรต่างๆทั้งหมดจึงจะนำไปสู่การหลุดพ้นนิพพานเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเพียรต้องอาศัยสติต้องอาศัยสมาธิและปัญญาที่ละเอียดจึงจะผ่านพบเพราะทางไปนิพพานเป็นทางทวนกระแสโลกคือนิพพานเนี่ยทวนกระแสโลกโลกสอนให้ยึดถือความสุขความสำเร็จตัวตนความยิ่งใหญ่ในตัวตนความสำเร็จความร่ำรวยความมั่งคั่งนี่ทางโลกสอนอย่างนั้นแต่ในทางธรรมะนิพพานคือการปล่อยวางยอมแพ้ต่อสัจธรรมนิพพานคือการไม่เอาอะไรสักอย่างนะคือยอมแพ้โดยเฉพาะจิตที่หลุดพ้นจากโลภโกรธหลงจิตที่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายนั่นคือสภาวะนิพพานซึ่งตรงกันข้ามกับปุถุชนที่ยังเต็มไปด้วยความอยากความต้องการทุกอย่างทุกประการนี่เป็นสิ่งที่ใจในโลกธรรมยากที่จะเข้าใจยากที่จะเข้าถึงเพราะนิพพานไม่ใช่เป็นสิ่งที่หมายความว่าไม่มีอะไรที่จับต้องได้ในนิพพานนิพพานไม่ใช่คนนิพพานไม่ใช่ภพนิพพานไม่ใช่สุขไม่ใช่ความว่างนิพพานคือนิพพานไม่มีลักษณะที่ให้ใจเข้าไปถึงได้จึงต้องฝึกจิตไม่ต้องการอะไรเลยจึงจะเข้าได้จิตที่ไม่ต้องการอะไรจะเข้าลึกซึ้งแล้วก็ทวนกระแสจึงต้องอาศัยผู้มีบารมีและความเพียรอย่างแท้จริงเท่านั้นสาธุจ้ะหายไปไหนหมดแล้วอาจารย์ครับอาจารย์ว่าคุณตั๊กว่าไงค่ะนิพพานคือนิพพานค่ะอาจารย์เข้าไม่ได้อยากเข้าก็เข้าไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าชมได้ไหมครับอันนั้นมีอามิตรยิ่งไม่ได้ใหญ่แหมผมเปรียบให้ฟังสนุกอย่าไปซีเรียสใช่ครับผมคือซื้อตั๋วไม่ได้ครับเพราะว่าเรามีตัวเข้าไปในนั้นก็ไม่ได้ครับนิพพานเป็นสภาวะที่รู้เองเป็นปัจจตังเนาะจะบอกว่าเป็นห้องใหญ่ห้องเล็กกว้างเท่านั้นเท่านี้มีแสงสว่างอย่างนั้นอย่างนี้มีมิติอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นได้แค่การเปรียบเทียบเท่านั้นนะครับแต่ว่าทำมรรคกันดีกว่านะครับเดินมรรคให้ถูกดีกว่านะครับเดินความมรรคหมายความว่าไงก็ทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะครับสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะทุกอย่างไม่เที่ยงนะครับมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดาแค่นี้ถ้าจิตทำได้แค่นี้เนี่ยนามมรรคเกิดผลเกิดครับความแจ้งย่อมเกิดแน่นอน
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากคำตอบที่ดีมากคำตอบที่ดีมากเอาอีกนิดหนึ่งคุณตั๊กที่ว่ายอดเยี่ยมเนี่ยถ้ายอดเยี่ยมเนี่ยเขาว่าเป็นตามใจของนักภาวนาหรือผู้สนใจในธรรมอย่างแท้จริงว่าเหตุใดนิพพานจึงไกลจากใจคนแม้ธรรมะจะอยู่ใกล้แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกแต่นิพพานเนี่ยกลับดูเหมือนว่ามันจะไกลเกินเอื้อมสำหรับคนส่วนใหญ่คำตอบอย่างลึกซึ้งและตรงจิตตรงใจว่าเพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยมองกลับเข้าไปที่จิตของตนเองเลยไปยึดเอารูปคือขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาความคิดความฝันตัวตนความอยากเหมือนคนเดินวนอยู่ในวังวนโดยไม่รู้ว่าทางออกอยู่ที่หยุดไม่ใช่วิ่งหานิพพานจึงเหมือนจะอยู่ไกลทั้งที่จริงอยู่ตรงไหนตรงใจที่มันปล่อยวางใจที่ปล่อยวางขันธ์ห้าใจที่ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้สัพเพธัมมานารังวิเนเวสายะนะเพราะฉะนั้นจึงเปรียบเป็นกลอนได้ดังนี้อันนี้ไม่ต้องบันทึกเหตุใดนิพพานจึงไกลจากใจคนก็เพราะว่านิพพานอยู่ใกล้ใจไม่ไกลนักแต่คนมักมองข้ามตามตาเห็นใจไปหารูปนามตามประเด็นกลับไม่เห็นธรรมะแท้แค่ลมหายใจคนแสวงความสุขในรูปเสียงกลัวทุกเพียงได้เว้นเพียงเวทนาหลงว่าจิตคือเราเฝ้าเรียกหาไม่รู้ว่าจิตก็เปลี่ยนดังหมอกควันใจปรุงแต่งจนล้าไม่รู้หยุดสร้างที่สุดที่ไม่มีสาระขันสร้างสวรรค์ในใจไม่โศกพลันลืมรู้ทันว่าทุกอยู่ที่ยึดตนนิพพานไกลเพราะใจยังอยากจะได้อยากนิพพานให้ตนสุขตัวพรักตนอยากนิพพานให้ตนสุขไม่สับสนแต่อยากนั่นแหละคือตัวผลักตนให้หลุดพ้นจากนิพพานไปอีกทีหากปล่อยหมดแม้ความอยากหลุดพ้นเห็นรูปนามตัวตนด้วยสติไม่เรียกร้องไม่วาดหวังไม่ยึดดีถึงจุดนี้นิพพานมีอยู่ตรงใจประมาณนี้สาธุไปหมดอะฉุกคิดไปเลยสาธุจับคงได้เวลาแล้วครับผมสาธุครับยังอยู่แต่กวงครับนิพพานไปกวงนิพพานแล้วนี่ใครฉุกคิดยังอยู่ว่ากรอดคิดถึงฉุกคิดครับผมขอตัวก่อนครับเจนฉุกคิดหลุดไปหลายครั้งแล้วทุกท่านฟังอยู่ข้างล่างพอดีไปรับโทรศัพท์มาก็กลับมาดีตอนก่อนพอดีเลยได้รับบุญตอนก่อนถูกรับก่อนวันนี้เท่าไหร่นะ118พรุ่งนี้เหลือ80 90วันที่4หมอนัดเดี๋ยวพยายามหมอนัดจะต้องให้ลงเกิดไม่ลงก็ดีหมอจะได้ให้ยาไปตรวจหมอหรือไปทำอะไรไปตรวจหมอไปหาหมอมาทำงานครบหรือเปล่าใช่ไหมตรวจหมอว่าเดี๋ยวมาทำงานไหมหมอมาทำงานไหมตรวจดูมีใครโทรเข้ามาแล้วพี่สาวโทรมา
ปิดไว้ก่อนอาจารย์ครับให้อาจารย์แสดงธรรมเรื่องใจสะอาดใจสว่างใจสงบให้ฟังหน่อยนะครับ ใจมันสะอาดใจสงบได้ไงใจถ้ามันไม่มีกิเลสมันก็สะอาดอะสะอาดจากอะไรใจสะอาดใจสว่างใจสว่างคือใจเป็นไฟฉายนะไฟไปแจงทิศใจสะอาดใจสว่างและใจสงบถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สาใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สาใจต่ำเพียงได้เพียงแต่คนอะไรเฮ้ยลืมไปแล้วคือใจสะอาดใจสว่างใจสงบใจสะอาดก็คือว่าใจที่ไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสเช่นโลภะโทสะโมหะสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายอุปธิทั้งหลายสิ่งไม่ดีสิ่งดีทั้งสิ่งไม่ดีนะใจสะอาดคือใจที่บริสุทธิ์ไม่มีความซึมเศร้าไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความฟุ้งซ่านไม่เครียดแค้นไม่หวาดกลัวสะอาดเพราะปล่อยวางไม่ใช่เพราะไปสร้างให้ไม่สะอาดนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีสติระลึกรู้เท่ารู้ทันอารมณ์จิตก็ไม่ยึดเมื่อจิตไม่ยึดอะไรจิตก็สะอาดนะนี้ใจสว่างยังไงใจสว่างก็คือใจที่ใจสว่างคือใจที่ไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสเช่นความโลภความโกรธความหลงอันนั้นคือใจสะอาดแต่ถ้าใจสว่างคือใจที่ไม่ถูกปิดบังด้วยอวิชชาอวิชชาคือความมืดความบอดเป็นสีดำถ้าใจสะอาดก็คือไม่มีวิชาแล้วแต่สว่างคือใจที่มีวิชามีความรู้มีปัญญามีความรู้เห็นตามความเป็นจริงมีความเห็นพระไตรลักษณ์ไม่สว่างแบบแสงหรือสีแต่สว่างในความรู้แจ้งใจสว่างเลยสว่างในความรู้แจ้งแม้จะอยู่ในที่มืดถ้าใจสว่างก็จะสว่างเพราะฉะนั้นรู้ว่ารูปนามก็ไม่ใช่เราทุกสิ่งไม่เที่ยงก็ไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นใจที่สว่างจึงเป็นผลของจิตที่มีปัญญาจิตที่มีปัญญาเป็นเรื่องของใจสว่างไม่หลงในอวิชชาเพราะอวิชชาคือความมืดบอดถ้าใจสว่างคือใจที่มีวิชาเพราะฉะนั้นใจสงบคือใจอย่างไหนใจสงบคือใจที่ไม่ดิ้นถ้าใจเต้นดิสโกเทคอยู่ใจไม่สงบแล้วใจดิ้นคือใจมันวุ่นวายใจมันคิดนั่นเรื่องนี้คิดเรื่องไรเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้มาดึงเรื่องนี้เรื่องนั้นถึงนี้นั่นคือใจดิ้นใจไม่สงบคือใจสงบคือใจที่ไม่ปรุงไม่แต่งไม่สั่นไม่ไหวไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์ภายนอกอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นปกตินั่นคือใจสงบไม่ใช้ความว่างเปล่าเฉยๆนะใจสว่างเนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ความว่างเปล่าเฉยๆหรือจะเอาความว่างเปล่าเฉยๆนี่ก็ไม่ใช่แต่มันคือความเปลี่ยนแล้ววางนะคือเมื่อเราไม่ยึดใจก็สงบสงบเพราะไม่เอาอะไรอีกแล้วใจไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนั่นคือสงบแล้วทำไมทั้ง3อย่างนี้จึงเกิดขึ้นพร้อมกันก็เพราะทั้ง3อย่างนี้เป็นผลจากจิตที่ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นเมื่อมีสติมีปัญญาได้รู้ตามความเป็นจริงใจจะไม่เศร้าหมองเมื่อใจไม่เศร้าหมองก็คือใจสะอาดใจจะไม่หลงเมื่อใจไม่หลงไปกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็คือใจที่สว่างใจจะไม่ดิ้นใจถ้ามันไม่ดิ้นไม่ไขว่คว้าหาอะไรนอกจากสิ่งที่มีใจไม่ดิ้นก็คือเป็นความสงบเพราะฉะนั้นสะอาดสว่างสงบมาจากถ้าสะอาดก็คือไม่เศร้าหมอง
ถ้าสว่างก็คือไม่หลงมัวเมาในความมืดเหมือนสิ่งที่มืดทั้งหลายแล้วก็ไม่ดิ้นก็คือใจสงบก็ประมาณนี้นะสาธุครับอาจารย์มีคำถามข้างล่างอาจารย์ว่าใจสะอาดใจสว่างใจสงบกับไม่มีใจเหมือนกันไหมครับคุณไม่มีใจให้ผม คุณไม่มีใจให้ฉันพี่ไม่ให้ใจให้น้องหรือพี่มีหลายใจแต่พี่ไม่เคยให้ใจน้องเลยน้องไม่ให้ใจพี่เลยนะน้องไม่เคยให้ใจพี่เลยกับอะไรนะไม่มีใจพี่เราคนไม่มีใจสะอาดใจสว่างใจสงบกับไม่มีใจเหมือนกันไหมครับกับไม่มีใจเหมือนกันไหมครับ คำถามเหมือนกับคนละทางนะใจสะอาดใจสว่างใจสงบเนี่ยมันใจที่สมบูรณ์ด้วยสติแล้วนะครับแต่ไอ้ไม่มีใจเนี่ยมันเหมือนคนล่องลอยนะขาดสติคือเหมือนประมาณว่ามีใจครับใจรู้อยู่แต่ใจขาดสติก็เหมือนที่เดินข้างถนนนะครับนะฟุ้งซ่านไปแล้วไม่มีใจหรือไม่มีสติ ไหลสติไปแล้วครับคนละทางครับผมอ๋อบ้าเนี่ยเหมือนกันเลยครับผมเป็นอาการบ้าวิปลาสนะครับใจรู้อยู่ครับรู้ร้อนรู้เย็นรู้หนาวแต่ไม่มีสติควบคุมใจคุณแก้วบ้าไปแล้วบ้าหาตังค์คุณแก้วได้บ้าดีแล้วเจ้าที่รู้ตัวบ้าครับอย่าบ้าอย่าแก้วก็แล้วกันครับความรู้ตัวนี่ครับเป็นสติอย่างหนึ่งนะดีแล้วครับที่รู้อยู่จริงๆแล้วเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยใจเนี่ยมันมีใจก่อนนะใจคือจิตใจใครทำบุญเนี่ยจิตกับใจนี่ตัวเดียวกันเนาะมันคือประภัสสรมันคือตัวที่สะอาดคือบริสุทธิ์เขาเรียกปัณณละไอ้ตัวสะอาดของเขาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะอันที่สองเนี่ยทำไมใจตัวนั้นเราถูกมองเขาว่าเป็นใจที่ไม่สะอาดเพราะว่าอย่างที่ครูบาบอกเนี่ยมันมีตัวอื่นเข้าไปปกคลุมยะถาวริวหาปุราภิเรนติสาคลังเอวะเมวะตัวหินังเปตนังกัปติสิตังทิตังตุหังคิปเมวะสมิจตุสเตปรันตุสร้างกัปปะจันโทปนรโสยะถามนิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีตนตัวของอย่างเช่นถ้าเราจะคุณพรพิมลแสนสีใจได้มาทำบุญกุศลขอพรพิมลแสนสีใจได้มาทำบุญกุศลสุขภพสุขภูมิดีแก่ญาติทั้งหลายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วตลอดถึงเจ้ากรรมเวรทุกชาติขอร่างสงสารเทวดาเทวดาจำเป็นจำตัวขอร่างสงสารพระภูมิเจ้าที่นครในท่านทั้งสี่ขอร่างสงสารได้มาทำบุญและขอบุญส่วนแผ่ไปเต่าหน้าเป็นบุญก็ตนตัวครอบครัวมีความสุขความเจริญไม่ทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าละหมดไปหายไปมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเป็นอยู่ด้วยความผาสุกนั่นจึงจะมีดังความกระทำดีจึงขโมทนาบุญกุศลจะอุทิศให้ใครก็ตามขอรับส่งสอนและบุญส่วนการมาพบปางสาพานพิมลแสนใจแสนสีใจมีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นโสยุมั่นผ่อนยืนวัฏานสีนสันจังวุฒาแสนเจตโลธรรมาหติโยโนสุขังพระลังรู้ทันบางอันเถอะใจสงบมาใจสงบคืออะไรใจสงบก็ดูไปดูว่าตัวเสาเขื่อนเสาหลักนะครับกายตาคตินะครับเขาว่าถ้าตาไม่ไปเกาะไปเกี่ยวถ้าหูไม่ไปเกาะไปเกี่ยวถ้าจมูกไม่ไปเกาะไปเกี่ยวถ้าลิ้นไม่ไปเกาะไปเกี่ยวถ้ากายไม่ไปเกาะไปเกี่ยวสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ทั้งอายตนะข้างนอกเข้ามานะพวกเจตสิกมันก็ไม่เกิดเวทนาสัญญาปรุงแต่งสังขารทั้งหลายก็ไม่เกิดตัวนั้นเองเนี่ยมันก็จะทำให้ใจสงบได้ถ้ามันไม่ไปเกาะแต่ปัญหาว่ามันไปเกาะไปเกี่ยวมานี่แหละมันก็ต้องไปดูพระสูตรของเสาเขื่อนเสาหลักนะลองว่ามันสงบได้ยังไงมันเหมือนสัตว์ชนิดไปจับมามัดไว้ในด้วยเชือกเหนียวคนละเส้นอย่างเงี้ยว่าจับงูก็เข้าป่า
เป่าไว้น้ำอะไรลองไปอ่านดูครับอันเนี้ยคือถ้ามันวิ่งวนจนเชือกนั้นพันเสาเขื่อนนะแล้วก็ไปจับไปเจ้านั่นแหละอาการของใจสงบประมาณนี้ครับสาธุครับขอแชร์แค่นี้ครับสาธุครับเรารู้ว่าใจเป็นประภัสสรนะครับนั่นคืออาการเดิมของลักษณะที่เขาบอกว่าความว่างจากทุกสิ่งอย่างแต่ทีนี้การที่เราไปนะครับไปเป็นเขาไปเป็นอาการประภัสสรหรือการนึกว่าเราไปเป็นประภัสสรเนี่ยตรงนั้นแล้วติดภพนะครับอันเนี้ยมันเป็นความแตกต่างนิดนึงนะครับเรารู้ชัดแต่เราไม่มีเราในอาการนั้นเนี่ยถือว่าพ้นครับนะครับสาธุคือว่าใจสะอาดก็ว่าไปแล้วนะคือใจที่ไม่เป็นไปด้วยกิเลสไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีความบริสุทธิ์อยู่ในตัวไม่มองคล้ำมีสติและมีปัญญาคอยกำกับใจสว่างก็หมายถึงจิตใจที่มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงปราศจากอวิชชาความไม่รู้ใจสงบคือจิตใจที่ไม่ฟุ้งซ่านไม่ปรุงแต่งความคิดจึงไม่ขัดแย้งจึงไม่ยึดติดอะไรต่างๆอันนี้คือใจสงบนั้นความหมายรวมกันว่าจิตหรือใจเนี่ยสะอาดสว่างสงบเนี่ยก็คือจิตที่มีสติมีปัญญาและก็มีความสงบเย็นไม่ถูกกิเลสครอบงำโดยเฉพาะการรู้แจ้งตามความเป็นจริงทำให้จิตมีความสงบและไม่ยึดติดหรือถูกกระทบจากสิ่งภายนอกแต่คำกล่าวที่ว่าไม่มีใจเนี่ยไม่มีใจนี่ก็คงจะเป็นคำที่สามารถหมายถึงสภาวะของจิตที่ปล่อยวางอย่างสมบูรณ์ก็คือหรือว่าอาจจะว่าถึงไม่นิพพานไปก็ได้นะซึ่งไม่มีใจคือไม่มีจิตเมื่อไม่มีจิตก็คือไม่มีการยึดมั่นในสิ่งใดๆก็หมายถึงว่าหมดสิ้นของตัวตนในการเข้าไปยึดถือหรือไปปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นเมื่อไม่มีการแบ่งแยกว่าฉันเป็นผู้รู้ฉันเป็นผู้กระทำฉันคือผู้ได้รับเนี่ยนั่นคือไม่มีใจคือบางครั้งอาจจะหมายถึงว่าไม่ปรุงแต่งก็ได้ไม่มีใจเนี่ยก็คือหรือการดับอุปทานคือยึดมั่นถือมั่นก็ได้หรืออาจจะสื่อให้ถึงว่าการหมดสิ้นของอารมณ์และความคิดในระดับลึกกว่าความสงบและความสะอาดทีนี้ที่ถามว่าใจสะอาดใจสงบใจสว่างกับไม่มีใจเหมือนกันหรือไม่เป็นคุณสมบัติของจิตเหมือนกันแต่ยังคงทำงานอยู่รู้สึกอยู่มีสติอยู่มีปัญญาคอยกำกับอยู่นะคือใจสะอาดใจสงบเนี่ยใจสะอาดใจสงบใจสว่างใจสะอาดใจสงบเนี่ยยังทำงานอยู่ของใจรู้สึกตัวอยู่มีสติปัญญาอยู่กำกับอยู่แต่ไม่มีใจเนี่ยเป็นภาวะที่ไม่เหลือความคิดหรือความรู้สึกใดๆเหลืออยู่นะถ้าพูดถึงหลักธรรมนะไม่ใช่ไม่มีใจในหนุ่มสาวคุณไม่มีใจให้ฉันมีใจเธออันนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่มีใจในศาสนานี่ไม่มีมโนไม่มีใจไม่มีจิตเนี่ยหมายถึงว่าการดับสิ้นถึงสภาวะที่การข้องเกี่ยวกับตัวตนหรือไม่ยึดถือในสิ่งใดๆนะคือไม่มีใจก็ไม่มีใจก็ไม่มีอะไรแล้วนะเข้าใจมันไม่มีตัวยึดไม่มีตัวยึดกับขันธ์ห้าครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าสะอาดสว่างสงบก็คือภาวะที่จิตมีสติมีปัญญาและความสงบแต่นั่นยังมีการรับรู้หรือการทำงานของส่วนจิตอยู่แต่ไม่มีใจเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าหมดสิ้นในการรับรู้ในระดับที่ลึกกว่าเพราะนั้นดับสิ่งที่เรียกว่าตัวตนไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในใจอย่างนั้นก็ได้นะ
และแต่ว่าบริบทไหนใครเป็นคนถามอ่ะถ้าหนุ่มสาวก็คุณไม่มีใจให้ฉันหนุ่มสาวก็หมายถึงว่าจิตใจของคุณไปจดจ่อกับอีกคนหนึ่งนายคนหนึ่งแต่ไม่ให้ฉันเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่มีใจให้กันและกันแต่ถ้าไม่มีใจในศาสนาก็หมดกันจบกันแล้วประมาณนี้นะถูกครับอาจารย์สาธุหายไปทีละคนอีกคนลงได้มั้ยลงได้แล้วมั้งกราบนมัสการอาจารย์เชิญใครตอนนี้มีคนอยู่ในนี้ยัง11โอ้16คน15คนเยอะเหมือนกันน่ะอยู่ข้างนอกอีกมีใครจะคุยอะไรเชิญพี่สตางค์มาแล้วสวัสดีพี่สตางค์ครับสวัสดีครับแชร์อะไรครับกำหนดจิตใช่ไหมครับการกำหนดจิตเนี่ยก็เป็นการฝึกอบรมจิตเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดมันก็จะไหลไปตามปัญหาอุปาทานไปตามความอยากความยึดไหลไปตามความเป็นปกติในที่นี้คือปกติทางโลกหลักโลกควบคุมถ้าเราไม่มีการฝึกอบรมจิตก็จะเป็นไปตามธรรมชาตินั่นคือการนั้นถ้าเรามีการฝึกอบรมจิตนะครับก็มาฝึกนั่นเองตามบัญญัติตามคำสอนนะครับแต่ว่าเราจะเลือกฝึกแบบไรก็มีแต่ว่าหลักๆที่ตัวบัญญัติได้ก็คือฝึกด้วยกันสำรวจระวังในศีลหมดเป็นการระวังนอกด้วยการทำสมาธิลาธิบนโดยอาศัยลาธิบนได้แล้วก็ปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาจิตแล้วก็พัฒนาปัญญาการวิปัสสนาเริ่มด้วยการทำสมถะแล้วก็ปัญญาจากอวิชชาเพื่อละอารมณ์ต่างๆละความโลภของบุญของโลกประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็คือเราว่าเรามีความเข้าใจในหลักธรรมใดเรามานำหลักธรรมมาปฏิบัติทำให้เกิดเป็นสภาวะขึ้นจากบัญญัติทำให้เกิดสภาวะตามบัญญัติและปฏิบัติให้เกิดสภาวะให้ปรากฏสังโยชน์คืออะไรทำมันอย่างเมื่อรู้แล้วก็ทำสภาวะให้ปรากฏก็จะเรียกได้ว่าละสังโยชน์ได้แล้วน่าจะประมาณใครคุณจะตั้งนะสาธุจ้ะสวัสดีครับครูบาโค้ดครับวันนี้เรื่องกำหนดจิตนะครับวันดีเลยนะครับกำหนดหรือว่าแค่รู้เฉยๆพระอาจารย์กำหนดก็ให้รู้ดิกำหนดก็ให้รู้กำหนดให้รู้ครับไม่รู้ก็ไม่ต้องกำหนดดีครับพี่ผมเล่นมากราบนมัสการครูบาโค้ดนะครับผมนี่ชอบไปแบบไปฟังประเด็นต่างๆมาอะไรเงี้ยผม
แต่ผมบางเรื่องก็ดีนะผมว่ามันก็เป็นความรู้แบบว่าบางทีเรื่องที่เขาแบบชอบถกเถียงกันเรื่องแบบว่าพระพุทธองค์ท่านอะไรเงี้ยสุกละมัทวะอะไรเงี้ยอาจารย์ใช่ไหมอาหารมื้อสุดท้ายอะไรเงี้ยที่แบบผมก็เคยสงสัยมันคืออะไรกันแน่แต่ตอนหลังผมก็ไม่ค่อยได้สงสัยแล้วแต่มันมีแบบแต่อันนี้เห็นถึงความพระเมตตาของท่านเลยว่าท่านรู้ว่ามันกินแล้วจะเกิดธาตุที่ทำให้เกิดอะไรนะครับร่างกายมีปัญหาแต่ท่านก็ยังฉันนะครับเพราะว่ามันอะไรเป็นด้วยเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยต้องให้คนที่เขาถวายเนี่ยได้รับกุศลครับก็ประมาณนี้ครับพระอาจารย์ทานยาครับผมเรื่องสุกรมัทวะที่พระพุทธเจ้าทรงฉันเป็นมื้อสุดท้ายนะครับก็ผมคิดว่ามันเป็นวิบากของพระองค์ท่านเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับกับส่วนที่ท่านได้อธิษฐานได้ลาปรินิพพานแล้วนะครับประกอบกันพอดีนะครับก็แล้วก็ปัจจัยตัวอื่นก็เช่นว่าอาหารเนี่ยที่ปรุงขึ้นเนี่ยไม่ได้ปรุงแค่มนุษย์นะครับอาจจะมีเทพเทวดาธาตุอาหารที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นธาตุอาหารที่รู้อยู่แล้วเป็นมื้อสุดท้ายนะครับพระองค์ทรงรู้โดยสัพพัญญูยุตยานแล้วก็ถ้าเกิดคนที่ทานเข้าไปเนี่ยหมายความว่าธาตุขันธ์ของคนธรรมดาทานเนี่ยมันจะเกิดการวิปริตเป็นโทษได้นะครับพระองค์จึงทรงรับไว้แล้วทานด้วยพระองค์เองนะครับและทรงปรงอายุสังขารแล้วด้วยเนี่ยก็เลยไปเป็นโทษแก่คนอื่นนะครับบุญกุศลก็ยังได้แต่ผู้ที่ถวายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นไปตามวิบากขันธ์ของพระองค์ท่านด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายมื้ออาหารเนี่ยก็เป็นมื้ออาหารสุดท้ายนะครับแต่ว่าจริงเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยทรงมีสัพพัญญูจะรู้ว่าไม่ใช่ปรุงแค่มนุษย์นะครับเทวดาเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยท่านอธิษฐานขออาหารเนี่ยเป็นทิพย์นะครับใส่ความเป็นทิพย์ลงไปเนี่ยท่วมท้นเลยนะครับพอเป็นมื้อสุดท้ายก็สุดท้ายเนี่ยก็ทานได้แต่พระองค์เองครับก็เป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เราได้รู้กันประมาณนี้ครับสาธุครับใช่ครับใช่แต่ชื่อมันเหมือนกับบางทีตอนแรกผมฟังเป็นเห็ดทัฟเฟิลหรือเปล่าเป็นเนื้อหมูหรือเปล่าหรือว่าบางทีบางคนก็บอกเป็นยาเป็นอะไรแบบนี้ครับใช่จริงๆเนี่ยพระทั้งหลายเนี่ยที่เขาไม่ค่อยทานเนื้อนะครับพระธุดงค์เนี่ยเขาจะทานอาหารที่เป็นพืชผักเพราะว่ามันเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับจะได้สุกรมัทวะเนี่ยในความหมายน่าจะหมายถึงเห็ดชนิดหนึ่งที่อสุกรหรือหมูชอบกินนะครับเอามามันมีเฉพาะฤดูกาลเท่านั้นที่เกิดได้เนาะเป็นของหายากนะครับก็เอามาทำปรุงถวายท่านด้วยความปราณีตนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าครับทุกอย่างมันก็เป็นไปตามวิบากเนาะไม่สามารถจะใครข้ามพ้นกรรมไปได้แม้แต่พระพุทธเจ้านะครับสาธุครับจ้าก็เรื่องสุกรมัทวะเนี่ยเป็นอาหารมื้อสุดท้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้ว่าอาหารนั้นมีพิษแต่ทำไมพระองค์จึงทรงฉันและพระองค์ต้องฉันเองด้วยนะไม่ขยันเอาไปฝังไว้ด้วยใช่ไหมหลังจากนั้นเราจะต้องรู้ว่าสุกรมัทวะคืออะไรในพระไตรปิฎกไม่ได้ระบุชัดเจนว่าสุกรมัทวะเนี่ยสุกรมัทวะเนี่ยคือเนื้อหมูหรืออาหารอะไรกันแน่แต่มีนักอรรถกถาจารย์อธิบายไว้ส่วนหนึ่งว่าอาจจะหมายถึงอาหารที่มีรสละมุนหรือมัทวะเนี่ยเป็นโดยรสละมุนอ่อนนุ่มอ่อนหวานไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อก็ได้บางสายก็ระบุว่าเป็นเห็ดบางประเภทหนึ่งที่หายากและมีฤทธิ์แรงปุโรหิตที่ชื่อว่าจุนทะเนี่ยเป็นผู้นำมาถวายด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นผู้ที่ถวายด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยมเนี่ยคงไม่ใช่เป็นยาพิษนะเห็ดที่พิษอันนี้ก็เหลือแต่ความคิดนะเพราะนั้นแม้พระพุทธองค์ทรงรู้ว่าอาหารนั้นน่ะจะก่อให้เกิดอาพาธจริงหรือไม่นะตามพระสูตรมหาปรินิพพานสูตรเนี่ยมีข้อเนื้อความแสดงไว้ว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงรับรู้ว่าอาหารนั่นน่ะอาหารอันเนี้ยจะทำให้พระองค์อาพาธและอาพาธหนักด้วยและยังตรัส
ให้เก็บอาหารนั้นไว้สำหรับพระองค์เองเป็นพระองค์ผู้เดียวไม่ให้ภิกษุอื่นฉันร่วมเพราะจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นแล้วทำไมพระองค์จึงทรงฉันคือทรงทานหรือกินเนี่ยด้วยอาหารนั้นด้วยพระองค์เองคำตอบก็คือคำตอบในทางธรรมก็มีหลายชั้นแต่สามารถสรุปได้ก็คือเพราะพระองค์ไม่หวั่นไหวต่อการเกิดการดับนะพระองค์ไม่หวั่นไหวแล้วในการเกิดการดับเพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ไตรลักษณ์ให้เห็นว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดานั้นพระองค์จึงไม่กลัวความตุยไม่กลัวอาพาธและไม่ติดชีวิตนะไม่ยึดติดแล้วเพราะนั้นการฉันอาหารแม้รู้ว่าจะทำให้ขันแตกก็ไม่ใช่ผิดธรรมะเพื่อแสดงธรรมผ่านเหตุการณ์สุดท้ายคือพระองค์ทรงใช้แม้กระทั่งอาพาธเป็นธรรมเทศนาคือทรงสอนภิกษุทั้งหลายสอนภิกษุจุนทะไม่ให้รู้สึกผิดที่ได้ถวายอาหารนั้นทรงกล่าวว่าบุญของจุนทะยิ่งใหญ่ไม่แพ้บุญของนางสุชาดานางสุชาดาคือใครนางสุชาดาคือผู้ถวายอาหารมื้อแรกก็ไม่ใช่มื้อแรกมื้อก่อนที่จะตรัสรู้ไหนได้ทรงฉันอาหารมื้อนั้นแล้วก็ฉันอาหารนางสุชาดาแล้วนั่งบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้และนายจุนทะนั่นก็เป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่ได้ทรงฉันแล้วก็ปรินิพพานเพราะฉะนั้นผู้ถวายมื้อแรกก่อนตรัสรู้และผู้ถวายมื้อสุดท้ายก่อนปรินิพพานเนี่ยจึงเป็นบุคคลที่มีบุญเป็นคนที่พิเศษกว่าการถวายมื้ออื่นๆตลอดถึงเพื่อแสดงธรรมแสดงว่าธรรมชาติของขันธ์เนี่ยเพราะพระองค์ย่อมทรงให้ร่างกายเสื่อมสลายตามธรรมชาติที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นนิพพานไม่ใช่การหนีตายแต่เป็นการสิ้นแห่งตัณหาพระองค์จึงไม่หลีกเลี่ยงอาหารและไม่แสดงเห็นว่าแม้กายพระตถาคตก็ไม่พ้นพระไตรลักษณ์ให้แสดงให้เห็นว่าแม้พระตถาคตก็ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์ร่างกายนะคือร่างกายส่วนที่เป็นร่างกายและเพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุอื่นมิให้เป็นอันตรายพระองค์ก็ทรงตรัสชัดว่าจงถวายเฉพาะเราไม่แบ่งเศษอาหารไม่แบ่งอาหารนั้นไปถวายคนอื่นทรงห้ามไม่ให้ใครฉันร่วมซึ่งแสดงถึงพระเมตตาและการปกป้องหมู่สงฆ์ของพระพุทธองค์สรุปใจความสั้นๆก็คือพระพุทธเจ้าทรงฉันสุกรมันตวะด้วยพระองค์เองทั้งที่รู้ว่าจะทรงอาพาธหนักเพราะ 1. ไม่ทรงหวั่นไหวต่อความตุย 2. เพื่อใช้เป็นธรรมเทศนาเรื่องไตรลักษณ์ 3. เพื่อไม่ให้ภิกษุอื่นได้รับอันตรายคือไม่ให้ใครฉันต่อ 4. เพื่อให้เห็นว่าแม้พระตถาคตก็ยังไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้ชีวิตเนี่ยอันนี้จึงเป็นประการราชนีโอ้ครับสาธุท่านรู้อยู่แล้วนะฮะใช่สาธุสาธุอนุโมทามิครับอนุโมทามิใช่เพราะท่านรู้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ท่านมีสัพพัญญุตญาณทัศนะท่านรู้ทุกอย่างแต่ท่านสี่อย่างที่ไม่ควรจะไปล่วงรู้คือพุทธวิสัยนะครับญาณนะครับกรรมอีกอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นเรื่องของวัฏฏะเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปล่วงรู้สี่อย่างเนี่ยนานไปเราฟุ้งมากไม่ควรล่วงรู้เลยสิ่งที่ควรล่วงรู้คือกายใจเหล่านี้แหละครับว่ามันเดินมรรคถูกไหมนะครับนิพพานมันเกิดหรือยังนะครับเวลาที่สั้นเหลือน้อยไปเนี่ยควรทำอะไรอยู่สิ่งเหล่านี้ครับควรจะรู้มากเลยสาธุครับใช่ครับก็อาจินไตรสี่ครับโลกวิสัยพุทธวิสัยฌานวิสัยกรรมวิสัยนะครับก็รู้ไปก็ปวดหัวเปล่าเพราะอันนั้นเป็นแต่ถ้าเป็นในระดับ
ดับของพระพุทธองค์ก็คงจะรู้ได้เพราะท่านรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ประมาณนั้นครับสาธุครับใช่ก็เหตุการณ์ที่พระพุทธองค์พระเจ้าได้ทรงฉันสุกรวรรณว่าเนี่ยแม้รู้แล้วว่าจะอาพาธแต่นั่นก็คือธรรมล้วนๆไม่ใช่ความเศร้าไม่ใช่ความกลัวดังคำที่ว่าจุนทะน้อมถวายพัดด้วยศรัทธาสุกระมัทวะมาล่าแต่มือนั้นพระองค์รับฉันพัดแล้วเมตตานั้นดลให้บุญแผ่ไกลดังวารีพระองค์รู้อาพาธจะมาเยือนแต่ไม่หวั่นไม่เยือนไม่หลีกหนีขันธ์มีเกิดมีดับเป็นธรรมมีตถาคตก็วางดีไม่มีตนทรงตรัสห้ามสงฆ์ทั้งหลายมิให้ร่วม ด้วยอาหารนี้แรงย่อมก่อผลจึงรับไว้เพียงพระองค์แต่เพียงตนแสดงเมตตาล้นใจในทุกทางแม้เจ็บหนักพระองค์ก็ยังสอนให้จุนทะไม่ร้อนไม่อ้างว้างมื้อสุดแรกสุชาดาส่องทางมื้อสุดท้ายเจ้าก็ก่อปราบกิเลสพันอาหารนั้นมิใช่พิษแต่เป็นเหตุให้กายเสื่อมสังขารเสร็จไปตามขันธ์ใจพระองค์ไม่หวั่นไหวในวันนั้นเพราะพระธรรมชี้ทางนิพพานมาใครว่าเศร้าแท้จริงนั้นคือสุขที่ปลุกจิตพ้นจากตัณหาสุขไม่ต้องหนีหรือคว้าสุขที่ว่างจากตัวตนจากตัวตนทั้งปวงมื้อสุดท้ายของผู้สิ้นความอยากมิใช่ลาจากแต่คือวางทั้งปวงสุกระมันดวะคือธรรมไม่ใช่ลวงดับแล้วห่วงจึงดับโลกได้โดยธรรมประมาณนี้สาธุครับสาธุครับอาจารย์อ่านเป็นกลอนให้เลยนะครับครูบาโกฏครับผมสาธุมุทนาครับสาธุครับก็นั่นแหละทำไมอ่านเป็นกลอนแล้วสายไปมาเนี่ยกลอนหัวฮะทำไมสายไปมาเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเขาจับทางได้เอาดีลงไปจุนทะนี่ผู้ถวายด้วยใจไม่หวังผลนะคือการถวายมื้อสุดท้ายด้วยศรัทธาเนี่ยเต็มเปี่ยมด้วยเต็มไปด้วยบุญนะแต่กลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นต้นเหตุของพระองค์พระศาสดาปรินิพพานนะแยกเลยอะไรนะตามคำกร7 บาทที่ว่าในจุนทะนั่นก็ว่าข้าคือชายชื่อจุนทะผู้น้อยนักมิตระหนักว่าเพียงพัดจะผีผลมื้อสุดท้ายของพระองค์ผู้ทรงชนกลับเป็นตนผู้ยื่นให้ด้วยใจดีสุกระมันดวะข้าน้อมด้วยศรัทธาไม่คาดว่าจะนำพาโรคไหลรีน้ำตาข้าไหลลินไม่หยุดทีจิตหวั่นลี
กลัวว่าผิดในบุญงานแต่พระองค์ทรงเมตตาพระองค์ทรงเมตตายิ่งนักไม่ให้ข้าหนักใจในเหตุการณ์ตรัสชี้แจงเป็นวางตรัสชี้แจงเปิดทางตัดชี้แจงเปิดทางวางวิญญาณว่ามื้อสุดท้ายนี้สำคัญมิแพ้มื้อแรกเลยมื้อแรกคือใครเนี่ยนิดเดียวมื้อแรกคือสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตต่อพระสิทธัตถะที่จะเป็นพระเจ้ามื้อแรกถวายข้าวมัทุปายาตเป็นมื้อที่พระท่านผ่านพ้นมืดเผยแต่มื้อของข้าวงเล็บจุนทะนะกลับดับขันให้ลงเอยให้พระองค์พักกายใจในนิพพานพระองค์ตรัสย้ำชัดให้เรารู้ว่ามิอยู่ภาพักนั้นคือทานเป็นบุญใหญ่บริสุทธิ์ไม่ประมาณเหนือคำต้านใดๆในโลกาจึงขอกราบพระองค์ด้วยใจมั่นที่ประทานธรรมอันลึกแม้เวลาจะสั่นคลอนชีวิตก็อย่างเมตตายึดมหาโอวาทไว้ในหัวใจท่านตอนสุดท้ายว่าจุนทะขอเก็บศรัทธาหลังสมบัติด้วยคำสัตย์จากองค์ผู้สิ้นไถน่าจะเป็นผู้สิ้นไถด้วยคำสัตย์จากองค์ผู้สิ้นไทยว่าทำดีด้วยใจแท้ย่อมงอกไปแม้ใครไม่เข้าใจธรรมย่อมรู้นะจุนทะนี่ไม่ใครจะไม่เข้าใจเขาแต่ว่าธรรมะก็ย่อมรู้นะเพราะก็คือธรรมย่อมเข้าใจในธรรมรับพรเอาแค่นี้ก่อนสาธุครับขอบคุณครับอนุโมทนากับครูบาพลครับผมกดน้ำยะถาวริวหาปุราปริปรินดิสาคลังเอวะเมวะโตหินังเปตนังกัปติสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาวันนี้นางสุดินคำดีและครอบครัวทำบุญหาเจ้ากรรมในเวรและเตบุตรเทวดาทั้งหลายพร้อมกับคุณรุจิยาภาพินิจมนตรีทำบุญไปหาแม่เลี้ยนฤทธิ์ละครรับสมุสนโมทนาในบุญกุศลที่เธอทั้งสองได้ทำนี้ตั้งใจที่อภัยก็ตามก็ขอรับสมสมไปสู่พระสุภูมิดีแก่เขาทั้งหลายขอบุญกุศลให้แผ่ไปตอนนั้นเป็นบุญก็ตนตัวครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปได้มาทำบุญแล้วขอได้สำเร็จบุญไผ่มหาภัยก็ได้สำเร็จอยู่อย่างทุกประการและบุญเหล่านี้กลับมาปกปักษาทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขอายุมั่นคนยืนวัดตานาสีในสันจังวุฒาจันจตาโลกมาทันทีอายุวโนสุขังพลังใส่ตู้ทรงชันอาหารมื้อสุดท้ายก็เป็นอย่างที่พระอาจารย์กล่าวก็ให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้มาถวายเนี่ยก็มีจิตที่บริสุทธิ์มีศรัทธาอย่างลงมั่นก็ได้ถวายไปด้วยศรัทธาพระองค์ก็คงเห็นวิบากที่จะต้องก่อนปรินิพพานจะต้องรับวิบากก็วิบากของกายนะของกายก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างในบัญญัติก็ตรัสว่าเป็นเหตุพระสูตรกล่าวไว้ว่าเป็นเหตุหายากชนิดหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้เจอนะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเหตุผิดนั่นเองแล้วก็มีสีสันสวยงามประณีตประมาณนั้นก็ได้ปรุงมาเป็นอาหารก็นำมาถวายแต่แล้วพระพุทธองค์ก็เมื่อฉันแล้วก็ได้บอกให้ฟังก็อย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวเอาไปฟังเพราะว่ามีก็ได้บอกว่า
ฉันพระพุทธองค์ก็ไม่ได้กล่าวเนาะแต่นี่เป็นกรณีพิเศษก็ถ้ามีคนฉันด้วยก็ตุยแน่ตุยไปพร้อมอาจจะตุยเลยนะไม่สามารถทนได้ด้วยซ้ำแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ฉันแล้วเนาะพระพุทธองค์ก็ได้ไปยันเมืองก็เดินธุดงค์ไปจนถึงเมืองที่จะสวรรคตเป็นนิพพานไปจนถึงเมืองที่จะเป็นนิพพานหลังจากฉันก็แสวงหาเจตนาเนาะพระพุทธองค์ก็จะไปที่เมืองอะไรกุสินาหรือเปล่ากุสินาราไม่แน่ใจกุสินารามันละนครหลังจากฉันแล้วก็ไปที่นั่นก็ตามนั้นเลยนั่นแหละคือไปกุสินาราไปนิพพานในการนิพพานในพระองค์ได้นอนตะแคงขวานะที่ใต้ต้นไม้หลังอาตมาไปดูมาแล้วนะที่เขาปั้นเขาทำไว้เป็นทุกแห่งทุกสถานที่ไปก็มีความร่าเริงบันเทิงในธรรมแต่ไปตรงนี้เนี่ยโอ้มันเศร้าส้อยนะไปสถานที่นิพพานเนี่ยมันเป็นสถานที่เศร้าแต่ถ้าไปที่ตรัสรู้นั้นมันทำให้จิตใจเบิกบานแตกตื่นมันแปลกเหมือนกันสถานที่แต่ละสถานที่ก็ได้ไปมาแล้วนะ 2-3 ครั้งแต่ยังมีคำกลอนที่ว่าพระองค์ทรงนอนตะแคงขวาใต้ต้นรังมีต้นรังคู่แผ่นดินสั่นสะท้านดังฟ้าไหวทำก้องโลกเงียบงันลงทันใดภิกษุใหญ่เล็กเงียบรอฟังพระองค์เปล่งถ้อยธรรมคำสุดท้ายเสียงเบาแต่ปลุกใจให้พ้นฝั่งสังขารทั้งปวงย่อมเสื่อมสลายพังเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทเถิดโอวาทธรรมไม่ยาวหรือวิจิตรแต่กลับพิชิตความหลงอย่างแน่นหนาดุจสายฟ้าแลบตัดมายาให้ภักษาให้ภิกษาทั้งหลายตื่นจากฝัน I didn't understand that. Yes I don't know สังขารเสื่อมสิ่งจริงสังขารเสื่อมคือสิ่งจริงแม้พระองค์ทรงทิ้งขันธ์นี้พลันไม่มีใครยืนยงในวัฏฏะอันมีเกิดพลันแล้วก็ดับลับไปเองจงยังความไม่ประมาทคือแก่นแท้ของธรรมแม้การผันไม่กรบเกรงเพราะสตินั้นแลคือเพลิงเร่งเอาเผากิเลสเงาเกรงจนสิ้นพลันภิกษุเงียบก้มกราบน้ำตาซึมมิใช่โศกแต่ชุ่มใจที่ไร้ฝันเพราะรู้ว่าพระองค์ไม่ดับพลันหากดำลงในธรรมอันไม่มีตายโอวาทธรรมคำสุดท้ายก่อนนิพพานลั่นโลกานำทางไปไม่เสื่อมสลายผู้ใดฟังด้วยใจถึงเวียนว่ายทำยังส่องทางได้แม้สิ้นพระองค์
ก็ประมาณนี้นะซึ้งมากครับครับอนุโมทนาครับกับคุณโค้ชครับก็เห็นนะครับเพราะว่าตอนนั้นทุกคนในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทุกคนก็เงียบหมดเพราะมีทั้งภิกษุทั้งปุถุชนและที่เป็นอริยสงฆ์นะครับก็ทุกคนก็รอคำกล่าวสุดท้ายว่าทุกคนเนี่ยในเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่เงียบสงบหมดแล้วป่าก็เงียบด้วยนะครับเหมือนรอเพราะว่าทุกคนรอหมดแล้วหลังจากที่ท่านสุภัททปริภาชกได้เข้าไปถามคำถามนั่นแหละก็ได้เคลียร์เขาเรียกได้เคลียร์ความสงสัยได้ทำนะครับรอสักพักเลยอ่ะเท่าที่ผมพอจะเข้าใจอันนี้ท่านก็เลยบอกว่าบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนะครับก็อันนี้ก็เป็นคำสุดท้ายที่ทุกคนรอแล้วท่านก็เข้าสมาธิไปตามลำดับนะครับก็เหตุการณ์เนี่ยครับก็ตามที่ได้เคยอ่านนะครับผมสาธุครับสาธุอนุโมทนาครับสาธุเดี๋ยวเราให้เยอะเดี๋ยวหวานขึ้นขอได้ครับ สาธุโอ้ทำมันลึกซึ้งมากเลยทำก่อนนิพพานคือจริงๆแล้วนิพพานนี่ก็นิพพานในลมหายใจเดียวนะเป็นนิพพานคือนิพพานเนี่ยไม่ใช่ไกลคือไม่ใช่ไกลแสนลับนับหมื่นโยชน์นิพพานโผล่ที่ใจไม่ไหลหลงไม่ต้องเดินไปถึงเขาในแดนพงเพียงปรงตรงที่ตนวางตนลงลมหายใจเข้าออกมิใช่ของเป็นเพียงช่องที่ทำส่องผ่านสงหากรู้ทันไม่เอาไว้ไม่จับคงก็สิ้นวงวัฏฏะณจุดนี้แค่ใจนิ่งรู้พร้อมยอมให้ดับมิเร่งรับมิพลันผลมิหลีกหนีเห็นเกิดดับเป็นธรรมดาในชีวีไม่ยินดียึดชั่วหรืออารมณ์ลมหายใจหนึ่งเดียวที่วางได้ดีกว่าหายใจ100 ปีด้วยใจขมเพราะเพียงรู้แล้วปล่อยดับอารมณ์ย่อมพ้นปมของเราที่เผาจินตนานี่คือนิพพานณปัจจุบันที่ว่างมิใช่ทางที่ต้องไกลไปถึงฟ้าหากแค่รู้แล้วอยู่กับสัจจาใจก็พาไม่มีเราเงียบสบายลมหายใจเดี๋ยวนี้คือทางพ้นไม่ต้องทนสร้างกุศลให้มากหลายแต่รู้แจ้งไม่มีตนทุกข์จึงคลายนี่คือปลายที่ไม่ต้องไปไหนเลยสาธุลูกค้าอาจารย์สาธุสาธุครับทั้งหมดอ้าวไปไหนกันญาติมาจากต่องจีค่ะอ๋อแม่ต่องจีแผ่นดินไหวหรอแกมาก่อนแล้วค่ะแกมาก่อนแล้วดีนะคนพม่ามาแล้วเป็นวานแผ่นดินไหวเอาวันญาติมาพอดีผ่านมากราบแล้วหันท่านนั่งอยู่แล้วก็ข้าวสารได้เต็มแล้วก็จะได้ม้วนแล้วกันยังมีอยู่คือท่านตัดสินใจจองไว้แล้วแล้วแต่คนจะมาร่วมเท่าไหร่ก็เก็บได้เท่าไหร่ก็เงินวัดร่วมอีกเงินส่วนตัวอีก5 ตันเดี๋ยวมาแจกด้วยกันนะที่9 ที่ 10
คนว่าพ่มอะไรกันแล้วเนี่ยเขาว่าวันที่เก่าที่10นั่นมาแจกข้าวสารต่างคนพี่น้องติดบนนี่หาจ้องกันขนาดนี้จ้องขาดอาการกราบวันขาดโดยท่านจะได้สาธุสาธุสาธุมีความสุขความเจริญอายุมั่นความยืนร่มเย็นเป็นสุขอายุวันโนสุขขังพลังสาธุสาธุ90นะคะเนาะ90 เมษายนทำบุญใหญ่บุญเจวัดสาธุสาธุวันนี้พระอาจารย์ครูบาโคนี่ท่านไลฟ์นานเหมือนกันนะครับเนี่ยผมพอดีว่างเว้นก็เลยแวะมากราบนมัสการนะครับสาธุครับผมเรื่องนี้ดีนะผมว่าอ่านแล้วก็ว่าญาติลงก่อนนะวันนี้มีภารกิจครับสวัสดีครับพี่สุขิตครับทุกคนครับสวัสดีครับมีพี่ตั๊กด้วยนะครับสาธุสาธุเดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวจะลงแล้วเดี๋ยวก็จะลงแล้วได้ครับได้แต่จิตใจในกรอนเมื่อกี้พอกล่าวไปถึงภิกษุเงียบก้มกราบลงน้ำตาซึมแล้วน้ำตาเราออกมาจากไหนไม่รู้ไม่พูดไม่ได้เลยมันปิติครับบางทีผมฟังข้อธรรมเรื่องนี้บางทีก็มันก็มีปิติน้ำตามันก็ไหลเป็นลักษณะของปิติคือในความที่ผมอ่านเนี่ยอ่านที่คำว่าคำที่ท่านพูดว่าประมาทหรือยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเลยโอ้มันกินใจมากนะอาจารย์เพราะว่ามันเป็นความประมาทหมายถึงว่าท่านเนี่ยมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าประมาทของท่านเนี่ยคือประมาทในการวนเวียนในวัฏฏะสงสารที่มันหาเขาเรียกอะไรหาความแน่นอนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ว่าในความหมายของท่านนะครับใช่ไหมครับใช่ใช่แบบคือเพราะท่านมีจิตที่เขาเรียกว่ามหากรุณาธิคุณสูงมากๆโอ้สุดยอดเลยไม่ท่านไม่ได้ห่วงตัวเองนะแม้ตัวและถือว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายก็เป็นบุญอย่างยิ่งอย่างนี้เพื่อคนถวายก็เป็นบุญอีกแล้วก็ยังห้ามไม่ให้ใครฉันร่วมอีกเนี่ยไม่พระองค์ยอมรับกรรมนั้นโดยตัวเองด้วยพระองค์เองไม่ยอมให้คนอื่นและตัวเองพระองค์จะจากไปอยู่แล้วก็ยังสั่งเสียไม่ให้ประมาทอีกโอ้โหมันสุดยอดนะซึ้งเพราะว่าซึ้งมากเพราะว่าท่านรู้ทุกอย่างท่านบอกถ้าท่านไม่รู้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ท่านบอกท่านบอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวนะว่าอาจจะมีผู้เข้าใจผิดว่านายจุนทะเนี่ยวางยาพิษพระองค์ถึงการดับขันธ์พระปรินิพพานท่านตัดไว้หมดเลยใช่ท่านตัดเพราะถ้าท่านไม่รู้เนี่ยท่านไม่ตัดตรงนี้แน่ท่านบอกว่าเนี่ยบอกว่าพระอานนท์เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากจุนทะบอกว่าดูก่อนอานนท์เป็นไปได้ว่าใครคนหนึ่งเนี่ยฟังธรรมคนหนึ่งเนี่ยพึงทำความร้อนใจให้เกิดแก่นายจุนทะกัมมารบุตรกว่านี่นายจุนทะไม่เป็นลาภผลของท่านเสียแล้วเพราะแต่พระพุทธเจ้าเสวยบิณฑบาตของท่านแล้วเสด็จดับขันธ์พระปรินิพพานอานนท์พวกเธอควรดับความร้อนใจของนายจุนทะเสียโดยชี้แจงว่านี่นายจุนทะเป็นลาภผลของท่านนักหนาพระตถาคตเจ้าเสวยบิณฑบาตของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วดับขันธ์พระปรินิพพานบิณฑบาต2 ครั้งมีวิบากเสมอกันมีอานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตอย่างอื่นคือตถาคตเสวยแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณครั้งหนึ่งเสวยแล้วปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุครั้งหนึ่งกรรมที่ให้อายุวรรณะสุขยศสวรรค์และความเป็นใหญ่ชื่อว่านายจุนทะได้สั่งสมไว้แล้ววันนี้วันคารเนี่ยคือถ้าท่านไม่รู้เนี่ยท่านบอกท่านกล่าวไว้หมดเลยเพราะว่ามีคนเข้าใจผิดจุนทะแน่นอนตรงนี้เลยเห็นชัดเจนมากนะครับกับสาธุครับกับครูบาโคตครับสาธุสาธุคือก่อนที่จะนั่นกรอนบอกว่าสังขารย่อมเสื่อมคือสิ่งจริงแม้พระพุทธะยังทิ้งขันธ์นี้พลันไม่มีใครยืนยงในวัฏฏะอันมีเกิดพลันแล้วก็ดับลับไปเองจงยังความไม่ประมาทคือแก่นแท้ของธรรมแม้การผันไม่กลบเกรงเพราะสตินั้น
แลคือเพลิงเร่งเผากิเลสเงาเกรงจนสิ้นพลันภิกษุเงียบก้มกราบภิกษุเงียบก้มกราบลงน้ำตาซึมมิใช่โศกแต่ชุ่มใจที่ไร้ฝันเพราะรู้ว่าพระองค์ไม่ดับพลันหากดำรงในธรรมอันไม่มีตายโอวาทธรรมคำสุดท้ายก่อนนิพพานสิ้นโลกานำทางไปไม่เสื่อมสลายผู้ใดฟังด้วยใจถึงดับเวียนวายธรรมยังส่องทางได้แม้สิ้นองค์ประมาณนี้ได้รับพรสาธุได้ให้พรก่อนนะคุยกันก่อนยะถาวลิวหาปุราภริเปรติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตนังปะกปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุรินตุสังกปะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาวันนี้คุณนุกูลและคุณสัตวันพิกูลได้ทำบุญทำกุศลนำมาซึ่งข้าวอาหารน้ำมาถวายเป็นทานให้เป็นบุญเป็นมหากุศลเพราะอานิสงส์ผลบุญทานทั้งหลายที่ได้กระทำนี้จงเป็นบุญเป็นกุศลได้ถึงพอเกิดไม่เกิดที่ทรงลงมาเกิดและได้บุตรเทวดาจับตมจำรวมจำกายสังขารตลอดถึงญาติทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ที่มีชีวิตอยู่จงได้อยู่รวมยืนสุขที่ล่วงลับไปแล้วขอรับสงสารสุขสุขุมดีเท่านั้นเป็นบุญก็ตนตัวครอบครัวมีความสุขความเจริญเจ้าทิศมหาเทวูเทวดาเจ้าที่เจ้าตาขอรับสงสารญาติทั้งหลายรับสงสารพญามัจจุราชยมบาลอินทพรหมขอรับสงสารแม้จะอุทิศภาภัยก็ตามสัตว์เลี้ยงก็ตามที่ล่วงลับไปรับสงสารได้มาทำบุญแล้วขอบุญกุศลให้แผ่ไปเพื่อได้มีแต่ความสุขความเจริญขอบุญส่วนให้แผ่ไปได้กลับมาปกปักษาทั้งเราทั้งสองและครอบครัวมีความสุขความเจริญกับการชีวิตสัมจังมุทามเจริญจตโลกมาติยุวันโนสุขังพลังวันนี้ถ่ายทอดสดไปไหนกำหนดจิต เฟซบุ๊กกับไอ้ติ๊กต็อก มันมีแต่เรื่อง ติ๊กต็อกเล่นไหมถ้าทำนะเฟซบุ๊กไม่เล่นเป็นเรื่องของสติปัฏฐานสี่ครับว่าตัวสติมันเป็นตัวต้นทางมันมีธรรมะมีอะไรเยอะไม่ได้มีอะไรเลยครับก็เป็นพอมีสติแล้วเดี๋ยวพอสติรู้ลงปัจจุบันขณะครับก็เป็นปัจจุบันธรรมครับส่วนใหญ่ก็มีแค่ข้อนี้ครับเพราะหลายครั้งที่ผมอ่านธรรมะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบท่านก็จะบอกให้ระวังรักษาจิตตัวเดียวฮะก็นะครับอันนี้ค่อนข้างมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัติก็ควรจะเขาเรียกอะไรนะควรจะพิจารณาตรงนี้แค่นั้นนะครับซึ่งพอมีสติแล้วเนี่ยมันพอดีมันเกิดเรื่องราวต่างๆช่วงนี้อย่างเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวเรื่องอะไรเงี้ยผมได้เห็นว่าหลายครั้งเนี่ยพอคนเรามันไม่มีสติเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีความกลัวมีความมันกังวลมีอะไรสิ่งต่างๆคือไม่ได้มีความที่อยู่หนุนณปัจจุบันมันจะกลายเป็นความคิดความกังวลมีก็คือเป็นเขาเรียกมีอะไรนะมีกิเลสเข้ามาหรืออวิชชาเข้ามาปกคลุมจิตใจตลอดนะครับก็เลยตัวนี้มักจะผมศึกษานะครับแล้วตอนนี้เรารู้คุณค่าของสตินะครับสัมปชัญญะแล้วเนี่ยเราจะทำเหตุยังไงให้สติอยู่ได้อย่างต่อเนื่องครับผมก็ต้องฝึกอยู่ดีสติมันไม่มาเองนะต้องฝึกใช่ไหมครูบาครูต้องฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกอันนี้ก็เดี๋ยวขอสัก2 นาทีว่าทำไมต้องระวังรักษาจิตด้วยสติเดียวเพราะว่าจิตเนี่ยคือพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ที่ว่ามโนบุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานะดีก็ตามชั่วก็ตามทุกข์ก็ตามสุขก็ตามล้วนเกิดขึ้นที่จิตทั้งนั้นเลยมือมันไม่รู้เรื่องหรอกตาหูไม่รู้แล้วมันรู้แต่ว่าไม่ได้เก็บมาคิดมาอะไรต่างๆความฟุ้งซ่านเนี่ยจิตทั้งนั้นจิตฟุ้งซ่านจิตพูดผิดคิดผิดทำผิดมาจากจิตทั้งนั้นจิตที่มีสติก็คือหยุดก่อนการกระทำคือไม่มีความหลงจิตต้องเฝ้าระวังจิตนะ
คือเฝ้าระวังจิตนะจิตดูจิตของตัวเองเพราะว่าจิตพร้อมที่จะไหลไปกับอารมณ์ทุกขณะตาเห็นแล้วเห็นปั๊บโอ้โหสวยอย่างนั้นอย่างนี้หรือหล่ออย่างนี้หรือว่าเห็นทองหรือว่าเห็นโทรศัพท์โอ้โหนี่มันรุ่นใหม่อย่างนี้นะจิตมันพร้อมที่จะไปพร้อมกับอายตนะที่มันเห็นตลอดเวลานะถ้าสติคือด่านแรกก่อนปัญญาจะเกิดนะถ้าไม่มีสตินะคือไม่เห็นจิตกำลังจะหลงแต่ถ้ามีสติเนี่ยจิตมันกำลังจะหลงเนี่ยมันเห็นทันทีเลยสติมาปั๊บตัดชับเลยคือถ้ามีสติเนี่ยจะทันเห็นทันว่าจิตกำลังคิดอะไรจิตกำลังหลงอะไรจิตกำลังโกรธอะไรกำลังอยากอะไรนะเมื่อเห็นทันจิตก็จะหยุดนะเมื่อหยุดปัญญาก็จึงค่อยตามมานะนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสสติเป็นประตูใหญ่ของมรรคแปดในสติรู้สัมมาทิฏฐิก็เกิดถ้าสติไม่ทักไม่นึกไม่ตระหนักรู้มันก็จะจิตมันจะล่องลอยไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นสติตัวเดียวเป็นเพียงสิ่งที่จะต้องมาใช้นะคือกติตัวเดียวก็พอแล้วนะพอเพียงแล้วนะถ้ารู้จริงนะคือต้องวิ่งหาธรรมะหลายร้อยหลายข้อหลายอย่างที่โยมว่าเมื่อกี้นะคือไม่มีสติอยู่กับตัวคือไม่ต้องไปจำสูตรมากมายถ้ารู้ก็ดีมีเวลารู้นะแต่ที่สุดที่ยังนะสูตรมาที่สติถึงจะรู้มากเท่าไรขอให้มีสตินะแต่ถึงไม่ได้รู้สูตรมากมายขอให้มีสติถ้ามีสติทันจิตขณะต่อขณะชับจิตเกิดจิตดับเกิดเดับเกิดดับรูปนามรู้ตลอดเวลามีสติก็นั่นแหละคือเขาถึงได้ปฏิบัติวิปัสสนาไงเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเที่ยงเห็นสิ่งทั้งหลายไม่ใช่เรานั่นคือความรู้วิปัสสนาโดยไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยท่านทั้งหลายดูสติดูจิตของตัวเองทุกขณะจิตนะขอให้ดูไปเพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าทั้งหลายนะแล้วก็หลายองค์ก็เน้นคำนี้อย่างหลวงปู่ดุลท่านจะกล่าวว่าจิตเป็นของรู้จิตเป็นผู้รู้ต้องมีสติหลวงพ่อเทียนได้กล่าวว่าการเห็นการเคลื่อนไหวรู้ทันจิตด้วยสติไม่ต้องคิดธรรมะหลวงพ่อพูดว่าจิตไม่ฟุ้งเพราะมีสติคุมจิตไว้ได้ก็พ้นภัยหมดนะสรุปก็คือสตินั่นแหละเป็นผู้เฝ้าประตูจิตสติคือผู้เฝ้าประตูจิตไม่ให้กิเลสเข้าไม่ให้หลงแทรกสติเป็นเหมือนยามเฝ้าจิตถ้าเฝ้าแน่นจิตก็ไม่หลงสติคำเดียวจึงรักษาทั้งศีลทั้งสมาธิและก็ปัญญาไว้ได้ทั้งหมดก็ด้วยสติคำเดียวนะสติคำเดียวเนี่ยรักษาได้ทั้งหมดเลยอย่างเช่นว่าสติคำเดียวก็คุมโลกได้จิตเล็กนักแต่พาโลกให้วุ่นไหวเพราะไร้สติคอยเฝ้าไว้ใจจึงหลงเห็นไม่ทันก็พาเราทุกข์ร้อนใจเฝ้าเมื่อไรใจสงบสว่างเย็นไม่ต้องรู้ธรรมะมากเป็นร้อยข้อแค่พอรู้ว่าใจเผลอเมื่อใดเห็นสติตัวเดียวนั่นแหละป้องกันเป็นเฝ้าให้เห็นใจหลงได้ทุกคราวสาธุใครจะขึ้นสาธุครับครูบาโคดครับผมอนุโมทนาครับสาธุว่าไงสาธุโอ้อันไหนมา
ถ้าจะลงแล้วมาแล้วมาหาต่อการประจันครับราชการประชาครับอย่างว่านะครับเป็นธรรมที่มีประการละมากขาดสติจ้ะไม่ได้สมาธิเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีสติครับสติมันมาตอนไหนมันระลึกตอนไหนมันก็มาตอนนั้นแหละระลึกอยู่ที่ไหนมันก็ประกอบด้วยจิตตอนนั้นแหละไม่ล่ะอยู่ที่ใดระลึกอยู่ที่ใดอยู่ที่นั้นนั่นแหละจะบอกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการละมากกราบจำไม่ได้คือจิตผู้รู้กับจิตผู้หลงนี่มันต่างกันคือจิตผู้มีสติกับผู้ไม่มีสติใช่ไหมล่ะถ้าพระพุทธปฏิบัติขึ้นสู่ญาณวิถีมาสติมาปัญญาอัตโนมัติประหารกิเลสแล้วทีนี้มันก็ไปตั้งแต่นี่แหละมันถึงจะเป็นอัตโนมัติได้ประหารกิเลสได้คือมีกำลังไม่มีกำลังถ้าไม่มีกำลังของสติสมาธิสมาธิฌานเนี่ยมันก็ประหารกิเลสไม่ได้ภาวนามยปัญญาก็ไม่สามารถจะพ้นได้จะเป็นอย่างนั้นสาธุครับสาธุจะดีมากครับทำทั้งหมดลงในสติสาธุครับอาจารย์สาธุครับอาจารย์จะลงใกล้ลงไลฟ์เลยจะลงไลฟ์ก็ไม่เป็นไรแม่พี่สายฟ้ามาตอนพระอาจารย์ใกล้ลงไลฟ์มาถามอะไรนะพระโสดาบันมีอคติไหมครับเป็นคำถามเด็ดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตอบมีคำถามครับพระโสดาบันยังมีอคติไหมครับให้รู้เราไม่ได้เป็นโสดาบันเนี่ยตอบง่ายๆตอบไหมครับเลยเป็นโสดาบันแล้วถ้าใครตอบได้โสดาบันยังมีผมอ่านเอาอย่างเดียวครับพระโสดาบันถ้าในความเข้าใจผมมันมีตำราให้อยู่แล้วก็อคติมันเป็นอคติ4ก็น่าจะยังมีอยู่เพราะว่ากิเลสท่านก็ยังมีนะครับก็คือถ้าท่านไม่ได้กำหนดสติเนี่ยยังไงมันก็ยังมีอยู่เป็นเขาเรียกมันมีความเห็นผิดอยู่นะครับเพราะว่าพระโสดาบันเนี่ยละสังโยชน์ได้แค่3ใช่ไหมสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีละพัตตปรามาสนะครับถ้าละได้หมดเนี่ยก็นั่นนะครับเป็นพระอรหันต์อันนี้อ่านตามตำราทั้งนั้นเลยสาธุครับคุณมณีธรคุณตั๊กตอบเลยครับพระโสดาบันยังมีอคติไหมครับยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันค่ะแต่สามารถเทียบเทียบได้มีแต่ไม่ปนค่ะสาธุครับเป็นโสดาไปก่อนครับผมคุณสตังได้ไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์ดีกว่าครับอาจารย์ขอ2 นาทีขออนุญาตค่ะตราบใดที่หูตาจมูกลิ้นกายใจขันธ์5ยังประชุมกันตราบนั้นสังขารก็เกิดเป็นธรรมดาแต่จิตนี้มันแยกออกมาไม่ได้เข้าไปรวมกันมองอยู่รู้ว่ายึดหรือว่ารู้ว่าไม่ยึดทั้งรู้ทั้งยึดทั้งไม่ยึดก็ไม่ได้เอาอะไรเป็นสรณะสาธุสาธุครับจ้ะเพราะว่าพระโสดาบันมีความเห็นถูกต้องแล้วเนี่ยไม่มีความเห็นผิดเพราะว่ามีความเห็นผิดคือเป็นเหตุนำไปสู่อบายภูมินะจะบอกให้นะความผิดตรงนี้น่ะคือเจตนาตรงนั้นขาดสิ้นไปในอบายภูมิทั้งที่ไม่มีเชื้อจะนำพาให้เกิดได้นี้คือเห็นถูกต้องเนี่ยเห็นไปในทางโลกุตระเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นสาธุครับโสดาบันแบบผู้เข้ากระแสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เห็นผิดไปในทางเสื่อมนะครับเห็นถูกไปในทางดีแต่มีกิเลสที่ยังปราบไม่หมดเท่านั้นเองนะครับสังโยชน์ยังไม่หมดนะครับความในทางของนอกคันลองของธรรมนี่ไม่มีแล้วนะครับสาธุครับถึงจะบอกว่าแต่ว่ามีโกรธไหมก็มีโกรธอยู่แต่ความผูกโกรธความอาฆาตเขียนพยาบาทไม่มีมีแต่อาการเท่านั้นโอเคจากการราคาเนี่ยมีแต่ไม่ปรากฏอย่างเงี้ยราคาละสิ้นเลยที่นี่สิ้นแต่การมาพบเลยที่นี่ไม่มีแล้วที่นี่เป็นไงล่ะครับสาธุเดี๋ยวขอ2 นาทีครับผมคืออย่างงี้พระโสดาบันจริงๆแล้วพระโสดาบันยังมีอคติ หรือพระโสดาบันยังมีอคติให้ตัดหรือไม่คำตอบ
พระโสดาบันยังมีอคติได้ในระดับที่ละเอียดแต่ไม่ถึงขั้นผิดจนเสียธรรมะอคติคืออะไรอคติในที่คือความลำเอียงอะไรคือความเอ็นเอียงจากความเป็นธรรมหรือการเอ็นเอียงจากความจริงสี่อย่างคือจตุระอคติ4ได้แก่ฉันทาคติคือลำเอียงเพราะรักเพราะชอบเพราะพอใจโทสาคติลำเอียงเพราะโกรธเพราะเกลียดเพราะไม่ชอบโมหคติคือลำเอียงเพราะหลงคือความไม่รู้พยาคติคือลำเอียงเพราะกลัวนะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพระโสดาบันยังมีอคติได้หรือไม่ตอบสั้นๆว่ามีได้แต่ไม่ถึงขั้นกับผิดธรรมคือผิดธรรมะพระโสดาบันยังมีกิเลสบางส่วนที่ยังละไม่หมดเช่นราคะโทสะโมหะอย่างหยาบนะพระโสดาบันยังมีอารมณ์ใจไหลหลงไปกับความชอบไม่ชอบเล็กน้อยได้ยังอาจมีอคติในระดับอารมณ์เช่นรู้สึกเอ็นเอียงนิดๆในใจแต่ไม่หลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะท่านละสักยทิฏฐิแล้วนะเมื่อรู้ตัวว่ามีอารมณ์แฝงเข้ามาท่านกลับตั้งมั่นเร็วไม่ดิ่งสู่ความผิดนั้นสิ่งที่พระโสดาบันตัดได้เด็ดขาดแล้วก็คือสักยทิฏฐิคือความเห็นว่าตัวกูของกูที่มีอยู่จริงนะท่านตัดแล้วตัดความเป็นตัวเราของเราตัวกูของกูวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าหมดแล้วไม่สงสัยแล้วศีลพัตตปรมาสการยึดติดในพิธีกรรมหรือสิ่งที่เป็นศีลภายนอกตัดออกไปแล้วดังนั้นท่านจึงมั่นคงในสัมมาทิฏฐิแม้แต่ยังมีกิเลสอย่างหยาบอยู่บ้างก็ตามสรุปสั้นๆก็คือพระโสดาบันยังอาจมีอารมณ์เอียงแบบอคติได้บ้างนะในระดับจิตใจแต่ไม่หลงผิดจนเบียดเบียนผู้อื่นหรือทำผิดทำขั้นร้ายแรงเพราะท่านมีธรรมคุ้มใจรู้เท่ารู้ทันและไม่กลับไปสู่มิจฉาทิฏฐิอีกแล้วก็ประมาณนี้สาธุครับจ้ะสาธุสาธุครับครูบาโค้ดอนุโมทนาค่ะสาธุ อาจารย์ยมขออนุญาตออกก่อนนะคะกลับลาพี่เกียรติบันทึกแล้วเหรอพี่เกียรติบันทึกไม่ใช่ค่ะมันพอดีโยมทานยาลงไปอะค่ะอาจารย์มันค่ะเดี๋ยวมันจะหลับทานยาลงไปที่ควรเข้าเลยไหมโยมตั๊กทานยาลงไปที่ควรเข้าเลยอะไรนะคะท่านมาหนูมาทานยาลงไปที่ควรเข้าเลยไหมง่วงเหงาหานอนเลยใช่ไหมค่ะไม่ไหวแล้วมันจะหลับไม่ได้จะหลับพูดไปเลยหลับกลางอากาศเดี๋ยวกลนได้ยินอีกพูดได้เลยเพราะว่าวันนี้บันทึกไว้เยอะอยู่แล้วก็ยังมีงานค้างที่ยังไม่ได้ลงให้พระอาจารย์เดี๋ยวตั้งหลายคลิปเลยค่ะก็เลยว่าต้องไปทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะค้างคาเดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังอยู่อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ยกกราบขอเข้ามาพระอาจารย์นะคะเดี๋ยวขอออกไปก่อนค่ะแล้วก็กลับลาท่านพระอาจารย์บุญรัตน์วางบนเนี่ยมีโมนติคุณยกขึ้นวางตังแล้วก็ทุกขั้นนะคะครับไปเลยสาธุครับหายไวๆครับทำนี่แหละความงดงามของพระจัตตามผู้ที่มีจิตใจเข้ามาฟังทำอะไรนะรักสุภลักษณ์สมบารมีเรามาฟังอย่าทางร้านเขาร่วมการหลวงพ่อครับสมัครการประจำนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับขออนุญาตแสดงเรื่องของอาการที่4นิดนึงครับสุภลักษณ์อาการที่4นะครับไม่มีแล้วนะครับในพระโสดาบันนะครับเหตุผลนะครับคือถึงแม้ว่าพระโสดาบันเนี่ยนะครับท่านจะรักใครมากกว่าก็ตามท่านไม่ลำเอียงนะครับเหมือนกันนะครับหมายความว่าจะไม่ให้เข้าข้างนะครับไม่เข้าข้างไม่เอ็นเอียงไปทางไหนแล้วนะครับเหตุผลของท่านเรียกว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัยเราเห็นไปตามธรรมนะครับจะไม่เอ็นไปตามธรรมไม่ทำแล้วนะครับเหมือนอย่าง
วาทิสานนท์ลำเอียงเพราะโลภอย่างเงี้ยนะครับท่านไม่โลภนะหมายความว่า ก็เกิดไม่เกิดถามว่าความโลภไม่มีครับ แผ่ไปไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีครับแต่ว่าท่านก็จะมีสติเข้าไปรู้ ผู้เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรญาติพี่น้องทั้งหลายคุณพ่อที่หลงรับไปแล้วญาติทั้งหลายที่หลงรับไปแล้วขอรับผลประโยชน์ขอบุญส่วนให้แผ่ไปหาเขาทั้งหลายนั้นได้ตีบุตรดาทั้งหลายให้แผ่ไปก็แผ่ไปหาญาติทั้งหลายบรรพุนายเตลุเตดานจับตนจนจะพบพระภูมิเจ้าที่เมตธรณีท่านทั้งสี่พระรักษาโซนได้มาทำบุญแล้วมีแต่ความสุขให้ความเจริญมีเงินมาทองจะอยู่จะไปทางไหนจะไม่เชื่อขาดปลอดภัยวัฏันสีเทศนิจังวุฒานจานิจตโลกมาสติอายุวันโนสุขังพระลังครอบครัวนะครับพระโสดาบันไม่มีความกลัวนะครับหมายความว่าความกลัวเนี่ยไม่มีแล้วกลัวมีอยู่น้อยกลัวจะมีอยู่แต่ว่าเมื่อวานความกลัวนะครับกลัวตุยอย่างเงี้ยจะไม่มีแล้วนะครับไม่ได้เปิดแล้วทีนี้เดี๋ยวท่านโอนให้ก็ได้มันเป็นเท่าไหร่นะเอาพินเขียนไว้แล้วเขียนเบอร์นะครับเดี๋ยวท่านโทรศัพท์ท่านใช้พูดนี่เดี๋ยวท่านลงแล้วจะโอนให้เขียนธนาคารไว้เดี๋ยวจะรอก่อนนะครับพระโสดาบันไม่มีพยาบาทแล้วนะครับแม้ท่านยังมีความโกรธอยู่นะครับแต่ท่านไม่ได้พยาบาทนะครับสาธุครับเดี๋ยวจะจบนะพระโสดาบันเขาแล้วครับอาจารย์จ้ะผมไม่ได้เป็นโสดาบันนะเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนี้ก่อนนะครับผมไม่ได้เป็นโสดาบันแต่กำลังจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยความรู้ที่ถูกต้องนะครับมันต้องรู้ให้ถูกก่อนเนาะอย่าเพิ่งเข้าใจนะครับบางทีเราความรู้เรายังไม่ถูกเลยนะครับที่เราเข้าใจไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันจะอันตรายนะครับแค่นั้นเองนะครับอยากให้ทุกคนท่านพิจารณาไปด้วยกันนะว่าทำไมนะครับพระโสดาบันเนี่ยจึงไม่มีอคติสี่อีกแล้วนะครับต้องลองพิจารณากันว่าเพราะอะไรนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับทีนี้บางทีเราไปคิดเอาเองนะครับคือถ้าเราคิดเอาเองถ้าเราเป็นโสดาบันเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเนี่ยไหมฮะแต่ปัญหาคือเราเป็นปุถุชนไงพอเราเป็นปุถุชนปั๊บเราก็คิดไปในแนวของปุถุชนนะครับพอดีเราก็คิดว่ามันต้องทำเองได้สิใช่ไหมล่ะมีแต่มีน้อยไม่รู้เลยว่าอคติสี่เนี่ยมันมีเกิดได้ไหมเพราะว่ามีได้แต่ไม่ถึงกับผิดธรรมมีนิดหน่อยตราบใดที่ยังมีกิเลสนะฮะแม้น้อยใหญ่เนี่ยในจิตนะครับความโลภก็ดีราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตย่อมมีความเอียงเอ็นได้ครับแต่ว่ามันไม่ถึงกับผิดศีลผิดธรรมนะครับมันเข้ากระแสได้นะครับเพราะเรายังไม่หมดกิเลสทั้งปวงนะครับทีนี้เราก็ไม่ใช่โสดาบันแต่ว่าเราก็รู้ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับใช่โอเคครับสาธุครับอาจารย์คือนางวิสาขาเนี่ยเป็นโสดาบันแต่ลืมชฎาไว้ลืมอะไรมหาราดาอะไรที่เครื่องสงไว้ก็คิดตอนหลังก็ไถ่คืนมาจากพระแล้วก็เอาถวายคืนอีกนะคือจิตท่านยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ยังได้อยู่นะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยเอาง่ายๆก็คือพระโสดาบันผู้ตัดทิฏฐิสิ้นไม่ติดยึดขันว่าเราเฝ้าถือมั่นแต่จิตยังรู้สึกตามเหตุพลันย่อมไหวสั่นได้บ้างตามภาวะบางครั้งจิตนะบางครั้งจิตยังเอ็นเพราะรักชังฉันทาคติพอผุดได้หนาโทสาก็อาจชอบในอารมณ์คลาแต่ไม่พาให้หลงผิดจากธรรมตรงท่านไม่หลงในพิธีหรือวัดเคร่งไม่เข้าเกณฑ์ยึดศีลแข็งเป็นหลักหลงไม่สงสัยในพุทธพระดำรงสัมมาทิฏฐิยังคงไว้แน่นแฟ้นจริงเมื่อจิตเผลอไปบ้างยังไม่ดับท่านกลับรู้เร็วพลันไม่ประวิงจะติทันปัญญาช่วยให้เห็นจริงไม่หลงวิ่งตามอารมณ์จนหมองใจเหมือนเปลวไฟยังมีลมมาปะบ้างแต่ไม่พรางแสงธรรมอันสดใสพระโสดายังรู้โลกยังมีใจแต่ไม่ไหลไม่ผิดจนจมทางนี่แหละธรรมของผู้เริ่มพ้นยังมีตนแต่ไม่ใช่เราหนักหน่วงถางยังแม้ยังมีอารมณ์สิ้นหรือแม้ยังมีอารมณ์สั่นยังมีร่างแต่จิตวางไม่กลับต่ำอีกต่อไป
ไม่จิตไม่ต่ำไปแล้วถูกครับประมาณนี้สาธุ เอาอย่างนี้นะครับต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับว่าพระโสดาบันเนี่ยนะครับท่านละทิฏฐินะครับหรือว่าความเห็นผิดได้ขาดแล้วนะครับแม้จิตท่านนะครับยังมีอกุศลเกิดอยู่นะครับแต่ยังไม่เข้าประกอบอีกแล้วนะครับอันนี้นะครับคือท่านจะไม่เห็นผิดอีกแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราเนี่ยยังเข้าใจว่าท่านยังเห็นผิดอยู่แสดงว่ามันก็จะขัดแย้งนะครับอันนี้อยากจะให้ลองพิจารณาดูนะครับสาธุครับเห็นผิดต้องดูเห็นผิดเรื่องอะไรอ่ะอาการหยาบเมื่อกิเลสไม่สิ้นสมบูรณ์นะครับก็มีอาการหยาบมันก็ยังมีอยู่แต่ความก่อนไม่มีแต่ความผูกไม่มีแต่กิเลสอย่างละเอียดขึ้นไปก็ยังจะต้องทำอยู่แต่อาการหยาบยังมีอยู่พระสังฆาการเนี่ยอาการมีแต่อาการละเอียดแต่อาการหยาบไม่ปรากฏมันจะเป็นอย่างนั้นพระอนาคานี่คือที่เนี่ยกิเลสอย่างละเอียดในส่วนด้านของทางกรรมภพจะเป็นอย่างนั้นคือพระโสดาบันเนี่ยไม่เห็นผิดในทางที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอันนั้นแน่นอนละมิจฉาทิฏฐิเนี่ยไม่เห็นผิดอีกต่อไปแล้วนะแต่ยังอาจเห็นไม่แจ่มแจ้งในบางเรื่องที่ไม่ใช่หลักธรรมหรือยังมีความเข้าใจที่ไม่ลึกในบางมุมของไตรลักษณ์นะเพราะยังไม่สิ้นอวิชชาโดยสมบูรณ์ขยายความว่าพระโสดาบันน่ะตัดสัมมาทิฏฐินะได้หมดแล้วนะคือเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วท่านเห็นชัดว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนอันนี้แน่นอนแล้วมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยไม่กลับไปเป็นไปสู่มิจฉาทิฏฐิอีกต่อไปนี่มั่นคงแล้วคือเป็นสัมมาทิฏฐิในพระรัตนตรัยแล้วยึดมั่นในพระรัตนตรัยไม่มีความเห็นผิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนี่ไม่อย่างเด็ดขาดเลยพระโสดาบันแต่พระโสดาบันไม่ใช่พระอรหันต์ต้องตอบให้ดีๆนะพระโสดาบันไม่ใช่พระอรหันต์เราอย่าเอาคุณธรรมของพระอรหันต์มาตัดสินพระโสดาบันเพราะนั้นพระโสดาบันไม่ใช่พระอรหันต์พระโสดาบันยังต้องเวียนว่ายเกิดอย่างน้อย7 ชาติอย่างมาก1 ชาตินะเอกปิชี1 ชาติพระโสดาบันยังมีวิชาบางส่วนนะบางส่วนถ้าพระโสดาบันละอวิชชาหมดแล้วเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะนั้นพระโสดาบันท่านยังไม่รู้แจ้งธรรมทั้งหมดยังอาจเห็นผิดในบางเรื่องปลีกย่อยนะในปลีกย่อยบางเรื่องนะที่ไม่ใช่หลักของสัมมาทิฏฐิเช่นอาจจะแปลความรู้สึกผิดบางอย่างหรืออาจจะเข้าใจอารมณ์ผิดชั่วขณะและสติมาจึงเห็นถูกนะคือยังสติยังไม่เต็มที่เหมือนพระอรหันต์ยังมีราคะโทสะโมหะอย่างหยาบมีบ้างนะเปราะบางเวลาดังนั้นท่านไม่หลงผิดในเชิงแนวทางแต่ยังมีโอกาสผิดได้เพราะเป็นยังเป็นโสดาบันไม่ใช่พระอรหันต์พระโสดาบันมีโอกาสผิดได้นะในเชิงปฏิบัติแล้วท่านรู้ทันแล้วมาแก้ไขให้ถูกได้เร็วกว่าปุถุชนถ้าเห็นผิดก็ผิดไปเลยโง่ไปเลยมิจฉาทิฏฐิไปเลยกูเห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้เลยนะอันนี้ปุถุชนกูจะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไปเลยนะแต่พระโสดาบันเห็นผิดเป็นบางคราวแต่ท่านมีสติทันรู้ทันท่านแก้ไขทันอย่างนี้แต่พระอรหันต์ไม่มีเลยเรื่องเห็นผิดเป็นบางครั้งบางคราวท่านเสร็จกิจหมดแล้วนะนั้นต้องเข้าใจนะการที่จะเอาคุณธรรมของพระอรหันต์มาเป็นพระโสดาบันไม่ได้แต่โสดาบันมีแต่ท่านไม่ได้ยึดติดท่านไม่ได้อาจจะพลาดพลั้งไปเพราะท่านสติไม่เต็มที่เหมือนพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเปรียบง่ายๆคือพระโสดาบันน่ะเหมือนคนที่รู้ทิศทางนิพพานแล้วรู้แล้วนิพพานเป็นไงรู้ได้ชิมลางนิดๆหรืออะไรรู้ได้เห็นว่านิพพานเป็นงี้แต่ยังไม่เข้าไปสู่นะรู้นิพพานคืออะไรเหมือนอย่างเราทั่วไปเนี่ยขณะยังไม่เป็นโสดาบันก็จะรู้ว่านิพพานเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะดังเทียบเคียงได้ว่าเป็นอย่างนั้นไงนะต่อให้ลื่นล้มขณะเดินก็ยังเดินต่อได้นะ
ไม่หันหลังกลับอันนี้คือพระโสดาบันต่างจากปุถุชนที่ยังหลงอยู่ไม่รู้ตัวนะนั้นตอบสั้นๆนะก็สรุปว่าพระโสดาบันไม่เห็นผิดในหลักธรรมคือไม่เห็นผิดในสัมมาทิฏฐิไม่เห็นผิดแล้วอีกต่อไปแต่ยังเห็นไม่ชัดนะเห็นไม่ชัดนะวงเล็บนะเห็นไม่ชัดหรืออาจหลงอารมณ์ชั่วคราวได้นะซึ่งท่านจะรู้ทันได้เร็วและไม่พลัดตกลงไปในทางนั้นอีกแล้วนะคือบางท่านพระโสดาบันยังไม่รู้วิชาที่แท้จริงคือเหมือนกับพระอรหันต์บางท่านอาจจะพลาดได้ท่านรู้ทันแล้วก็ญาติก็แก้ไขของท่านแต่ปุถุชนเนี่ยถ้ามันหลงแล้วนะกูจะเอาอย่างนี้นี่นะมันจะเอาอย่างนั้นแหละความเห็นอย่างไรก็เห็นอย่างนั้นแหละจะเอาอย่างนั้นเอาให้ถูกนะแบบนี้แหละคืออย่างนี้กันพ่อครับคืออย่างนี้อันเนี้ยปุถุชนในความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันเนาะอันนี้ปุถุชนตำราท่านก็แสดงไว้เนาะทีเนี้ยอะไรว่าคนแสดงตำราเหล่านั้นน่ะคือใครเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นระดับพระอรหันต์นะครับทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราบางครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับแต่เมื่อเขาแสดงไว้ว่าพระโสดาบันเนี่ยไม่มีอคติอีกแล้วนะครับทีนี้ถามว่าแล้วเราเนี่ยจะเป็นผู้เห็นตามหรือเราจะเป็นผู้รู้เองนะครับอันนี้ผมก็แค่อยากจะให้ลองพิจารณาดูนะครับก็ร่วมกันนะว่าเฮ้ยเราเป็นสาวกเนี่ยก็คือผู้รู้ตามใช่ไหมเราไม่ได้เป็นผู้รู้เองบางเรื่องที่เรารู้เองแล้วทีนี้เราเห็นแย้งกับคำสอนเนี่ยมันก็จะแปลกๆนะครับถ้าสายฟ้ายึดมั่นถือมั่นว่ายัดแย้งคำสอนประโยคไหนพระธรรมที่ไหนตรัสไว้ไหนพระสูตรไหนเอามาเลยมาว่าเลยถ้างั้นอ่ะเอาอย่างนี้เลยถ้าขัดแย้งสองตมาก็ได้เคยว่าพระโสดาบันไม่ผิดเพื่อท่านไม่ผิดจากสมาธิเนี่ยถูกต้องแล้วนะแต่บางครั้งท่านยังมีเผลอไผลอยู่เพราะพระโสดาบันไม่ใช่พระอรหันต์ที่จะมีสติเต็มรอบที่สุดเนี่ยแบบเนี้ยมันผิดที่ไหนสายฟ้าผิดที่ไหนพระโสดาบันมีโอกาสเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าก็เข้าใจแล้วเนี่ยสายฟ้าต้องเข้าใจที่เราพูดบ้างดิไม่ใช่แบบให้เขาคนเข้าใจสายฟ้าคนเดียวไม่มีปัญหาครับหลวงพ่อจะเชื่อแบบนั้นเพราะไม่ได้เป็นปัญหาไงผมก็บอกว่าไม่ได้เป็นปัญหานะครับใครจะเชื่อไหนเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันเป็นเรื่องของปัจเจกถูกไหมฮะผมไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าเราจะแบงมาอีกจะแบงมาอีกอ๋อครับยะถาวริวหาชื่ออะไรญาติในตะแบงใช่ไหมครับยะถาวริวหาปุราริเปรนิสาขลังเอวะเมวะโตทินังเปตนังกัปติสิตังวิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามิโชติโสยะธาดีและบัดนี้หมายมีคุณวารินีสามชุกได้มาทำบุญทำกุศลให้เป็นบุญเป็นมหากุศลก็อานิสงส์ผลมาทำทั้งหลายเหล่านี้ไปหายังก็เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมเวียนอยากทั้งหลายขอให้ได้หมดไปหายไปยังกรรมเวรทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรเจ้ากรรมในเวรรับสมุนสงสารสู่เข้าสู่ภูมิที่ดีไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าเมื่อมีแต่ความสุขความเจริญขอบุญกุศลภัยแผ่ไปจึงขอโมทนาสาธุการให้สู่ภพสู่ภูมิที่ดีสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปแก่ญาติทั้งหลายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดาจำตมจากครอบครัวพระภูมิเจ้าที่ในธรณีทั้งสี่ก็รับส่งสนขอเทวบุตรเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นรับส่งสนและเจ้าติเจ้าตาญาติพี่น้องเจ้าติเจ้าตาจะอุทิศหาไทยก็ตามเพื่อได้รับส่งสนและมาทำบุญสนแล้วเขามีความสุขความเจริญบุญสนกับปกปักษาเธอทั้งสองและครอบครัวได้ครอบครัวของคนสุขรักก็ดีมีความสุขความเดินโอกาสในศีลสันจังทุกทางจังเจตโลธรรมาคติอายุโนสุขังพระลังสาธุนะจ้ะเสร็จแล้วอาจารย์เนี่ยชื่อกับอาจารย์ผมว่าเราเรียนรู้ในชื่อในอาจารย์เอาเข้ามาดิมันจะยื่นมือมาจะบัดได้ไงเอาหมวกออกซะทำบุญทำอะไรเอาหมวกออกซะเดี๋ยวหัวล้านนะเดี๋ยวหมวกในวัดนะทางรักษาต่อมารักษาสังฆาปาสุปฏิรักษาเทชาติตาจะโรยดูตัวได้ละนี่เกิดได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยดูนี่กัน
จากแต่รู้ว่าโทษจากอาการนั้นเป็นยังไงแบบใดไม่หลับเพราะว่าเราที่ทำจะเป็นการกลางเก่าออกมาแต่ละชื่อนั้นเป็นอาการอย่างนี้เราจะรู้ได้เราก็ระลึกในอาการของเรานี่แหละอะไรยังไงแบบใดจะนับผลยังไงแบบใดมาไอ้นั่นเปิดมา5 เงินแล้วเนี่ยได้เปิดตู้แล้วเดี๋ยวจะโอนไว้ก่อนเนาะฮะมันจ้าเปิดจะต้องไปเดี๋ยวอาจารย์โอนเพื่อรับเดี๋ยวถ้าเปิดเอาคืนอาจารย์ขวานี่ไอ้เข้าใจยิงเอ้าอย่ามารอมันร้อนหรออาจารย์ผมอ่านตามตำราสมัยเพราะผมจำอะไรได้ไม่เยอะมันอ่านตามตำราตลอดมันน่าจะมีนะเพราะว่ารวยบอกว่าฐานะอันไม่พึงถึงทางความประพฤติผิดความไม่เที่ยงธรรมความลำเอียงพระโสดาบันน่าจะมีความลำเอียงแล้วผมอ่านเพราะว่าเนี่ยฉันทคติลำเอียงเพราะชอบพระโสดาบันก็ยังมีความชอบนะเนี่ยแบบชอบสิ่งเพราะพระโสดาบันก็ยังแต่งงานได้ยังมีครอบครัวได้นะครับซึ่งต่างจากพระอรหันต์นะพระอรหันต์นี่ท่านไม่มีคู่แล้วนะครับคำว่าลำเอียงตรงนี้ท่านไม่เลือกปฏิบัตินะครับแม่เราต้องเข้าใจคำว่าลำเอียงก่อนเนาะท่านไม่เลือกปฏิบัติหมายความว่าท่านปฏิบัติเหมือนกันนะครับไม่ว่ากับใครก็ตามแต่คนนี้ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบนี่ลูกตรงนี้ปฏิบัติเหมือนกันปฏิบัติไปตามธรรมนะครับอันนี้คือความแตกต่างของปุถุชนกับพระโสดาบันนะครับเราต้องแยกให้ออกนะครับนึกออกไหมฮะคือท่านปฏิบัติเหมือนกันหมายความว่าท่านไม่มีความลำเอียงอีกแล้วนึกออกไหมฮะในการที่จะปฏิบัติกับใครก็ตามนะครับอันนี้เราต้องพิจารณาร่วมกันเนาะพิจารณาดูนะครับว่ามันอย่างนี้สายฟ้าถ้าพูดอย่างนั้นน่ะถ้าโสดาบันเปรียบเทียบกับปุถุชนก็ถูกต้องอะแบบนั้นแหละแต่โสดาบันเนี่ยถ้าไปเทียบกับพระอรหันต์เนี่ยมันก็ไกลกันคือไม่มีเด็ดขาดเนี่ยคือพระอรหันต์แต่โสดาบันอาจจะมีบ้างนะแต่การที่ไม่ชอบอะไรๆที่สายฟ้าพูดอย่างนั้นน่ะแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านเป็นพระอรหันต์นะท่านใช้วิธีคว่ำบาตรนะเข้าใจไหมเคยได้ยินไหมที่ท่านหนีออกไปอยู่ป่าเลไลที่มีช้างไปปฏิบัติท่านไม่อยากให้ภิกษุสงฆ์เถียงกันแต่กันท่านไม่พูดไม่จาได้ในฉันทะลงพรหมทันในฉันทะเนี่ยคือไม่เคยพูดกับในฉันทะไม่ใช่ลังเอียงนะเขาเรียกว่าคว่ำบาตรอย่างนั้นน่ะต้องเข้าใจในจุดนี้นะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันไม่ใช่ผู้วิเศษล้ำยังมีธรรมที่ต้องเรียนต้องก้าวต่อยังมีทุกข์มีอารมณ์ให้เฝ้ารอแต่ไม่หลงผิดพอจะถอยหลังท่านเห็นตรงว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตนเห็นเวทนาไม่คงทนทุกอย่างเห็นความคิดปรุงแต่งไหลไปตามไม่หลงย้ำว่าตัวเราอยู่ตรงใดแม้บางคราวใจเอ็นคล้อยด้วยอารมณ์บางคำพูดบางมองอาจเผลอไผลแต่สติพลันก็หวนคืนทันใจไม่หลงไหลแตกต่ำเหมือนก่อนมาเพราะท่านตัดรากทิฏฐิที่อันตรายความสงสัยในธรรมหลายหายหน้าไม่ยึดศีลปราเปลือกเป็นศรัทธาท่านเห็นค่าแต่ธรรมแท้ที่พึ่งท่านจึงเหมือนคนหันเรือถูกทิศต่อให้คลื่นยังตีผิดยังพัดวิ่งแต่หัวเรือหันตรงแล้วไม่หวังสิ่งท่านไม่ทิ้งเส้นทางธรรมแม้ยากเย็นโสดาบันจึงเป็นจุดเริ่มต้นยังไม่สุดแต่ฝืนฝนทางเข็นยังมีพลาดมีเผลอในทางเป็นแต่ไม่เป็นผู้หลงเล่นเหมือนก่อนมาท่านเห็นหมดแต่มิใช่คนมืดท่านยังยืนในแสงแจ้ง
นายนา และย่อมถึงนิพพานในเวลาไม่เกินภพชาติหน้าก็พ้นไกลประมาณนี้สาธุสาธุครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเขามาเอาเมียเนี่ยมาเอาเมียเนี่ยแล้วทีนี้พระโสดาบันมีโกรธไหมมีโกรธแต่ทีนี้ถ้าเมียนั้นกลับมาหรือว่าคนที่เอาเมียท่านไปอย่างเงี้ยจะไปทำร้ายเขามันจะไปนั้นไม่มีนะมีแต่เขาเขียนเลขให้ก็ยังทำดีทำถูกต้องทำทั้งหมดที่บินมันจะเป็นอย่างนั้นไงนั่นแหละคือเป็นอาการนั้นมีปรากฏอยู่แต่ความผูกไม่มีเช็คบินงั้นเราหันมาทำความเป็นโสดาบันในตนตัวเองดีกว่านะครับเมื่อถึงแล้วเดี๋ยวตอบตัวเองได้ชัดเจนสาธุการคาดเดากันอยู่สาธุสาธุก็เขาเรียกอะไรนะดูตัวออกเลยนะครับตัวนั้นใช้ตัวเป็นเห็นตัวตุยประมาณสาธุครับเชิญด้านอื่นก็ติดตาลงกันเดี๋ยวให้เจ้าของกระทู้พูดให้จบแล้วเดี๋ยวตมาก็จะลงละครับจะเปลี่ยนนะครับหลวงพ่อครับจะได้เปลี่ยนพอดีจะได้ใช้โทรศัพท์โอนเงินอาจารย์ระยะเทพกรปรมาจารย์นี่อะไรจะต่อยอดไหมหมดแล้วเข้าใจแล้วว่าใครๆยืนภาคษาไหมว่าใครๆผู้พิพากษาไหมผู้พิพากษาตัดสินโดยอะไรโดยมาตราโดยกฎหมายอ่านคำพิพากษาเขาจะมายังไงยกมาตราได้ไปพิพากษาไปตามนั้นพระอาจารย์ขอโอกาสค่ะปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติมันมายังไงเนี่ยอันวินยูชนนะคะหรือวินโยชนเนี่ยรู้ได้เฉพาะตนคือปฏิบัติเองปฏิบัติรู้เองนะคะทีนี้ผู้อื่นไม่ได้ปฏิบัติก็รู้ด้วยไม่ได้เปรียบเสมือนได้กินมะขามเปรี้ยวเรากินมะขามเปรี้ยวคนอื่นเขาแสดงอาการเปรี้ยวแต่เขาก็ไม่รู้ว่ารสชาติมะขามเปรี้ยวนั้นเป็นอย่างไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์สาธุฤทธิ์ยาออกแล้วครับอาจารย์ดูยาที่ว่าจะรับใช่ไหมล่ะเปลี่ยนยุดใหม่ขึ้นมาได้นะโยมตักมันจะเคลิ้มหน่อยพี่ตักมันจะเคลิ้มเลยมีอะไรไหมคนสิ่งตามนี้ทุกประการนะครับก็เราต้องไปฝึกปฏิบัติมัคคาให้เกิดในตนก่อนนะครับเมื่อไม่มีตัวไม่มีตนละวางทุกอย่างได้แล้วเนี่ยเราจะตอบตัวเองได้หมดเลยไม่ถ้าพูดแบบนี้ตมาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าเราพูดกันในธรรมะคือจริงอยู่เราทุกคนเนี่ยไม่เป็นพระอาหารเราคนไม่เป็นโสดาบันแต่เราเอาวิชาการมาคุยกันว่าน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้และไม่มีใครโกรธใครไม่มีใครเถียงใครเป็นวิชาการถ้าเรามีหลักฐานพอน่าจะเป็นนี้ส่วนเขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตีหัวเขาจะไปด่าเขาไปพาดเขาแต่เราเสนออย่างเงี้ยมันจะถูกหรือผิดก็ไม่เป็นไรแต่เขาเสนอมาเราก็ไม่ได้ตัดสินอะไรนะก็งั้นก็ทันทีก็ต้องขอโทษเวลาพูดอะไรแดงไปก็ไม่มีอะไรนะอาจารย์พูดไปตามธรรมนะครับไปตามเนื้อธรรมไปตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำมายกเป็นกลางในสิ่งทั้งปวงสาธุอยู่แล้วครับอาจารย์แล้วแต่ผู้ที่ไปปฏิบัติจิตผู้ไปวิเคราะห์พินิจว่าใช่หรือไม่ลงใจหรือไม่นะครับอันนั้นเป็นเฉพาะตนแล้วนะครับอาจารย์สาธุครับเดี๋ยวอาการนั้นมาจากไหนถ้าไม่ใช่มาจากการได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเห็นไหมล่ะถ้ามันไม่รู้จักธรรมะว่าอะไรคือธรรมะอย่างเงี้ยไม่รู้จักศีลก็เขียนลงดิไม่รู้จักบุญจักบาปมันก็ไม่มีสติพอจับมาระลึกรู้อันไหนถูกอันไหนผิดมีแต่ปฏิทินเนาะที่เรามาพูดมาศึกษาแต่ว่าโอนว่า125ในนั้นอะไรก็ตามเพื่อการประพฤติปฏิบัติคือมีความระลึกรู้เดี๋ยวท่านลงนี่ท่านจะโอนไม่มีรีบอะไรไหมถ้าไม่รีบเราศึกษาเราจะเอาอะไรมาภาวนาที่นี่จะเอาอะไรมาที่นึกลองที่นี่ใช่ไหมล่ะพูดกันเนี่ยสาธุ
คือให้รู้จักชื่อก่อน โอเค เกิดมามีขันก็เอาขันนี่แหละพิจารณา เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลงในขันนี่แล้วพรุ่งนี้มาต่อตีกันห้านี่แหละพุทธเจ้าตรัสรู้กับตีกันห้านี่แหละพูดหลุดจากพ้นมันก็หลุดในสิ่งที่มันหลงกับหลงอะไรก่อนหลงในรูปนามกันห้านี่แหละแต่ไม่หลักที่นี่จะออกจากสิ่งนี้มันก็ต้องให้รู้จักในสิ่งนี้กำหนดรู้ในสิ่งนี้นั่นมันจึงจะปัญญายานขึ้นมาได้ที่นี่ถ้าไม่มีตรงนี้ภาวนายานปัญญามันจะมาจากไหนล่ะที่นี่นั่นคำว่ารู้แจ้งประจักษ์ในธรรมเมื่อรู้แจ้งนี่แหละมันจึงไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันจึงไม่ไหลตามก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมล่ะสาธุเงียบไปเลยมีใครต่อไหมไม่มีแล้วนะอาจารย์ใช้ในธรรมครับจ้ะคือธรรมะนอกกายเนี่ยครับรู้เห็นนะครับหลายๆคนที่ชอบทำตัวเป็นพระโสดาบันนะครับแต่พอบางครั้งเนี่ยมันยังความลำเอียงเราก็ยังเห็นความลำเอียงอยู่เนาะมันไม่มีใครสายฟ้าในห้องนี้ไม่มีใครทำโสดาบันไว้ตัดมาก็ยังบอกว่าไม่มีครับไม่มีใครนะผมไม่ได้พูดถึงไม่บอกว่าเป็นโสดาบันไม่เป็นโสดาบันครับเรานึกว่าแต่ว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะครับลองฟังดูก่อนเนาะนะครับผมกำลังบอกว่ามีหลายคนนะครับหลายท่านเลยนะครับที่พยายามแสดงตนเนาะเป็นพระโสดาบันนะครับมันคนใครมันคือเรื่องไหมฮะมันมีห้องไหนนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือยังมีอคติอยู่นะครับซึ่งเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับว่ายังเป็นปุถุชนอยู่นะครับตราบใดก็ตามที่เราท่านทั้งหลายนะครับยังมีอคติอยู่นะครับเป็นเครื่องแสดงถึงความเป็นปุถุชนนะครับอันนี้อยากให้ทุกท่านได้ทราบเข้าใจได้ทราบสายฟ้าเป็นศาสดาใช่ไหมสายฟ้าจึงได้ตัดสินผู้อื่นได้ตรงเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะไม่มีใครว่าเป็นโสดาบันในที่นี่นะแม้จะพูดแล้วก็ไม่ทราบว่าผมตัดสินใครเหรอครับสายฟ้าตัดสินคนอื่นแป๊บเดียวสายฟ้าก็ตัดสินคนอื่นสายฟ้าดูจิตตัวเองไหมขณะที่กำลังพูดนี่ด้วยการที่ว่ามันดูจิตตัวเองไหมว่าเหตุใดสายฟ้าจึงกล่าวแบบนั้นออกมาอันนี้เดี๋ยวนะครับต้องขออธิบายก่อนเนาะนะครับว่าการที่ตัดสินพูดต่อมาตรงๆสายฟ้าเป็นอย่างนั้นไหมเป็นหรือไม่เป็นชื่อครับผมไม่ที่ใครพูดว่าตัวเองเป็นโสดาบันอะไรที่นี่ไม่มีนะถ้าตั้งแต่พูดมาไม่มีใครตั้งตัวถ้าห้องอื่นไม่แน่นะแต่เราอธิบายทำเทียบเคียงทำให้เกิดการศึกษาเข้าใจด้วยกันแต่ถ้าใครจะมายัดเยียดว่าเราเป็นโสดาบันนั่นมันเป็นเรื่องของเขาแต่เราไม่ได้เป็นอคติเนี่ยเป็นเรื่องของปุถุชนใช่ครับแต่โสดาบันเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีอคติหรือไม่เพราะเราก็ยังไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นคุณสายฟ้าอยากจะรู้ว่าอคติมีพระโสดาบันหรือเปล่าเราต้องไปทำตนนะครับตัวเองก่อนให้ได้พระโสดาบันแต่ถ้าคุณสายฟ้าประกาศตนมาเลยผมเป็นโสดาบันครับผมรู้ว่าอคติไม่มีในผมอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับแต่ว่าทุกท่านในเนี้ยผมว่ายังไม่มีใครเป็นพระโสดาบันแล้วครับเพียงแต่เราคาดการณ์บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเราเนี่ยนะเป็นผู้เดินตามคำสอนพระศาสดาเนาะแต่ว่าเราก็ไม่เอาคำสอนเราพยายามจะคิดเองนึกออกไหมหลายท่านชอบตัวเองนะครับเมื่อได้ฟังมาแบบนี้เราก็คิดแบบนี้เราเข้าใจแบบนี้แล้วเราเลือกที่จะเข้าใจในแบบที่เราเข้าใจที่สายฟ้าอธิบายมาสายฟ้าคิดเองหรือพระพุทธเจ้าพูดหมดเลยคำพูดทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้ครับผมไม่ได้คิดเองเนาะว่าพระโสดาบันเนี่ยไม่มีอคติแล้วเนาะนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นความเห็นของผมนะครับแต่มันเป็นความเห็นของคนที่ศึกษาอภิธรรมเนาะนะครับท่านแสดงไว้ว่าพระโสดาบันเนี่ยท่านไม่มีอคติเลยขออนุญาตถามคุณสายฟ้าต่อผู้ที่ศึกษาอภิธรรมคนนั้นชื่ออะไรเขาได้กล่าวไว้ขอบันทึกยืนยันหลายท่านเนี่ยเราก็ไปคิดแทนคนอื่นนะครับทำไมเราไม่คิดถึงตัวเราเองล่ะครับคำว่าหลายท่านเนี่ยมันโยนให้คนอื่นหมดเลยคนอื่นเขาอาจจะคิดหรือไม่คิดก็เป็นเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเนี่ยครับใช่ไหมครับลองดูที่ครับว่าท่านผู้นั้นชื่ออะไรครับหลายท่านเนี่ยมันมีหลายครั้งเวลากล่าวธรรมะไปกล่าวคนอื่นว่าคนนั้นคือเดี๋ยวนั้นคนนี้นี่เราไปมองคนอื่นทำไมไม่มองตัวเองนะอันนี้ประการแรกนะกับ
เป็นผมไม่ว่าไปเอาอาการนั้นไปประกาศให้ใครรู้แล้วเรารู้เราเดินมรรคผิดนะครับการที่เราไปมองคนอื่นเราไม่มองใจตนเราไม่มองตัวเองเนี่ยครับมันเดินมรรคผิดมรรคมันไม่อยู่ข้างนอกแล้วครับมรรคมันอยู่ในตัวเรากายใจดีเลยครับบอกว่าเราเป็นโสดาบันไม่มีอคติแล้วนะนี่ผมก็ไม่เป็นบ้าไปบอกใครเหมือนกันเลยเว้ยบอกดูด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะต่างคนต่างรู้ในอาการนั้นที่แกล้งคนอื่นเรายังคาดการณ์ว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรายังเห็นว่าคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็วางใจผิดแล้วนะครับอย่างเงี้ยมันก็ไม่พบของแท้นะครับการวางใจแบบเนี้ยมันก็ไม่ถึงที่สุดธรรมที่สุดธรรมเนี่ยมันอยู่ในกายใจเรานี่แหละครับเราต้องมองตัวเองกลับมามองตัวเองนะครับว่าคนอื่นไม่ไปโดยมองหรอกครับมันเรื่องของเขาของใครก็ของมันต่างคนต่างเขาไปดับทุกข์ของตัวเองนะครับมันไม่จบไม่สิ้นนะครับพระธรรมพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าศึกษาธรรมเนี่ยแล้วก็เอาไปปฏิบัติในกายใจนี้ให้ละวางให้ได้เท่านั้นเองครับผมสาธุสาธุยิ่งท่านปุณวัตรหรือครูบาโคตเป็นพระเนี่ยถ้าพูดเมื่อไหร่เนี่ยปาราชิกทันทีเลยถ้าพูดว่าผมเป็นโสดาบันหรือว่าทุกเทียบเคียงว่าให้คนอื่นว่าฉันเป็นโสดาบันมันสะตันสะเทือนฟั่นเฟือนจนวันนั้นได้รู้ถึงอย่างนี้ภาพขาดสะบั้นกิเลสขาดสะบั้นลงไปอะไรนี้เนี่ยปาราชิกเลยนะไม่มีใครพูดนะถึงมีก็ไม่พูดถึงพูดก็ไม่มีนะถ้าจบแค่นั้นนะมันไม่เป็นประโยชน์ที่จะพูดเนี่ยเข้าใจไหมล่ะที่นี่ถ้าพูดแล้วเขาเป็นเหมือนกับเราพอที่จะได้ประกาศเยอะพอที่จะได้พูดเยอะใช่ไหมล่ะมันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดมันไม่มีอะไรจะพูดด้วยในตรงนั้นอย่างแบบมันเป็นเหตุอย่างนั้นน่ะโยมรู้สึกซาบซึ้งในส่วนที่พระอาจารย์พูดมานะคะที่บอกว่าในเมื่อศิษยานุศิษย์หรือว่าพุทธบุตรทั้งหลายอย่าเอาเรื่องนี้มาทะเลาะนั่งกันอยู่ท่านก็หนีไปเลยท่านไม่ตอบเพราะมันไม่เกิดประโยชน์เพราะเหตุนี้มันไม่เกิดประโยชน์คือเอาธรรมะมาแล้วมาฟาดฟันกันเอาของดึงของสูงลงมาให้ต่ำด้วยทิฏฐิแห่งตนอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะพอทีนี้โดนเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วมันไม่มีจุดที่สิ้นสุดเพราะอะไรต่างคนก็ต่างมีทิฏฐิของตนเองถามว่ามีใครเป็นพระโสดาบันบ้างไม่มีเป็นผู้ศึกษาเพราะนั้นเพียรรู้จิตใจของตนเองขณะที่กำลังแสดงธรรมกำลังพูดธรรมอย่างเงี้ยมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกยิ่งหาเหตุผลน่ะสังขารน่ะยิ่งเติบโตแล้วเราจะแบ่งสังขารเนี่ยไปอีกนานเท่าไหร่คำถามคือท่านจะแบ่งสังขารแบกอันเนี้ยตัวที่ท่านสร้างขึ้นนี้ไปอีกนานที่ใดนะคะที่ส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าหากคำพูดใดการกระทำใดที่เกิดขึ้นในที่นี้ทำให้เกิดความหมองเศร้าแก่จิตใจของท่านใดก็ขอขมาอโหสิกรรมในครั้งนี้แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้มองเห็นตรงนั้นว่าสรุปแล้วเราหรือท่านกันแน่ที่หลงไปในตรงนั้นค่ะสาธุค่ะเอาละจบแล้วเพราะนั้นไม่ขึ้นแล้วนะพอดีจะลงแล้วเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วก็คู่สนทนาก็คุณท่านเป็นพึงพญานะพญาเทพประการนังพญาอะไรต่างๆแล้วก็ต้องขอขมากรรมก็ลงไปแล้วนะลงไปด้วยเหตุผลตกไปไม่เป็นไรแต่ลงไปด้วยจงใจนี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายแต่ว่าพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ลงไปด้วยอคติลงไปด้วยมีอคติในการคุยกันแล้วก็หนีลงไปโดยเสียมารยาทนี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะถ้าลูกผู้ชายจริงก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็ขอลงนะเมื่อขึ้นก็ขอขึ้นเมื่อลงก็ต้องขอลงผมก็ถ้าเกิดประมาทพลาดพลั้งนะครับทำให้คุณสายฟ้ามีอคติในใจก็ขออภัยด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเรากล่าวทำทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามความเป็นกลางนะแล้วก็เป็นจริงนะครับไม่มีคติใดๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำไปรู้เองเห็นเองปฏิบัติเองก่อนนะครับอันนี้เป็นความจริงนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับสาธุนั่นแหละถึงว่าเป็นเหตุเป็นผลที่เราไม่ไปสงสัยคนอื่นคนอื่นจะเป็นโสดาบันเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไปสิไม่ได้เป็นไปเพื่อเราจะเชื่อไม่เชื่อใช่ไหมความจริงเป็นเนี่ยเราไม่ไปสงสัยสาธุพี่แดงจะว่าไงพระอาจารย์เจ้าคะคือโยมมีประเด็นอยากถามพระอาจารย์คือโยมข้องใจเจ้าค่ะคือว่าเมื่อสักพักหนึ่ง
เจตนาที่แรกคือแบบว่าโยมจะโอนตังไปคืนเพื่อนแล้วทีเนี้ยโยมโอนผิดบัญชีแล้วโยมโอนไปใส่บัญชีวัดแล้วทีนี้โยมก็เลยทีแรกรู้สึกว่าเจตนาเราแบบเหมือนเราโอนไปคืนเพื่อนแต่โอนผิดบัญชีแล้วไปเข้าบัญชีวัดแล้ววัดไหนนี้พอสักพักหนึ่งโยมก็เลยถือว่าทำบุญไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วโยมก็เลยอยากทราบว่ามันที่แรกมันมีเจตนาที่หดหูใช่ไหมเหมือนว่าเราโอนผิดบัญชีทำไงเนาะอะไรประมาณเนี้ยแต่พอสักพักหนึ่งเราก็งั้นก็คิดซะว่าเราทำบุญไปกับพระอาจารย์ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คืออยากรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าคะคือแบบว่าจะได้บุญไหมไม่ได้ไม่คือเจตนาที่แบบโยมที่แรกมันเป็นนี่เดี๋ยวบอกบัญชีใบเดี๋ยวตมาบอกบัญชีของวัดตมาไปโยมได้โอนผิดนะดีไหมอีกจาก1 ล้าน 2 ล้านก็ดีนะรู้แล้วไม่น่าจะผิดครับไม่วันหลังอาจจะได้จับขึ้นมาผิดไงอยากทราบคือแบบว่าเหมือนว่าความหมายของโยมไม่ได้ว่าได้บุญหรือไม่ได้บุญแต่เจตนาโยมอยากถามพระอาจารย์ว่าถ้าเราเหมือนว่าทีแรกเรารู้สึกว่าเราโอนผิดนี่นาอะไรเงี้ยแต่พอสักพักหนึ่งพอเราเริ่มนั่นแล้วจิตเราเริ่มเป็นกุศลแล้วถือว่าเราทำบุญกับครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คืออยากรู้ว่าเขาเรียกอะไรนะเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมก็อธิบายไม่ถูกโยมอยากทราบนี่อะไรที่จิตใจมาตอนที่แรกมันประมาณเจ้าค่ะพระอาจารย์พอมามีความคิดตรงนั้นขึ้นมาบอกว่าโมทนาสาธุการทำบุญกับหลวงพ่อหรือว่าถึงแม้ว่าเราจะโอนผิดยังไงแบบใดอย่าว่าจะไปเข้าวัดหรือว่าเข้าใครถ้าเราทำใจไม่ถูกมันก็เป็นอกุศลมันก็เป็นบาปอยู่แล้วทีนี้ถ้าเราโอนไปผิดไม่ใช่ว่าเป็นโอนไปวัดโอนไปที่ไหนก็ตามเราก็ทำจิตทำใจของเราว่าเราคงจะติดหนี้เขาก็ใช้หนี้เขาไปอย่างเงี้ยคือทำใจให้ถูกเข้าใจไหมล่ะทีนี้เพราะความประมาทเรื่องของตนมาอยู่ที่ตนทั้งหมดนั่นมันต้องวางจิตให้ถูกอย่างนั้นโอเคเราจะลงแล้วอย่างแล้วทีนี้เหมือนเราวางใจเหมือนว่าแล้วงั้นเราก็ถือว่าร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือเหมือนเราแต่ละมันเป็นบุญเป็นกุศลก็คือจิตใจของตนน่ะไม่เกิดความหดหู่เศร้าหมองเศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่เสียไปแล้วน่ะไม่เสียไปได้นั่นผู้เห็นทำมันเห็นอย่างนั้นน่ะใจที่เป็นอย่างนั้นนั่นแหละบุญกุศลก่อนจิตใจที่มาจากมีมาด้วยกันไหมมันสับสนในสภาวะที่แบบตอนนั้นขณะนี้อะไรประมาณนี้เจ้าค่ะพอโยมวางใจได้ถือซะว่าเราก็ร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ไปก็ได้แล้วก็ทักไปบอกว่าเอวะเมวะโตยินังเปตนังกัปติอิชิตังวิตังตุมหังคิปเมวะสิมิสตุสัพเพปุเรตุสังกปะจันโทปนรโสยถาเมโชติรโสยถาลีและคุณจันทิมาทัศยานนทชัยและครอบครัวได้ทำบุญลงส่วนมหาญาติทั้งหลายที่หลงรับไปแล้วทางฝ่ายพ่อก็ดีฝ่ายแม่ก็ดีและเจ้ากรรมนายเวรก็ดีขอรับส่วนส่วนและนายอนุชิตทัศยานนทชัยตายแล้วเนาะหลงรับไปแล้วขอไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปโดยอานิสงส์ของบุญที่ได้ทำนี้ขอเป็นบุญเป็นสมไปหาตลอดถึงญาติทั้งหลายก็ดีเจ้ากรรมเวรรับได้ของโหสิกรรมยกโทษทายทานอย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมอย่าได้มาสร้างกรรมสร้างเวรกันต่อไปจึงขอโมทนาสาธุการบุญกุศลให้ไปรับส่วนส่วนไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเจ้านั้นเป็นบุญผลโลกครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นทุกวัฏนาสีสันจันทร์ทาจันทร์จันทโลธรรมาทัตติอายุโนสุขังพลังเอาใส่ตู้ไปอะไรวันไหนพูดธรรมะมากๆคนก็มาเยอะนะเอาใส่ตู้หนูก็ปั่นป้อนแล้วประกอบไปก่อนลงดินด้วยปั่นวันจัดยาวคือไม่เอามันไม่ตายไหมใช่ไหมล่ะโอเคเข้าใจแล้วจ้ะเข้าใจแล้วเดี๋ยวฟังก่อนคือเจ
จตนากำหนดผลกรรมในพระเจ้าตรัสเจตหังภิกขุเอกัมมังวัฏฐามิประดูก่อนพิสุนะเราว่าเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรมในกรณีที่คุณโอนเงินผิดถ้าไม่ได้ตั้งใจถวายแต่ไม่รู้ทีหลังกลับยินดียินบานว่าเราโอนไปที่วัดว่าบุญนั้นก็เท่ากับว่าเป็นเจตนาสมบูรณ์ภายหลังแล้วนะภายหลังคุณได้โอนเนี่ยก็คือเป็นเจตนาที่ดีแล้วถ้าคุณไม่ติดใจแล้วไม่ติดใจไม่อะไรไม่โอมันเป็นของวัดโดนวัดแล้วดีแล้วเป็นบุญแล้วที่เราไม่ได้ทำบุญก็เป็นเจตนาของเราขนาดนั้นบุญก็เกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นหลังจากที่เรามีเจตนาคือถ้าเจตนาแรกไม่มีเลยแต่ผลในการที่ทำทีหลังเจตนาทีหลังเมื่อรู้แล้วยอมรับและอนุโมทนาดีใจชื่นใจที่ได้ถวายเข้าวัดบุญนั้นก็ย่อมเกิดขึ้นจริงเพราะเป็นเจตนาแห่งการให้และมีอยู่จริงให้ในจิตขณะนั้นได้ปล่อยวางได้ให้วัดจริงๆแต่มองในแง่ธรรมลึกซึ้งก็อะไรที่ยินดีก็ย่อมได้รับผลที่การยินดีนั้นนะเห็นการที่กระทำแต่ว่าสรุปสั้นๆก็คือแม้มีการโอนเงินผิดแต่หากว่าใจเรายอมรับยินดีในเงินนั้นก็บริสุทธิ์นะบุญนั้นก็ย่อมเกิดขึ้นเพราะเจตนาและบวกกับศรัทธาบวกกับปิติยินดีที่ได้เป็นบุญขึ้นไปแต่โยมจะมีผิดศีลข้อมุสากับเพื่อนเพราะถ้าโยมเงินไม่พอที่จะโอนหรือว่าเงินในบัญชียังไม่ได้เข้าและนัดกับเพื่อนว่าเนี่ยเที่ยงเนี่ยจะโอนให้แต่พลัดไปถึงวัดแล้วโยมได้บุญในส่วนนั้นต้องแยกกันแต่กับเพื่อนที่ไม่โอนโยมมุสากับเขาแล้วถ้าเป็นเงินเยอะหรือเป็นเงินเดี๋ยวเงินนั้นเขาจะต้องไปจ่ายค่าอาหารแล้วเขาก็ไปบอกแม่ค้าแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้แต่โยมไม่โอนแล้วแม่ค้านั้นไม่พอใจว่ามุสาก็มาด่ามาว่าก็มีการตบตีมีการใช้มีดใช้อะไรหรือใช้อะไรทำร้ายร่างกายกันโยมก็มีส่วนในบาปนั้นด้วยเหมือนกันเพราะโยมส่วนที่บุญก็คือบุญส่วนที่มุสาก็มุสาต้องแยกตอบเป็นแบบนี้ทางที่ดีโยมก็ต้องรีบโอนมาให้เพื่อนเสียถ้ามันไม่มากเกินไปถ้ามันมากเกินไปบอกมาเดี๋ยวโอนให้มีก็มายืมหลวงพ่อถ้ามากเกินไปบอกเดี๋ยวโอนให้โอเคขอยุติเพียงเท่านี้นะพอดีพูดมาจะได้ฉันเพลแล้วก็โยมก็มาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวโยมมารับพรอีกแล้วตอนนี้จะฉันเพลโยมก็มาจ้ะวันนี้พูดธรรมะยิ่งพูดธรรมะดีก็คนก็มาเยอะไม่รู้เป็นยังไงวันหลังวันก็ไม่มีใครมาขอให้มีความสุขความเจริญนะผิดพลาดประการใดเรายังเป็นปุถุชนอยู่นะยังบางทีพูดอะไรมันแรงมันอะไรก็ขอโมทนาเอาโอสิกรรมกับท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะสาธุ